เมสรณัญญาพุทโธมิสรณังวรังสารณะอื่นของพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันของข้าพระเจ้าเอเกนะสัจวัคเกนะวะเตยังสัพพุทธัสสะเมด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาข้าพระเจ้าผู้ไม่รู้ซึ่งพระพุทธเจ้าได้พ้นไว้บุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายามิมหิสงตัสสะเจตัสสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นอายุวันเจริญกัสสวะด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปัตตังมยายังทำหน้าที่เกี่ยวกันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วข้าสูงพุทโธปฏิคันหาตัวเนียตตาขอพระพุทธเจ้าจงงดสิ้นโทษด้วยเถิดนั้นตาเตสังวริโกภะพุทธิเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปอันธรรมยังธรรมานุสติยังอโลมาเสสวาภะโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอัตตานิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโกวินโยนิทิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้นัตถิเมสรณัญญาธัมโมเมสรณังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเกนะสัจวัคเกนะ
นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธรรมังเนวังธรรมานินะยังปุญญังปัสสังอิทธาข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้พ้นภัยบุญใหญ่ในบัดนี้สัพเพปิอันตรายานิมานิสุตัสสะเทคัสสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเหตุแห่งบุญนั้นอาเยนะวันเตตัสสะวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีอันนี้กุกรรมังปัจจังไม่ยายาตามหน้าที่เพียงอันใดที่ข้าพเจ้าทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิปันหตุอัตถยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นอารันตเรสัมภริตุวัฏนีเพื่อการสังวรระวังในพระธรรมในการต่อไปอันนามยังสังขานุสตินิยมกาโลวัสเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติดีแล้วผู้ทุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติตรงแล้วญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาติการได้แก่บุคคลเหล่านี้คือญาตาลิปุริสาลุกานิอาคาปุริสาปุคาลาผู้แห่งบุรุษสี่ผู้นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นสมควรแก่สัก
มิสารนังวรังสารณะอื่นของพระอริยเจ้าไม่มีพระผู้เป็นสารณะอันประเสริฐของพระอริยเจ้าเยเตนะสัจวัตเตนะวัดเตยังสัพพุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้พระพุทธเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสัมภังเมวันตมะเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทธาพระพุทธเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้พ้นภัยบุญใดในบัดนี้สัพเพติอันตรายามิมาเหสงตัสสะเดกัสสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นอเนวะยาวะติเกิดสัมปันด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสันติบุคคังปัจจังวิจายาทำหน้าที่เยือนในที่ก็พระเจ้าป่าในพระสงฆ์สังโฆปริหารตัวใจยันตังขอพระสงฆ์จงงดขึ้นงดลงคืนให้นั้นอาตเรสัมภะริโกวัฏสังคีเพื่อการสังรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไปเราปัจจัยสี่ดูหน่อยเนาะตีตาปัจเวทนาหันนามยังอติตาปัจเวทนาปัตตังพนามัสเสยาปัจเวทิตาวายังจีวรังปริพุตตังจีวรในอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ธัมมังวะเทวะสิตัสสะปฏิภาทายาจีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำเพ็ญคุณสัพปฏิภาทายาเพื่อบำบัดความร้อนทางสมาสัสวะสัพพสิลิงสัพพสัมมาสานังปฏิภาทายาเพื่อสัมผัสอันเกิดจากเรือยุงลมแดดสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายปฏิจจสมุปบาทอวัยวะอันให้เกิดความละอายยาปัจจเวทิตาวายุติภะปะโตปริพุตโตปิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้สุนิวัฏฐวายาปิณฑบาตนั้นเราฉันแล้ว ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลิ
ห่งยาวะเทวะอิมัตตกายสักขิกิยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้เองตาม139ยาไทยอัตมาวิสุปรัตติยาเพื่อความทิ้งไปแห่งความลำบากทางกายธรรมะจริยานุกายาแก่การประพฤติของมัจจารย์อิสุรานันจะเวทังปฏิทังธามีด้วยการฟังอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาคือความหิวนาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะมีภวิจติอนวัฏกาจะมาสุวินาโลจาติหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้อัตถมยาอาปัจจเวทิตวายังเตนะสัจจังปริพุตตังเตนะสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ดังยาวะเทวะสิกัสสะปฏิฆาทายาเตนะสนะนั้นเราใช้สอยแล้วยิ่งเพื่อบำบัดความหนาวอุณาสะปฏิฆาทายาเพื่อบำบัดความร้อนดังสมาสัสสวาทาสัพพสิมิงสัพพสัมมัสสานังปณิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรื่องรุ่งแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะอุตุปาริสยามิโนจนะปฏิสังกานารังอัตตาเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเว้นสำหรับภาวนาอาตมยาอปัจจเวทิตวาโยกิรานะปัจจยเปสัทธปฏิฆาโรปริพุตโตกิรานะเปสัทบริขารใดอันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โตยาวะเอวะอุปันนานังเวยาปาจิกานังเวทนานังปฏิฆาทายาอิรานะเทสัตบริขารนั้นเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้วมีความว่าต่ำเป็นมูลอัปปยาปัจจาปรตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้ในตัว
ดน้ำตอนเย็นเลยโยมนะ134เมื่อ200อะไรโดดน้ำเย็นน้ำตอนเย็น134เล่มนั่นไงอาณามายาอุทิศนาติตานาคาทายโยปนามเสเยมินาบุญญาธรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัฏฐายานุตตระอุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณอาจาริโยปัฏฐาราชาแต่อาจารย์ผู้เกื้อกูลมาตาปิตาตายายตกาทั้งพ่อแม่และพวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุจันทร์และราชาผู้นาวันตานาติยาผู้ทรงคุณเหลือสูงชาเรานามาราชาอินทราชาโอมาและอินทราโลกาภาราและเทวดาทั้งถวยเทพและโลกาภายะโมมิตามนุสสาจาโยมาราชมนุษย์มิตรมาจันทาเวริจาปิจาผู้ตาผู้จอมพาสัพเพสัตตาทุกขิหุนตุขอให้เป็นสุขสันต์ทุกเพื่อหน้าอย่าทุกข์ทนบุญญาณิปัตตานิเมบุญหมอที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผลสุขันธนิวิตังเกตุให้ถูกสักอย่างล้นจิตวังคาเพระโอมัตตังให้รู้ถึงนิพพานธรรมอิมินาบุญญาธรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิศเสนาจาเป็นอุทิศให้พวงสัตว์อิวาสุรเทเทวาเราฟังได้ซึ่งการตัดทางอุปาณานัเทศนาตัวตัณหาอุปาทานเยสันตานิทินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพพานโตมะมังว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพะทาเยวามาราสิ้นจากสันดานยะถาทาโตพระเวพระเวทุกทุกภพที่เราเกิดอุทุติตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันว่าเสริฐสำเร็จโพธิญาณปินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องดูกิเลสหายมานะพันตุโนตัสสะโอภาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายอาตุจะวิเยสุเมเป็นช่องทางทุกสลายทำลายล้างความเพียรจงพุทธานิพพานโลนาโตอาตุตุวรณะธัมโมนาโตวะโตตโมพระธรรมที่ถึงอุดมนา
ตะพุทโธยะภาปัจเจตะพุทธัสสะสัมโฆนาโตตะโลมะมังโอภาโสที่พึงไพเราะเอโสธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโลกาสังฆปันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะพุทธานุภาเวนะด้วยเหตุบุญทั้งสิบประมาโลกาสังฆปันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิดสุดก็จบลงต่อไปนั่งสมาธิกันนิดนึงแล้วไปสวดมนต์เรื่องทั้งวันอายกว่าตามก่อนอุกาสะอุกาสะ อุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลา ข ย อสมาทานเอา ขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอให้คานิกาสมาธิ ขอให้คณิกาสมาธิ อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ และวิปัสสนาญาณ เกิดขึ้นมี จงบังเกิดขึ้นมี ในขันธสันดาน ในขันธสันดาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลา ข้าย พเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะตั้งสติกำหนดไว้ จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ากำหนดรู้ หายใจเข้ากำหนดรู้ หายใจออกกำหนดรู้ หายใจออกกำหนดรู้ สามหนและเจ็ดหน 3 หนและ7 หน ร้อยหนและพันหน 100 หนและ1,000 หน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่ประมา ตั้ง ท แต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ทำสมาธิกันโยมเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหงายมือไว้ขอมือชนกันจูงกายยังฟังได้โยมคุยกันได้จูงกายยังตั้งกายให้ตรงๆดำรงสติไว้เฉพาะหน้านาตาปีมีความเพียรสัมปชัญโนเป็นสัมปชัญญะสติมามีสติโยมสติกำหนดลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าบริกรรมว่าพุทหายใจออกบริกรรมว่าโธพุทโธนับลมหายใจไปคนละ60 ครั้งพุทโธ1พุทโธ2ตั้งตัวตรงให้ก้มไม่เหนื่อยนะโยมพุทโธ3พุทโธ4พุทโธ5พุทโธ6พุทโธ7พุทโธ8พุทโธ9พุทโธ10นับลมหายใจไปคนละ60 ครั้งติดไปก้มไปเงยดึงลมหายใจก็ออกดูลมหายใจก็ออกนับไปอย่าให้หลงอย่าให้ลืมถ้าหลงลืมก็นับใหม่เป็นการฝึกสติให้เราอยู่ในกายยาววานาคืบกว้างศอก300 ท่อนไม่ต้องไปสนใจอะไรเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาวัฏฏานศีลภาวนาและโดยมีอาจิตภาวนาทำไปทำทุกวันเช้าตอนเย็นเราก็จะมีสติมีปัญญาเกิดความสำเร็จในชีวิตตกไปแค่เก็บปีเป็นปัญญาให้ไปสมาธิแห่งเมตตาทำสมาธิแห่งเมตตาโอ้โตโอ้โตโอ้โตนั่งไป
ติพลังสุขขังสุขตื่นยิ่งความสงบไม่มีกำหนดจิตยกมือขวาวางบนขาขวาซ้ายวางซ้ายยืนตัวตรงๆหายใจลึกเข้าไปเสร็จแล้วก็นั่งพับเพียบตาไว้ประคองลูกตาไว้ลงมือได้ก้มได้เงยแต่เมตตาก็จักรวาลจากเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขาอีสานทางไม้เทพและเทวาถูกเจ้าที่ในรอบ20 ปี2 ทศวรรษนักปฏิบัติธรรมมาพิโมกข์ว่าตามไม่ออกให้เลยได้นะทุกคนสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตุลงเป็นสุขเถิดอย่าได้แก่กันและกันเลยอาญาปัจจาหุนตุลงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุลงเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีแด่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แด่ไปให้สารถึงมารดาบิดาปู่ย่าตายายครูปัญชาอาจารย์ทางลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทางคนเคยร่วมรักสมัครใครคอยได้สุขส่วนคนของชาติทางพระราชาพระราชโอรสพระราชธิดาคณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทางเจ้ากรรมนายเวรมีพระอินทร์พระพรหมพระลมพระการพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่นางพระธรณีพระเพลิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้จงทุกตนเดินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินำพระอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมมังนัมสสามิกา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพระเถระกับอาจารย์เอี่ยมพระกราบก่อนเดี๋ยวกราบทีหลังกราบเมธีญาติโยมสุปสิกาอัญชลีวันทาอาภิวาพุทโธเนนะโมพระพุทธเจ้าอัญชลีวันทาอาภิวาโยมอาราธนาพระปริตนิมนต์อาราธนาพระปริตว้าวเด็กมันต้องไม่มีพลังเห็นไปหนึ่งซ่อมซ้ำเล็บปานี่มึงเลยเนี่ยนิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้ามาสอนมันเด้อพระพุทธเจ้าที่นิมนต์มาอยู่ในวัดเรานิมนต์เข้ามาเลยนะครับโยมพร้อมแล้วเยปาตินิมนต์พระพุทธเจ้านั่งตามอาสนะเลยอาญาโยมพนมมือขึ้นหลับตาเชิญเทวดาลงมาเราลืมตาเทวดาไม่กล้าลงอาตมาจะเชิญลงมาเพราะว่าอาจารย์เพชรคุ้นเคยเทวดาแล้วอันนี้มนต์ก็มานั่งนะครับจรัจฉังจะเสนังสัพพันธุนาดิทังตักขาลกัตตุเตปริตวานาเมตังสเมตาปัทันตังอาวิกิตกิตาปริตังอนันตุสัพเพกาเมตารุเปกิริสิกรตเตยันตริเควิมาเนอิเปรติจักขาเมตารุวันนะอาเนกิอวัตุมิเตเตภูมาจยันตุเทวาจรถาอวิสเมยภาพันธพันนาคาเตตันตาสันติเกยามุนิวาระวัจนังสาธาโวเมสุนันโตธัมมสวนาคาโรอายัมวัฏันตาธัมมสวนาคาโรอายัมวัฏัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังตะนันนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเทอันตเวสังจะทวาจะสัมจะสหัสเกปัญจะสัพพะสหัสสานิลัมมานิสิรัสสะอะหังเทสังมันจะสังฆังจะอาตะเนนะนัมมามินะมะคารานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุมาภเวตะเนกาอันตรายะวิวินาสันโอเสสโกสัมโพเทปัญญปัญญาสัจจะจตุเรียสติสัมมาสัพเพทาสัจจะสหัสสานินัมมามิสิลัสสะอะหังเตสังฆัมมันจะสังจะมาตะเรนะนัมมามิหังนัมมะคานาเตนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวทะเนกาอันตรายะวิวินาสันเวสโกสัมโพเทสารสเตอาจจานามิสัสสหัสสเกเวสติสัตสหัสสานินัมมานิสิรัสสะอะหังเตสังฆัมจะสังฆังจะอาตะเรนะนะมามินะมะคารานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวทะเนกาอันตรายะวิวินาสันตุอาเสสันตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธัมมะธัมมาสัสสวะตาเสวะเตอนิตานังโมมหาสัมมาสัพพิวิสุวัตเสรติติโนนะโมโอมาตยานาคาสรัตนาตยาสัสสะนะโมโอมะคาติกาสตาตวะตัวตยาสัพพินะโมคาลาเวนะวิการอุปะภวะนะโมกาลานุภาเวนะสุวะติโหตุสัพพะทานะโมกาลาสเตเตนะวิติมิโหวิเท
สวาเสวนาเจ้าภารานังพันนิกานันจะเสวนาพุทธาจะพุทธนิยานังธรรมังกรมัวตมังปฏิโลมปฏิสวาโสจะภูเพจะกัตตมุญญาตาอาภัสสัมมาปณิเทจะเอธรรมังกรมัวตมังกุสันตันจะเสปันจะวินัยโยจะสุเสสิโกสุมาสิตาตยาวัตตาเอรัมมังกรมัวตมังนารังจตุปัฏฐานังพุทธทาสัสสังฆโหอนาปุราจะกัมมันตาเอกัมมังกรมัวตมังนารังจะกัมมัจจนิยาจะยาจะตานังจะสังฆโหอนวัฏฐานิกัมนิเอกัมมังกรมัวตมังนารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเนสุเอตัมมังกรมัวตมังจะนิวาโตจะสันตุติจะปัตตัญญุกาภาเวนะธัมมาสวนาเอตัมมังมัวตมังพันติจะโสวัตตาสกาสมนานันจะตาสหันตาเลนะธัมมัจจกัตถาเอตัมมังกรมุตตมังตะโพจะธัมมัจจริยังจะอริยสัจจานาคาสนะเอภานัสสาติกิริยาจะเอกัมมังกรมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเนหิเจตัญญาสนกัมปฏิปัสโสกังวิรัตังเวมังเอกัมมังกรมุตตมังเอตาปิสานิกัตตวานัสสะภาสัมปลาจิกาปัญจโสติปัญจติตันเตสัมมังคารมุตตมันเตยังกินจิเวทังหิตวาอุลังนาสัพเพสุวายังรัตนังปณิตังโนสมังอาติกถาคเตนะกิตังติโพเตรัตนังปณิตังเทเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยถาสกาสัพพยังมุนิสมาธิโกนะเตนะธรรมเมนะสมาธิจิตติธัมปิกัมเมรัตนังปณิตังเทเตนะสัพเพนะสุวัตติโหตุยังโพกเสโตปณิวันนะเยสุติงสมาธิมานังปณิตังยัมมาหุสมาธินาเตสมโมนาเวจติอิทัมปิคัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยบุคลาอาสัสสะกังปัสสะตาจัตตานิเอตายุยุกานิโหติเตทาทิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิอิตังติสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุจุตุปโยตาภนัสสะธรรมเทนะนิกานิโยโหตมัสสะสนังมิเตปะ
ติปัตตาธรรมตังวิไลกรัตถาพุทธานิปุติงปุจจมานาอิตัมปิสังเกรัตนังปณิกาเตเตนะสัตเตนะสุวาติโหตุกินังโบรานังนวังนันติสัมภวันเวราตติกายติเกภวาสมิงเตกินะเพตาวิรุณหิทันทานิปันติติรายถายังปณิโพอิตัมปิสังเทตนังปณิตาเทเตนะสัตเตนะสุวัติโหตุกาลนิยมาตพุสเรนยันตังสังตังปัฏฐังอภิสเมตัสสะโมปุตุตัสสุมุตุตัสสุวัตโตจัสสมุตนะปิมาเนสังโฆตะโกตัสสุวัตโตตะอาปะจิตโตสังโฆขบุติสันติตานิโยตะเนปัตโตธรรมะปะหาโพปุเรสวรรณนุเขโทนันอรุณพังสมาตเมติติเยนะเวิญโยปะเรโอวะระเทโยสุขิโนวะเตวิโนโหตุสัพเพสัตตาตุสุขิตัตตาเตเกติปานะพุตตาติตัสสาวะทาวะลาวะอนัวเสติอังวะเยมหันตาวะมันสิมัตตัสสะกะอนุกะปุราคิกาวะเยตะหิตาเยจะตุเรวะสันติจาวิตุเรภูตาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาปะดังนิโกเปเยตกาตตินังจินติพยาโลปฏิกสัญญาณยมันสัพพะมิเตยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเนตโพตมนุระเถเอวัมปิสัมภะพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังตัญญสัพพะโลกัสเมมานะสัมภาวะเยอปริมาณังพุทธังอโทจติยังสัมภาตังอเวรังอสัพพัตตังทัญจรังนิสินโนวาสยานโนวาวัฏัสสะภิกตเมโทเอตังสติอดิเตยพัมวิหารังวิกมามุติตินจะอนุปคัมมะสีรวาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะจิจังตุกัปปะเสยยังปุณเนติติอาปมาโนปุตโตอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสภานิอภิเดสิกาตตปฏิอุณนาเพตละโพโมสิกาปตาเมกตาเมปฏินาปฏิกรรมตุอุตานิโสหังธรรมโมปะคะวะโตนะโมสัตตังนังสัมมาสัมพุทธานังอเพตยัญจังกุมาเนตราคังอริสวรรณโนปัตเวปปาโสตังตังนามังสามิหาริสวรรณังปัตเวปปาสังกยังจัตุตาวินาเรมุราติงเยพระมนาเวตปุสัพพะเมเตเมนะโมเตจัมมังบาลยันตุนามาตุปุตตานังนามาตุโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมันโสปะริ
ติตังกัตตวาโมโลสัมมตาปะหิติอาติโลเกสีรปุโนสัจจันโตเตยโนตยาเตนะสัตเตนะกัมหามิสัจจกิริยาสันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปัตตาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิสัพพสหัสสะเตตเตมัยหันมหาปัจจริโกสิกิวัสเตสิโสรัสสะไรสานิอุตตะกัมปัตตวาจตาสิกิสัจเจนะเมสมุนาติเอสาเมสัตตบารมีติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังบุญโตภะคะวะติสวะภะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกภะคะลิโกเอหิปัสสิโกโหปัญญิโกปัญจตังเวทิตาโพวิญโยหิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังกัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสบุคคลเอสัพพะวะโตสาวกสังโฆพาหุนายโยพาหุนายโยกาติเรโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอกาโลกัสสานิยันตุนิมิตตังอวมังคลันตโยธามนาโคสัพพุนาสัสสะโภปัปปะคะโหตุสุขินังอกันตังพุทธารามินาสเมตุยันตุนิมิตตังอวมังคลันตโยธามนาโคสัพพุนาสัสสะโภปัปปะคะโหตุสุขินังอกันตังธัมมานุภาเวรามินาสเมตุยันตุนิมิตตังอวมังคลันตโยธามนาโคสัพพุนาสัสสะโภปัปปะคะโหตุสุขินังอกันตังสังฆานุภาเวรามินาสเมตุสัพพตวะภูตรัตนังสตังโอตมังวะนังอิตังเทระมนุสสานังวัจเตเทนะโสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพทุกขาอุปสัมเมตุเตสัพกัตตวะธัมมรัตนะโกสัสสังโอตมังวะนังปฏิราหุปัสสมนังธัมมเตเทนะโสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพอุปสัมเมตุเตสัพกัตตวะธัมมรัตนะโกสัสสังโอตมังวะนังนาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเทนะโสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพอุปสัมเมตุเตนะทิเมสรณังอัญญังโมโตเมสรณังวรังเตเตนะสัตวะเทนะโมตุเตชยมังคลังนันติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเตเตนะสัตวะเทนะโมตุเตชยมังคลังนันติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเตเตนะสัตว
นตุเตชยมังคลังยังจินจิราตนังโลเกเวจติวิวิตังปุรัตนังพุทธัสสะนาติตัสสมาโสติภวันตุเตยังจินจิราตนังโลเกเวจติวิวิตังปุรัตนังธัมมัสสะนาติตัสสมาโสติภวันตุเตยังจินจิราตนังโลเกเวจติวิวิตังปุรัตนังสังฆัสสะนาติตัสสมาโสติภวันตุเตกัปปัตตาตนิทุกขาพยาปัตตาตนิพายาโสกาปัตตาตนิโสกาโหตุสัพเพนิพานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปทังบุญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสังฆาติสิทธิยาทังนันตธรรมตุสัทธายสิลังลังขันตุสัพพทาภาวนาวิรตังโหตุขันจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภรังปันตาปัจเจกานันตยังภรังอรหันตังกเตเตนะนังขันปันนิสัพพะโสสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินนสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตภวมังคลาวินาสันตุวายุวัตตโกตนวัตตโกสิริวัตตโกยสวัตตโกภัลวัตตโกสุนวัตตโกสุขวัตตโกโหตุสัพพตาทุกขโลกปยาเวนะโสกาสาจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาติวินาสันตุยเตสสาจยสิทธิตานังลังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุตติตยสวาตวาสาจะอายุจติวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวสกาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสกาโสติภาวันตุเตวีหลวงพ่อทรงกฐินเสร็จแล้วอายุยังพระไปเดินกลับคารวะพระไหนแล้วคารวะเสร็จเราเนี่ยครับกายเยนวาจา1 2 3กายเยนวาจายาวเจตสาวาอุเตอุกัมมังกามตัมมยายังโอโตปฏิคันนาตุอาทยันนังอารันตเรสัมวริตุมเตกายเยนวาจาสาวาอุกัมมังกามตัมมยายังโ
เออุกัมมังกัมมตังมยายังสังโฆปฏิคันนานุวัตยันตังการันตะเรสังตุงวัดสังเคเงยขึ้นมาโยมกราบลงสามครั้งพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนะโตขึ้นกราบธัมโมเมนะโตพระธรรมขึ้นกราบสังโฆเมนะโตของเราพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วพรุ่งนี้นิมนต์มาฉันนะครับญาติโยมถวายจริยธรรมเนาะไปฟังเทศอาจารย์เอี่ยมทีนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่อาจารย์เอี่ยมไม่เกียรติ10แล้วเปล่าฮะ63พี่ผม3 ปีผมรุ่นมหาแต่เป็นน้องมหา2 ปีอายุไม่ได้เวลาไปห้องน้ำก็แตะมือกันไปนั่นแหละห้ามลุกฟังเทศเดี๋ยวรัตนาไม่ไปเอามาให้รัตนาวันก็สุรินทร์กับใครจะมาเหมือนกันเอาในรอบสุรินทร์เลยเนี่ยเอาแค่ย้ายน้องๆเลยพรามมาทดสอบเฉยๆโอเคเนี่ยอาจารย์คุณสลาเนี่ยอันนั้นเนี่ย1 2 3ทดสอบกันแล้วเอาอันนี้ในใบแล้วเอาปากเปล่าแล้ว1 2 3เปิดไมค์เลยเปิดหมดแล้วหรือว่าจะให้ในใบขึ้นแล้วว่าพร้อมกันไทยใต้กับไทยใต้กับไทยกลางเนี่ยต่างถ้าไทยเลยอันนี้ไม่ใช่ไทยเลยนะพอมาอะรามมาจะโลกาแนวไทยเลยมีแนวญาติโยมคุกเข่ากราบองค์แสดงธรรมก่อนจ้าตากล้องอาจารย์เนี่ยคุณทำหรือนอนไหนเนาะเอาสันบ๊อบมาตั้งแล้วพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรมกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรามีใบขึ้นเจรนาธรรมพร้อมกันพระมาจาโลกาอิปัติธัมปาติกาตัญจาลิรังนาทิวารังอายันสันติตาสันตังปาราชาอาจาติกาเทเสตุธัมมังอานุกัมปิมังปราชากราบนิมนต์เจ้าค่ะสาธุนามัตถุรัตนัตยัสสะขอน้อมเสียงกล่าวถวายความเคารพสักการะบูชาต่อพระรัตน
ขอแสดงความเคารพต่อพระคณะสงฆ์ทุกรูปทุกรูปเจริญพรและเมตตาธรรมประการเกียรติอาภรณ์อยากรวมอุโบสถอายุอายุการสาธุชนทุกท่านทุกคนที่เป็นผู้มีอายุวันนะสุขภาระโดยการณโอกาสนี้เจริญพรฝากปกติและต้องประนมมือกันในเวลา2:16 นาทีมันไม่เหมือนกับที่คิดเอาไว้มันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่มาเรียนคออีกมาเรียนบางทีก็ตกกันข้ามกับที่คิดไว้มันเป็นวายุเอาเลยจะมาไม่รู้ว่าการสมบัติจะพาโยมมาด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านจากสมเด็จจะได้มีผลการสุขมาเยอะนั่นก็เป็นใจว่าแต่มาเพียรกับยายสมกับยายอ่อนแล้วก็ยายที่โลกหรือยายสุวรรณถ้าที่ไหนได้โยมเข้ามาหลายที่หลายทางซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาได้มาพิจารณาขอไปเอาแบบธรรมดาไปก่อนเนาะโยมท่านใดที่มาจากเมืองเลยยกมือขึ้นนิดหน่อยมาจากเมืองเลยโอ้ทุกคนเราฝากเลยนะเลยมันสุรินทร์นี่ทุกคนเราฝากมาเป็นงานเรียนมาเป็นกี่โมงโอ้เอารถอะไรมาตู้ถามจากสมบัติแล้วที่วัดท่านวัดทอดไปตั้งแต่วันที่18 19ก็มีการแสดงธรรมทั้งคืนไว้อย่างนั้นที่วัดอะไรนะวัดน้อยนาชื่อทางการวัดศรีอุดมวงศ์ชื่อบ้านชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดป่าน้อยนาโอกาสที่ได้รับในการมาพูดคุยปรารภเสริมธรรมสร้างปัญญาประโยชน์ก็เป็นเรื่องที่มันโยมมาจากที่ไหนนี่แหละโยมมาจากเลยก็ดีมาจากบ้านสุรินทร์นี่ก็ดีอำเภอรัตนะในกระทั่งนครสวรรค์เนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือตั้งใจมาไม่มีใครบังคับตั้งใจมาเต็มใจมาเพราะว่าเป็นหน้าที่เป็นเรื่องที่เราควรทำญาติโยมมาทำไปอาจจะเสียสละมากหน่อยเรื่องอะไรกิจการทางบ้านเสียค่ารถแล้วก็เสียที่ทางการเดินทางอันนี้เราต้องรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำและเราทำแล้วมันก็ได้ประโยชน์ตัวต่อตัวเราเองมาพักเพื่อเดียวกันเวลานี้ในประเทศก็อยู่ที่วัดแล้วก็ทำคิดที่ตัวเองต้องจะทำก็เลยต้องมานั่งภาวนาบ้างแต่ไม่รู้เลยว่าภาวนาเป็นยังไงยิ่งทำไปมันยิ่งทำไปมันก็ยิ่งเป็นปัญหายิ่งคำถามเกิดขึ้นมาตลอดหลายอย่างแต่มันก็ดีนะปัญหานี้มันทำให้เกิดปัญญาถ้าไม่มีความสงสัยมันก็ไม่รู้จะไปหาคำตอบอย่างไรหรือใครจะเป็นคนให้คำตอบนี่พระพุทธเจ้าสมัยเป็นโพธิสัตว์เนี่ยพระองค์ก็ต้องมีคำถามมาก่อนในกระทั่งเรื่องที่อาจจะไม่เคยเจอเลยก็ได้จะเห็นเป็นประจำก็ยังไม่ได้คำตอบก็คือทำไมคนมันต้องแก่ทำไมคนมันต้องป่วยต้องไข้ทำไมคนต้องตายมันไม่มีที่จะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายหรือยังไงเพราะสภาวะตรงกันข้ามมันก็มีอยู่แล้วมีกลางวันมันยังมีกลางคืนมีมืดมีสว่างทำไมมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมันจะมีไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแล้วเราก็แสวงหาคำตอบที่นี่เป็นไปได้ด้วยธรรมะ
ำตอบมา นั่นก็เกิดจากการมีปัญหานำไปสู่ปัญญาเช่นเดียวกันกับการได้ศึกษาปฏิบัติธรรมนั่นแหละฝากถามไปถึงโยมด้วยโยมที่ออกไปข้างนอกจะเข้ามาเนี่ยไปแล้วอย่าไปเลยนะจะดีได้ไว้อยู่ความเลยล่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีเพื่อนเรานั่งรออยู่หายคนฟังเราเอาคุณมาฟังเทศหายเลยไปข้อมดำดินพอดีนี่ถ้ามาบ้านมันนึกถึงเรื่องอะไรหลายๆอย่างถามอยู่มันมีอะไรมาปกติถ้าเราอยู่ที่บ้านเราเองเวลานี้มันอะไรก็คงจะมีหลากหลายคำตอบบางทีก็ไม่มีความที่จำเป็นจะต้องตอบหรือบางทีก็ใช้เวลานั้นในการฟังสิ่งต่างๆที่เคยชินที่เคยทำแต่บางทีก็ไม่ตั้งคำถามนะตั้งคำถามว่ามันทำแบบนั้นมันได้อะไรหรือไม่โฟกัสเข้ามาเก็บไว้ว่าชีวิตเรานี่มันเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่เรื่องที่เราทำนี่เราน่าจะเลือกหรือไม่เลือกไว้จะเป็นประโยชน์มากขึ้นแข่งกับเวลาที่มันหมดไปเวลาที่หมดไปนี่ไม่ใช่เวลาหมดนะมันหมายถึงชีวิตหมดไปด้วยอย่างอาจารย์สมบัติพูดเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เอี่ยมนี่อายุ70หรือยังว้าวนึกในจิตโอ้ถ้าได้70มันก็ดีนะสิอันนี้มันยังไม่ถึงนะต้องใส่หมดให้หน้าตาให้ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเราจะโฟกัสชีวิตของเราเองแบบไหนใช้เวลาอย่างไรเวลามันมีจำกัดแล้วก็ไม่ง้อใครด้วยให้มา1 นาทีไม่ใช้ก็หมดไปเลยหมดไปด้วยที่หมดนะไม่ใช่เวลาหมดไม่ใช่หมดไม่ใช่นาฬิกาไม่ใช่เวลาจอนาฬิกาแต่มันหมายถึงเวลาชีวิตอะไรที่มันเกินกินตัวมันเองแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายคำตอบของประการคือเวลาอย่างเช่นวันนี้นี่เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่25 ตุลาเดือนตุลานี่มันหมดไปเกินครึ่งแล้วชีวิตเราก็ร้อยไปเลยมันจำเป็นแค่ไหนที่เราจะต้องไปทำทุกๆเรื่องที่มันเคยทำที่มันเคยได้อีกคำถามอาตมาจะพูดว่าโลกใบนี้มันก็ใหญ่เกินไปที่เราจะไปรู้มันทุกเรื่องจังหวัดสุรินทร์มันก็ใหญ่มากกว่าที่เราจะไปเย็นมันทุกที่เรามารู้เฉพาะเรื่องที่เราควรรู้ไม่ดีหรือยังไงเรื่องที่เราควรรู้อันเรียกชื่อว่าตาที่เห็นหูที่ได้ยินจมูกที่ได้กลิ่นแม้กระทั่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นในใจเขาเรียกว่าจิตตุปบาทจิตตุปบาทก็แปลว่าเรื่องที่มันเกิดในใจมันเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลภาษาชาวบ้านมันเป็นบุญหรือมันเป็นบาปมันเป็นปัญญาหรือมันเป็นปัญหาเราลองถามเจ้าของให้เวลาเราเปิดตาดูโลกเปิดตาดูวันแต่ละวันยิ่งเป็นสมัยใหม่เราเปิดตาดูโทรศัพท์มือถือนี่เราได้ตั้งคำถามหรือเปล่าว่าได้ประโยชน์ตรงไหนหรือควรจะไปรู้แบบนั้นหรือไม่ควรจะไปรู้ไหมว่านักการเมืองคนไหนที่เป็นผู้มีเกี่ยวกับไอ้พวกสแกมเมอร์ถ้ามารู้แล้วมันได้อะไรอันนี้มันน่าจะคิดหน่อยนะกับเวลาที่มันจำกัดกับเราที่ไม่ค่อยได้มีวิธีการคิดแบบคนที่มีปัญญาท่านจะไม่คิดสเปซสปา
เราเคยได้ยินมาก่อนจะทำให้คิดดูก่อนก่อนจะพูดให้คิดดูก่อนแต่เราไม่ค่อยได้ยินคำว่าก่อนจะคิดให้คิดดูก่อนทำที่พระเจ้าสอนเอาไหมก่อนจะพูดให้เราคิดก่อนว่าเรื่องจะพูดมันดีไหมมันเป็นการโกหกเป็นการใส่ร้ายเป็นการทำร้ายใครหรือไม่พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อหรือไม่ก่อนจะทำทางกายมันคิดดูก่อนมันเบียดเบียนใครหรือไม่อย่างตัวต้นเหตุที่สุดก็คือเรื่องความคิดก่อนจะคิดนี่คิดดูอีกทีหนึ่งก่อนพระพุทธเจ้าสอนว่าปลาหมุนเธอทำแบบนี้และก็ทำแบบนี้ได้ก่อนที่จะคิดดูดีๆก่อนมันเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนเป็นการเป็นพยาบาทเป็นความโง่หรือไม่เรียกว่าโมหะถ้ามันคิดเรื่องนั้นก็เปลี่ยนความคิดใหม่ให้มันดีขึ้นมันเป็นที่มาของอาตมามันพูดว่ามันจะเป็นโฟกัสกับมันทุกเรื่องไม่ได้ชีวิตเรามันไม่ควรจะวุ่นวายขนาดนั้นแล้วมันก็จะได้เรื่องดีมาเป็นของขวัญในแต่ละวันเมื่อเราเปิดตู้ให้แต่ความดีให้ความดีส่วนใหญ่ให้ใจเราถ้าเราไม่มีวิธีการแบบนี้สารพัดก็บางทีมันจะเข้ามาเดี๋ยวเราโน้นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องร้ายเรื่องถูกใจไปถูกใจมันเป็นประดังประเด็นออกมาเพราะเราไม่รู้จักในการต้อนรับความคิดโดยการจัดการความคิดเรียกต้อนรับแขกไปแขกมาเรารับดีแขกไม่ดีแล้วก็รับบ้านวัดศรีบุรุษวงศ์วัดโลนะวัดกฐินในบริวารกฐินที่คนนิยมเรียกในปัจจัยต้องวัดเท่าไหร่ให้ตอบดูที่อยู่วัดศรีบุรุษวงศ์ในปัจจัยได้เงินกี่บาทวัดกฐินโอ้ได้500,000เลยโอ้สาธุเอามานี่เท่าไหร่เอามา300,000นี่500,000ปีที่แล้วได้เท่าไหร่จำได้ไหมปีนี้เอาอย่างนี้ด้วยความทรงจำที่มีนะปีนี้กับปีที่แล้วนี่ได้ที่ไหนน่าจะได้มากกว่ากันที่เราได้เยอะกว่านี้สาธุเหมือนกันเลยถ้ามาจากภาษาอยู่โน้นเมืองเลยเหมือนกันแหละแต่เป็นพระอภิธีภาษานั่นก็เรียกว่าโนเนมไม่ค่อยมีชื่อถ้าหมายชอบนะถ้ามีชื่อมีเสียงแบบนี้อาจจะหนาวร้อนๆแล้วก็ได้อีกก๊อกมันอาจจะไปหาเอาไปมีคนชื่อก๊อกนั่นแหละมีคนถวยเด้อถ้าจะมาความห่างไหมมันจะเป็นวุ่นวายอะไรสารพัดนี่อาตมาชอบพระบูชาทางประเทศว่าพระเราจะต้องทำตัวเหมือนไส้เดือนไส้เดือนในภาษาอีสานใต้เขาเรียกว่าขี้ตะลุยมันเลยเรียกไหมขี้ตะลุยครับโอเคเดี๋ยวเหมือนกันเลยมันมีบางอย่างภาษาเลยไม่รู้จักมาถามโยมเวลากลางคืนมันมีแสงสว่างกันนะภาษาไทยภาษากลางเขาเรียกว่าหิ่งห้อยภาษาโนเลยเรียกอะไรหิ่งห้อยเหมือนกันโอ้เอานักสุรินทร์หรือสุรินทร์อื่นแม่ไปนะเราบูชากันให้ทำตัวให้พระให้ทำตัวมันไส้เดือนไส้เดือนมันมีประโยชน์ต่อโลกต่อมนุษย์มากแต่มนุษย์ไม่รู้ท่านบอกว่าหรือนักวิทยาศาสตร์ก็สำรวจนะเขาบอกว่าพืชทั้งหลายหรืออะไรทั้งหลายที่อยู่ได้ในโลกนี้เนี่ยสามนะ
ท่านประโยชน์นั้นมาจากวัดโน่นมันเรียกว่าเกิดอาตมาทั้งหมดมันเนี่ยอันนี้น้อยมาด้วยไส้เดือนเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้พืชทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพืชประเภทไหน 25% มีไส้เดือนมันเป็นตัวช่วยมันเอาปุ๋ยเอาดินเอาสิ่งที่มีประโยชน์จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนทำงานแล้วก็ปลดปลีดีอยู่ในที่ลับไม่อยากให้ใครรู้นี่คือนิสัยของไส้เดือนเราบูชากันเลยบอกว่าพระเราจะต้องเป็นอย่างนั้นทำงานเป็นที่จะไม่ปรารถนาชื่อเสียงทำก็เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อตัวเองประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้นั่นคือจุดมุ่งหมายภาษาลูกกันเรียกว่าอัปปิชฌะแปลว่ามักน้อยคนทั่วไปไม่ค่อยเข้าใจหรอกมักน้อยเนี่ยมันตรงกันข้ามกับมักมากมักน้อยนี่คือมันมีความสามารถทุกอย่างแต่ไม่อยากให้ใครรู้เช่นคุณสมบัติภายในเก่งกรรมฐานคุณสมบัติภายในเก่งสมาธิคุณสมบัติที่เก่งการศึกษาปริยัติแตกฉานรอบรู้ความวินัยรอบรู้ประสูตรแสดงธรรมได้เทศได้สวดปฏิโมกข์ได้แต่ไม่อยากให้ใครรู้นั่นคือคุณสมบัติที่ว่าอัปปิชฌะแปลว่ามักน้อยไม่ได้เอามาโชว์กันแบบโลกที่สร้างคอนเทนต์สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาในโลกโซเชียลที่มันเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบันเนี่ยอันนี้คืออธิบายให้โยมฟังอาตมาจะศึกษาอยู่ที่นั่นตั้งแต่ปี 2554บางทีก็ไปเฉพาะพรรษาปีที่แล้วเนี่ยโยมพอจะเห็นได้เยอะโรงทานที่เป็นตั้งบริการอาหารเลี้ยงกินเลี้ยงน้อยงานกินนะ5-6 โรงด้วยกันโรงทานแต่ปีนี้ได้ปัจจัยน้อยลงโรงทานเหลืออยู่1 โรงมาจากอะไรอาตมาก็คิดไปคิดมามันน่าจะมีหลายสาเหตุนับในมือดูเนาะแบบสีจันผิงในบริพัฒนาประเทศเขาเรานับนิ้วมือ5 นิ้วถ้าเขามาบริหารประเทศเขา5 นิ้วที่สีจันผิงแล้วสีจันผิงเขานับคนเราต้องการอะไรต้องการที่อยู่ต้องการอาหารต้องการโรงพยาบาลต้องการความรู้และต้องการความมั่นคงของชีวิตเขาเลยเอาจุดเหล่านี้มาพัฒนาให้คนจีนเนี่ยเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดมากประเทศจีนนี่เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดแล้วก็เป็นประเทศที่ทั่วโลกกำลังจับตานับนิ้วดูว่ายังไงบ้างนิ้วแรกที่นับก็คือว่าโยมอาจจะลำบากลำบนจนกระทั่งว่าไม่ค่อยสะดวกต่อการไปทำบุญทำทานนี่นิ้ว 1แล้วนะที่ไม่ได้ทอดกฐินที่ไม่ได้มาทอดกฐินมีศรัทธากับทรัพย์มันดีทรัพย์อันน้อยเข้าใจตรงกันไหมว่าการทำบุญทำทานเนี่ยทำบุญให้ทานมันมีองค์ประกอบอยู่3 อย่างที่สำคัญ 1มีศรัทธา2มีทรัพย์สมบัติ3มีธุระมันจะทำได้มีศรัทธาแต่ไม่มีทรัพย์มันให้ทานไม่ได้ก็ยังเมื่อไหร่เลยเห็นบอกพาคนมาเห็นพระทักบุญเนี่ยมันไม่มีอย่างไรให้เอาฟ้าบาทออกมาเอาฟ้าบาทให้ทานอันนี้ก็เกิดเป็นการคนจะทำบุญได้มีตรงนี้มี3 สิ่งมี3องค์ประกอบสำคัญอย่างนี้อาตมาก็เลยเป็นข้อแรกที่นับนิ้วมือมาโยมอาจจะลำบากตำบลก็เลยเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยลำบากหน่อยอันเป็นจ
จริงแบบนั้นนะวันหนึ่งโยไม่ได้ใช้เงินมีไหมที่น้องมาเลยมือหนึ่งไม่ได้ใช้เงินมีพอโยเงินโยอะไรเลยมันบอกนั่นเลยมันเหมือนกับทางสุรินทร์เลยถ้ามาลองถามดูอ่านไม่ออกมือหนึ่งจะไม่ได้ใช้เงินมีพอว่าไม่ครับว่าเวลาเราจะใช้เนี่ยมันใช้ง่ายนั่นเองแต่เวลาหามันให้มันอยู่กับเราหายากป้าจะได้นะอันนี้เป็นข้อแรกที่จะมาคิดว่าเนี่ยผลหนึ่งที่อ่อนกระถิ่นได้ปัจจัยไม่มากสองโยอาจจะมีปัญหาสุขภาพไอ้วัดไม่สะดวกมาวัดไม่ได้ไม่มีใครพามาเขาไปวัดเนี่ยอาตมาไปยกมือเลยปี54จนท่านถึงปัจจุบันเนี่ยไปบิณฑบาตไม่กี่ครั้งปีกายนี่ไปบ่อยเพราะมันมีอะไรที่เหตุมีเหตุไปบิณฑบาตเหตุที่ไม่ไปบิณฑบาตเหตุที่ไปก็คืออยากจะไปเยี่ยมโยมคุณยายบอกท่านอายุ90กว่าแล้วก็มาถือศีลที่วัดอะไรปกติก่อนนั้นให้มาสู่20 ปีคุณยายรุ่นสร้างบ้านสร้างเมืองนี่แหละแต่ว่าอายุเยอะมาไม่ได้อาตมาก็เลยไปบิณฑบาตไปเยี่ยมแกอยู่ที่บ้านแต่ประหลาดมากนะเป็นอาจจะเสียแต่สิ้นชีวิตจะตายมันเหมือนเป็นพระโสดาบันเลยไอแบบว่าไม่สบายกินข้าวเสร็จแล้วทานอาหารเสร็จแล้วลูกเอาไปนอนพักพวกลูกของหลานจับมือจับอะไรเมื่อการจะกล่าวคำอำลาลูกออกมาจากที่นอนแม่ไม่นานเท่าไหร่แม่ใจขาดมาได้เป็นงานศพด้วยนะเวลานั้นคือไปเยี่ยมไปให้กำลังใจและรู้ว่านี่เป็นผลหนึ่งที่โยทำบุญทำบาปในการให้ทานก็คือสุขภาพสังขารมันไม่เอื้ออำนวยอาจารย์สมบัติพาสวดถูกไหมล่ะเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000ผมจะไปสวดบอกสวดมนต์พันนั้นแห่งบทจะน่าจะเตือนเอ็นใหญ่9น้อยเอ็น100 9เอ็นน้อย9,000มาทำเช่นใจให้ร้อนให้เย็นเวลาจะลุกไปโอ้ยจะเป็นอย่างหรอกมาวัดข้ามบนอยู่ก็ปวดขาปวดแขนเมื่อกี้เราได้ส่วนนักสิเตียอย่างสิ่งเมื่อกี้มันก็บอกในตัวว่าเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันไม่ค่อยเข้าไปถึงสู่จิตใจใหญ่มันลงไปนั่นอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่โยมไม่ค่อยได้มาทำบุญถวายทานประการที่3เป็นได้แค่ไหนว่าข่าวสารทั้งหลายเขาส่งนั้นมันเป็นข่าวเสียไอ้ที่พูดนี่คือประการว่ามันไม่มีปัญหาสำหรับโยมที่มาแต่มีปัญหาสำหรับคนที่ไม่มาและไม่ใช่เรื่องที่ธรรมะคิดเอาเองนะมันมี2เหตุผลใหญ่ๆเช่นในเมืองเจริญเนี่ยก็มีข่าวประสงค์พระผู้หลักผู้ใหญ่มีข่าวเสียออกไปปั๊บไอ้พวกที่เขาทำโพทำแบบสำรวจเขาก็ไปทำเขาบอกว่าข่าวพระสงฆ์เป็นอย่างนี้ท่านจะทำบุญกับพระสงฆ์อยู่ไหมบางจังหวัดคือในเมืองหลวงเนี่ยในช่วงที่เขาทำแรกๆเลยตั้งแต่วัดแถวนครปฐมมาจะเป็นพิจิตรไปจนถึงภาคพิษณุโลกเลย46% ไม่ยอมทำบุญต่อไปจับประเด็นในทันนะ1ขอให้จับประเด็นในทัน2อย่าพากันเหี่ยวนอนนะมันอาจจะนั่นเป็นหลักการที่ควรจะรู้กันหน่อยกระตุ้นกันเมื่อกี้ได้บอกว่าคนจะทำบุญมันมีอยู่3เรื่องใช่ไหม
ศรัทธาวัตถุและก็ผู้รับถามโยมหน่อยนี้พระเจ้าเปรียบศรัทธาคนนี้เหมือนอะไรศรัทธาพระเจ้าเปรียบเหมือนพืชศรัทธาพีชังเป็นภาษาบาลีให้ว่าพืชทั้งหลายมันเกิดต้นไม้มันเกิดเนี่ยมันจะเล็กๆมากกว่าเวลาลมมันผ่านเป็นหัวเมืองเลยลมแบบนี้ลมแน่คือสุรินทร์เนี่ยนี่มันเจ้ามาโชคดีเลยมึงเลยทำมาอีกแบบลมพัดได้หลายหนูอย่างเดียวผมมาซ้ำมาเนี่ยแต่ก่อนมันมีโฆษณาขายยาโรคฆ่าโรคพยาธิที่มีห้องประหลาดแล้วนั่นแหละลมมันแรงเวลาลมพัดใบไม้กิ่งไม้ตรงไหนที่มันไม่แข็งแรงมันจะหลุดออกจากต้นมันจะหักต้นไม้จะหักใบไม้จะหักกิ่งมันจะหักเพราะอะไรเขาลมธรรมชาติคนบางคนเนี่ยกระเด็นกระดอนต้องไปจับเส้นทางเจ้าของเคยทำบุญทำกุศลมาแต่แพ้ลมอะไรลมปากคนมันมีนักอาชญาวิทยาคนหนึ่งเขามีชื่อเสียงดังนะนี่มันไม่เป็นอิสระของประเทศอย่างนี้แหละมีหลายข้อหลายสถานีโตสมัยใหม่ข้อพูดว่าทุกสังคมมีคนชั่วได้ยกเว้นนักบวชเพราะว่าอย่างนั้นโยมเห็นด้วยไหมล่ะอาตมาได้ยินโอ้ยทำไมเขาเก่งอย่างเงี้ยทำไมเขากล้าพูดคำนี้ขึ้นมาพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลยพระเจ้ายังทำไม่ได้นะว่าไม่นักบวชชั่วเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะคนพระเจ้าก็มีหน้าที่สอนและวันในสมัยก่อนพระองค์ก็มีพระที่มาบวชด้วยหลายประเภทนักบวชนั้นก็มีโน้นนะศีล127ก็มาจากโน้นไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของเราเพราะงั้นมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนได้ยินได้ฟังได้พบได้ยินได้เสพข่าวต่างๆมันจะหลุดออกไปจากเส้นทางที่คุณงามความดีล่องปากคนเราพระก็ดีพระสมือปีเดียวพระอุสุวะขอโทษอาตมาเห็นสุนัขเปิดตรงกันนอกหมาเนี่ยหมานี่เวลามันเห่ามันแปลกมากเป็นพฤติกรรมที่แปลกเห่าอยู่นี่อยู่หัวบานมันก็เห่าก็จะเห่าตัวกันไปเลยจากหัวบานไปถามว่าทำไมมันเห่าแบบนั้นถ้ามันชวนมันเห่าไอ้โยมลองตอบให้ใจซิเป็นไหนหมามันยังเห่าแบบนั้นถ้ามาลองถามโยมบางคนก็ตอบตอบไปแล้วมาก็งงเหมือนกันเนี่ยพักไปไม่เป็นถามโยมทำไมพักหมามันเห่าไปอย่างนั้นน่ะโอ้โหครับพอแม่หมาเหมือนกันคือในใจเราเป็นหมาซะที่เลยเรื่องมาตอบไปเนี่ยมันอาจจะเตือนภัยมันอาจจะกระตุ้นอะไรทำไมก็แล้วแต่มันเป็นสัญชาตญาณแต่มนุษย์เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมนุษย์เรานี่มันมีสมองนี่มันใหญ่เรารู้จักพิจารณาไม่ควรจะไปพูดเหมือนเขาว่าพระทุกวันนี้หรือพระปล่อยใจไม่ได้พระเด่นๆดังๆน้อยปิวไปทีละองค์2 องค์จนกระทั่งว่าเหตุผลนี้มันทำให้คนไม่ทำถึง 46%แต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือพระเจ้าอยู่หัวพระองค์รัชกาลที่10พระองค์ได้รับผลกระทบจากประสบนิกรพระองค์ชาวบ้านเสนอข่าวนะให้ดีจนกระทั่งว่าโครงการที่พระองค์จะตั้งสมณศักดิ์ละก่อนเข้าพรรษานะแต่ตั้งหลายองค์นะเจ้าคุณเมืองเลยเรามีองค์แต่อาจจะไม่บอกว่าองค์ไหนกำลังจะได้เป็นเจ้าคุณ
แต่เพราะสาเหตุพอไปที่นางคอกนี่แหละมันทำให้พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานยศลงมาไม่ได้ระงับเลยลงคอแล้วโอกหักกันโอกหักสามเขาไม่ได้จะคุณอันนี้ก็ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่คนทั้งหลายเนี่ยเหินห่างจากเส้นทางแห่งบุญแห่งวัดป่าศาสนาอย่างที่บอกแล้วว่าไม่ใช่โยมที่มาไม่ใช่โยมที่มาทำคนที่ไม่มาก็จะเป็นอย่างนี้คือที่พระพุทธเจ้าอุปมาไว้ในสมัยก่อนนั้นก็คือศรัทธาที่เปรียบเทียบศรัทธาปุถุชนคนไม่ศึกษาคนไม่แน่นแน่เนี่ยมันเหมือนนุ่นบอกนุ่นนี่มันเป็นธรรมชาติที่มันเบาลมพัดไปที่ไหนนี่มันก็ไปพามันไปไม่หมดคนที่ฉลาดเขาก็เลยหาวิธีว่านุ่นมันเป็นธรรมชาติที่นุ่มเหมือนมันเบาก็จริงแต่ถ้ารวมกันเยอะๆเอามาใช้เป็นประโยชน์เอามายัดหมอนเอามาเย็บหมอนเอาไปหนุนหัวมันมีความสุขให้มันอยู่เฉพาะที่ให้มันทำเรื่องที่มันดีงามแต่มันกระจัดกระจายเรื่องเบาๆเอามารวมกันได้ให้มันเป็นสาระประโยชน์ภูมิปัญญาพ่อแม่เก่งนะมีคำสอนว่าพกหินดีกว่าพกนุ่นพกหินนี่เป็นบุญพกเพิ่มนี่มันจะเสียโอกาสแห่งความดีงามงานส่วนนี้ก็ไม่น้อยเลยที่กลายเป็นพืชที่กระจุยกระจายเพราะลมปราณของคนจากโยมทุกท่านมองไปในแง่ก็โลกใบนี้เนี่ยมันก็น่าศึกษาและก็น่ารักษาและก็น่าเบื่อหน่ายของทุกคนดูให้ดีที่มีพระเจ้าประสงค์ที่ท่านเป็นเสาหลักในพระศาสนาเนี่ยขอโทษมันเหลืออยู่4%เทียบกับโยมเทียบกับจำนวนของโยมบางที่บางแห่งมีพระไปสวดมนต์4 วัดมีอยู่6 รูปมีอยู่6 องค์พระ4 วัดได้อยู่6 องค์แต่โยมมานั่งฟังเทศน์โยมมานั่งฟังสวดมาสวดมนต์ด้วย300-400ทำไมต้องมาแบ่งให้ท่านนี้มั้งยิ่งมีน้อยก็ยิ่งสร้างปัญหาให้เอามุมมืดเอามุมเสียมาเสนอเดินได้มาสั่งมันระส่ำมันเมื่อเป็นดินไหวคนไม่มีศรัทธาคนไม่มีปัญญายิ่งกระจายอาตมาสะเทือนใจนะในพรรษาที่ผ่านมาพาท่านไปหานั่งทำงานเนาะมานั่งทำงานทุกเช้าทุกบ่ายองค์นี้จะเก่งนะแต่ขยันที่สุดในวัดเลยขึ้นไปหาไปกราบหลวงพ่อก็ขอโอกาสผมคุยกับหลวงพ่อเนี่ยมาก็เลยหยุดทำงานเป็นนั่นนี่ยังละคุณผมถามหลวงพ่อเนี่ยว่าโครงการที่บ้านเมืองก็จะมากวาดลานวัดเนี่ยหลวงพ่อคิดยังไงพวกก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่บางทีก็แบ่งรับแบ่งสู้เนาะบางทีเราก็ไม่สะดวกต่อการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เลยเล่าให้แกฟังว่าผมโฟกัสเฉพาะเรื่องบางเรื่องช่างเขาเถอะขอให้เรามีหลักเป็นความหนักแน่นในพระศาสนาก็ขอให้มากวาดอะไรก็ช่างมาเขียนในโลกโซเชียลเลยนะถ้าพระแบบนี้ไม่ต้องให้ใครมากวาดมันก็สะอาดอยู่แล้วในความเป็นพระระมัดระวังในศีลตัวเองเอาใจใส่พระญาติโยมเวลาโยมมีทุกข์ก็ให้ธรรมะ
บาตรนี่คือไปให้ธรรมะโยมไม่จะไปขอข้าวโยมนะหลวงพ่อก็เจ้าคุณพระผมคุณอาภรณ์ด้วยที่แต่เป็นเจ้าคุณสมเด็จก็เลยเจ้าโพธิสาจารย์ท่านบอกพระในวัดท่านเลยว่าไปบิณฑบาตจะต้องกล่าวคำพุทธภาษิตด้วยภาษิตให้โยมฟังทุกเช้าโยมคนนี้มาใส่บาตรมองดูอาการของโยมโยมมีทุกเรื่องอะไรครับพูดอะไรพูดธรรมะไปเลยเอาภาษิตสั้นๆศรัทธาดีชังตะโกวุฒิโยมก็โยมมีศรัทธาเป็นต้นพืชนะต้องลงน้ำลงปุ๋ยให้เจริญงอกงามก็มีความสุขต่อตัวท่านและก็ญาติมิตรไม่มีรับบาตรเฉยๆเอาให้ธรรมะแบบนี้ตัวเองก็รักษาศีลดีศึกษาธรรมะดีเวลาโยมมีปัญหาทุกข์อกทุกข์ใจก็ฟังโยมบ้างปลุกปลอบโยมบ้างเวลาโยมเจ็บไข้ได้ป่วยก็เยี่ยมโยมบ้างพวกระดับฐานก็ยังมีถ้าเป็นแบบนี้พระเป็นแบบนี้นะไม่ต้องไม่มีใครมากวาดมันก็สะอาดอยู่แล้วมันก็สง่างามอยู่ไอ้หลักพระไตรปิฎกพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นมีเวลาสงบสุขบ้างทำสมาธิที่วิเวกบ้างนะมันก็สง่างามวางกระพูดกับท่านแต่ท่านมีปมปัญหามากในใจท่านบอกว่ามันจะมากวาดทำไมลานวัดมันเป็นเรื่องของพระจริงแค่ไหนนี่มากวาดวัดมันกล้าไหมมันกล้ามันผมไม่เลยถามว่ากล้าอะไรรู้นะมันกล้าตายด้วยผมบอลหรอมันก็เป็นลางสังหรณ์นะอยู่พูด3 วันต่อมาท่านก็ไปฆ่าตัวตายโอ้ยมาเสียใจขนาดนี้ขนาดคนสิตายมาบอกเอาตอนหนาก็ตายเอาเล่าไว้ก็ได้ข่าวในวัดยังไม่บอกไปเท่าไหร่อย่างคนยังรู้ไม่กี่คนนะเวลายกพระท่านรูปนั้นท่านฆ่าตัวตายเอาบาดตกใจร้องให้ทำอะไรไม่ถูกโยมไปวัด4-5 คนจะทำอะไรไม่ถูกมีแต่นางออกไงอาตมาก็เลยทำพาพื้นขังไงจะบอกว่าออกไงอยู่กันเนี่ยให้มันร้องอยู่ลึกก็เลยทำพาพื้นขังมันโยมไอ้ที่ดีกว่าร้องให้มีไหมเราไม่ได้เคยไม่เห็นคนตายไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยเห็นคนขอโทษเข้าบ่เคยเคยเห็นคนตายไปเห็นมันกี่ครั้งแล้วทำไมยังเหมือนเดิมดีกว่าเราให้คืออะไรถามโยมกระตุ้นก่อนเลยห้ามใครไปจับศพนะเดี๋ยวตำรวจมาชนสูตรมาตรวจมันจะมีลายมือคนไปจับจะหาว่าฆาตกรรมขึ้นไปอีกโลกมันว่าบ้าบอระวังไหมอาจมาให้สติสังคมอย่างนั้นห้ามไม่ทำห้ามไม่จับแล้วก็เอาโทรศัพท์โทรบอกผู้ใหญ่บ้านให้ดีเกิดเหตุโทรไปบอกตำรวจให้มาชนสูตรเอาศพไปโรงพยาบาลศพออกจากวัดยังไม่นานเท่าไหร่ออกโลกโซเชียลแล้วไม่ถึง3 ชั่วโมงคนไปดูเป็นหมื่นบางคนก็แช่งพระผีบาปมันยังคาอยู่ของตายมันทำไมเจ็บใจนะเจ็บใจตรงนี้ว่าแทนที่มันจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้มันกลับไปดราม่ากลับไปบูลลี่ชีวิตของคนทั้งคนแต่มันเป็นผลดีตรงที่ว่ามันกระตุ้นเนี่ยแต่มาเกิดพลังธรรมขึ้นมาอย่างฝ่ายตลาดหน้าได้ไปความคิดมันแตกฉานขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์มันถูกแรงบีบจากสังคมไปแน่ว่าทุกคนเป็นผีเป็นหมอแต่เมื่อถูกรังแกอย่างเนี้ยมันไม่ยอมก็เลยมองไปดูโอ้ยชีวิตนักบวชที่บอกกับโยมว่ามันจะมันน้อยเนี่ยมันน้อยจริงๆนะไอ้แต่ละปีเนี่ยพระที่จะมาบวชมันกี่เปอร์เซ็นต์กี่คนแต่ก่อนพระ3-4 แสน5 แสนเดี๋ยวนี้ลดลงเรื่อยมันกลายเป็นคนกลุ่มน้อยพ
วกที่ไม่คิดจะบวชนี่ก็มีเยอะเมื่อคืนก็ไปแสดงธรรมอยู่บ้านเกิดโยมแม่เทศไปนั่งเนาะน้ำตาสิไหลไปนั่งมันจะเป็นความเก่าความหลังของเด็กน้อยคนหนึ่งตอนนี้เด็กน้อยคนนั้นก็อายุ60 กว่าแล้วก็คอยนี่แหละคนมันไม่มาบวชน้อยลงแต่คนจำนวนน้อยเนี่ยเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อโลกมากให้บรรดาคนที่เก่งที่สุดดีที่สุดในโลกนี้โยมว่าใครต้องนึกดูสิผู้ใดว่าเป็นเจ้าไปแล้วแบบคนมันไหวแล้วแบบใครไม่ได้ชื่อว่าพระโลกกันหน้าผู้ใดนะโยมจะทำทานสื่อหน้าต่อมาเนี่ยแต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นชื่อเป็นพระนามหนึ่งก็คือโลกนาโถโลกนาเป็นที่พึ่งของโลกพระเจ้าเป็นนักบวชไหมนั่นไงหรือเปล่าว่าถึงจะน้อยแต่เป็นผู้ดียอดเยี่ยมที่สุดในโลกไปนี้งั้นถ้าท่านบวชด้วยศรัทธาบวชด้วยความเสียสละเที่ยวเรียนเนี่ยจึงเป็นคนที่เป็นคนกลุ่มน้อยที่โลกควรจะได้ตัวอย่างควรจะได้สาระจากชีวิตของท่านเหล่านี้มันเหลือน้อยลงทุกวันเวลาธรรมชาติบางอย่างต้นไม้มันจะตายเนี่ยมันเนี่ยไปสำรวจหรือไม่แต่ว่าจะมาอยู่เป็นภูเขาหลายต้นไม้แต่บ้านเรือนไม่ได้ภูเขาหรอกก็เลยเรียกว่าเมืองทะเลภูเขาเนี่ยบอกในภูเขามันจะมีต้นไม้บางประเภทเช่นต้นไผ่เนี่ยต้นไผ่กี่ปีมันออกขีออกหวีไม่มีใครจดสถิติไว้ไม่มีใครบันทึกเอาไว้อาตมาเอาวิธีการจากประสบการณ์ของจากประสบการณ์ตัวเองเข้าไป2:59ตาที่ตรวจมาตรวจวันที่15 กรกฎาคม 2526นั่นเวลาไปตรวจเมื่อไปตรวจเลยเรื่องหัวตัวมือนี่วันเวลาพักร้อนยักเกลือวันเวลาหลังจากการแบบเข้าบ้านของผู้เท่าไหร่นะ40 กว่าปีไม่เท่า5 ปีนั้นด้วย23 ปีหลวงพ่อประชาที่นี่แหละเกิดที่นี่ไม่อยู่ปัญญาสวัสดิ์หันด้านหน้าที่โยมหันหน้าไปนี่ห่างจากนี้ไปประมาณสัก10 กว่ากิโลหลวงพ่อท่านปลูกต้นไผ่ไว้ปลูกต้นไผ่ในวัดป่าวัดกล้วยปลูกเต็มเลยอยู่ที่รอบวัดแล้วมันมาปีหนึ่งมันก็เป็นขุยเป็นขีออกขีตายแต่มันก่อนจะตายมันมีเม็ดเอาไว้ก่อนต้นนี้ตายต้นใหม่เกิดมามากกว่าเดิมอีกตายเท่าโยมเรามาพิจารณาดูสิว่าพระเจ้าพระสนเนี่ยกำลังทำท่าจะหมดไปจากประเทศไทยเหตุไหนมันสิ่งเหลืออยู่มันด้วยกันคิดหน่อยนะโยมคิดว่าโยมจะได้มาเกิดอีกไหมเนี่ยเขาแซนเจ้าจะไปหายเขาเลยต้นอิสาถูซะถูกให้มันตายรับแนวเลยอย่าเกิดอย่าขันถูกเลยไปในผ้าเนี่ยถ้าเรายังเวียนเกิดเวียนตายอยู่ถ้าเราไม่เตรียมตัวนะไม่จะเตรียมเรื่องบุญอย่างเดียวเตรียมเรื่องคนจะมาเกิดด้วยเข้าสิมาเกิดนั่นไปอนาคตเดี๋ยวปี2559จะมาจะไปผ่าตัดแต่ก่อนโยมถ้าได้ยินเสียงมาอย่างนี้
ที่มันเป็นผลจากการผ่าตัดผลจากการมีโรคใหม่ไปหาว่าคุยสมัยก่อนนักร้องเสียงบานๆมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยอาตมายังมาสู้ตัวเองไม่ได้นะแต่ก่อนก็ว่าเจ้าของหลายเกิดอยู่เวลาจะผ่าตัดเนี่ยอาตมาก็เตรียมพร้อมมากเอาลูกเอาหลานที่เป็นพยาบาลนี่นั่งอยู่นี่คนหนึ่งให้รู้แล้วว่าความลับนะว่าพระอาจารย์อยู่คุณหมอศิษย์แต่ก่อนให้เราไปเป็นหมู่นั่งญาติโรงพยาบาลนั่งพาแล้วมันไม่ไหวเป็นโรคเง่าอยู่นะบางทีเขาเรียกเลี้ยงไข้โรงพยาบาลเลี้ยงไข้มันไม่ยอมรักษาให้มันหายจะได้เงินเรื่อยๆคอยแล้วเอาซุปนี่ไปนั่งมันจะได้รู้ว่าโรคจริงมันเป็นยังไงอันนี้ก็จะไปบอกใครเรื่องนี้คือความลับเลยนี่ก็เตรียมตัวอีกส่วนหนึ่งที่ติดต่อโยมเอาไว้โยมที่นครสวรรค์ก็มีลูกสาวแต่งงานใหม่ๆก็ถามว่าโยมจะมีลูกกี่คนเขาบอกอยากได้2 คนงั้นก็มาขอคนหนึ่งนะขอท้องโยมคนถ้าสมมติว่ารักษาก็หายก็ตายใครจะได้เกิดเป็นลูกเล่าแต่เป็นคนมีศีลมีธรรมเขาก็ยินดีนะแต่คนก็ไม่ได้บอกออกไปก็ไปหรอกยินดีนะขอให้ตายเป็นบริวารเรายินดีฆ่ายินดีฆ่ามาเกิดเป็นยังไงยังไม่เกิดมา1พ่อแม่ต้องมีศีลมีธรรม2เรามีหน้าหลายมีหน้าโยหาลอยไทยไปเสร็จไปเอาหน้าแล้วมาสั่งวัดความหมายนั่นอันนี้คือวางแผนเกิดชาติหน้าก็จะมากลัวแล้วก็ทำต่อทำสงงามก็มีต่อไปอีกนี่คือวางแผนไว้นะไม่ใช่พูดที่เฉยนะโยมทำไมไม่สาธุบ้างล่ะโอ้โยมเป็นปึกขนาดน้อยเจ้าค่ะอันนี้คือแนะนำให้คือสาธิตวิธีให้คิดว่าเป็นยังไงการพักจะหมดไม่ทำยังไงแต่ละวัดแต่ละที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเงินเราหายไปเสียดายโทรศัพท์หายเสียดายหมดเลยใครไม่เสียดายบอกนะคนใดเงินหายก็เสียดายบอกเรื่องว่าที่ไปเอาในกระเป๋าเรามีโครงการไปโทรศัพท์หายก็ไม่เสียดายบอกถ้าหากว่าลูกเราเนี่ยมันหายไปจากศีลจากธรรมมันอันตรายกว่านั้นข่าวเด็กน้อยฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเยอะขึ้นไหมมันมาจากอะไรมันก็มีผู้สอนมันพ่อแม่มาสอนเราก็ได้แล้วครูโรงเรียนก็แค่หมดปัญญาเอาไปยัดใส่วัดไปให้ใส่ภาษาศาสนาไว้ปัญหาก็ตามมาทีนี่คือมันเป็นผลรวมกันเอานะในเรื่องที่มันพูดไปเนี่ยมันยังไม่ได้โฟกัสเฉพาะแต่มันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในหลัก3 อย่างของคนทำบุญศรัทธาเนี่ยพระอรหันต์ก็ประกันให้อยู่ไม่ได้ว่าใจมันอยู่ต่อไปคนที่จะประกันศรัทธาเจ้าของได้ดีสุดก็คือตัวเองจำเรื่องได้ใช่ไหมว่าโยมคนหนึ่งก็อยากจะทำบุญแต่มันใจตรงกันพระเจ้าเลยส่งพระมหาโมคคัลลานะไปเจรจาว่าขอให้โยมคนนี้โยมหายกมีเลื่อนมันทำบุญไม่ไหวได้ไหมก็เลยมีเงื่อนไขต่อรองว่าถ้าท่านประกัน3 เรื่องได้ท่านจะเลื่อนให้ไม่ยังปืนมันตรงกันประกันว่าผมยังไม่ตายประกันว่าทรัพย์สมบัติผมจะไม่ถูกไฟไหม้จะไม่เป็นอันตรายประกันว่าศรัทธาผมยังอยู่เหมือนเดิมพระอรหันต์ประกันได้2 อย่างเจ้าสิบตายมือหนึ่งกับมืออื่นคนนี้ก็ตายทรัพย์สมบัติเจ้าสิบเป็นยังแต่ศรัทธาโยมต้องประกันเจ้าของไม่มีใครประกันนะ
จริงไหมแม่นบอกเพราะงั้นถ้าโยมดูข่าวดูอะไรต่างๆอย่าลืมถ้าจะมีคนมาสร้างคลอนศรัทธาโยมออกไปจากเส้นทางศาสนาได้อันก็เห็นในสร้างพระสร้างเลยอาตมาก็เลยบอกว่าโยมเรื่องมันเกิดที่ไหนมันอยู่ที่นั่นได้ไหมอย่ามาเหมารวมอย่างในสุรินทร์มันมีคนรวยอยู่คนระดับพันล้านอยู่มีหลายคนในคนทุกทีเลยแต่อาตมาไม่ได้รวยกับเขานะเขาแบ่งไปรอบบาทมันไม่เกี่ยวกันเลยใกล้ๆปั๊มน้ำมันในอำเภอท่าตูนนั่นก็มีเป็นเจ้าของกิจการของสสนั่นแหละอันก็รวยแล้วนะเกือบล้านไม่ได้แปลว่าอาตมาจะรวยเขาด้วยมีคำที่เขาเยาะเย้ยคนสุรินทร์ว่าคนสุรินทร์ต้องกินคนไม่กินสุราก็คือไม่เกี่ยวกันอาตมาตั้งแต่ก่อนอาตมาก็ไม่เคยแตะต้องเรื่องเหล้าเรื่องอะไรทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าเขากินเหล้ากับสิเมาน้ำเขาความหมายนั่นน่ะแม่นบอกเอายายส้มๆคุณมดว่าจะส้มบอลเหรียญไผ่ยายพรเหรียญไผ่สมมติตำรวจจะเสร็จจากไปสมมติเนี่ยนะก็ไม่เรียนพออย่างนั้นมันเกิดที่ไหนมันอยู่ที่นั่นมันเกิดนครปฐมไม่เป็นนครปฐมไม่ได้เกี่ยวกับจังหวัดเลยอาจารย์สัมภาระเสร็จมือเดินนอกเขาเนี่ยปวดได้หน่อยปวดได้หน่อยเพราะก็ยังไหวมุกแม่ก็วันสิเนี่ยมันแต่ปวดก็ไม่ปวดเย็นขาขาวเนาะมันเกิดที่ไหนมันดับที่นั่นอยากไปเหมารวมรู้จักคิดว่าแม่ผู้ยักษ์คิดดูสิคิดเป็นแล้วก็พูดเป็นหน่อยบอกลูกบอกหลานเนี่ยโอ้ยมันเกี่ยวกับบาดมาเลยมันอยู่ไกลพอโทษที่มันจะออกประสาทเลยแรงไปไหมเนี่ยท่านประธานจะสอนคำพูดไหมมันไม่แรงหรอกถ้าเราฟังเป็นมันไม่แรงบางทีโยมก็ประสาทที่มันถูกปัดด้วยเรื่องแรงกับเพื่อนโซเชียลแค่ปีนไหวอยู่ประเทศพม่ามันดึกอยู่ในกรุงเทพคือซอตงอมันบ้างอันพี่น้องสุรินทร์นังซันอยู่ในยานของเขาพี่น้องก็เลยกับซันอย่างของเขาเจ้าว่าเจ้าประสาทหรอขอโทษมาเต็มปากพวกคนรู้ไปกลัวอะไรนักหนาโน้ตมันเรื่องมันเกิดถูกไพ่เอามามันมีอะไรเลยพระเจ้าประสงค์ท่านไม่รู้ปฏิบัติธรรมนี่อยากที่บอกโยมบวชมาตั้งนานไม่เคยเป็นข่าวเลยก็ปล่อยถูกนับไปกับพวกนั้นด้วยอันนี้ฝากแต่ในโยมช่วยเลยช่วยป้องกันพระศาสนาช่วยยังไงอันนู้นเจ้าสิพากันเรียนแห่ไปดูแลแห่ไปทีเพราะว่าพ่อเรารักษาเอาสิ่งที่เรามีอยู่นี่รู้จักหวงแหนรู้จักวิธีการในการเยียวยาดูแลรักษาทั้งน้อยเห็นไหมเราวัดธรรมกายมันก็จะอยู่มันจะอยู่อาหารปฏิวัติแต่แก่สิไปจับเราหาเราพอเราเรียนโยมที่ผ่านเราหลายนั่งสมาธิพื้นที่เลยอาหารเข้าไปเป็นยังไงก็ได้เห็นไหมท่านสามารถคนมันเป็นรั้วมนุษย์ที่มันเกิดเป็นจิตที่บริสุทธิ์อันนี้เอาวัดถ้าไปแซวมูเจ้าเลยบางคนเป็นมูเจ้าเลยมูเจ้าคนเป็นมูเจ้ามูเขามูเจ้านะเขาด่าพระไปด่าเขาพระผูกคอตายมันก็เลยผ่าโอ้ยมันก็เขียนอะไรมาเลยบอกว่าเรื่องนี้แทนที่มันจะได้ปัญญามันยิ่งเป็นปัญหาเข้าไปอีกก็ได้เล่าให้โยมฟัง
สักนิดหนึ่งให้ถึงหมดเวลาแล้ว ชั่วโมงอะไรเจ้าค่ะ โอ้ขออะไรแล้วผมไม่เลยมันเป็นอย่างนี้อยู่อาตมานั่งรถมาจากจังหวัดอุบลราชธานีพูดถึงพระผูกคอตายนะนั่งรถมาจากอุบลราชธานีมาสายนี่สายที่เขายิงที่เขามันยิงระเบิดM27เนี่ยนะมันยิงเด็ดกว่ามันไปลงปั๊มน้ำมันน่ะที่บ้านผือน่ะเลยปั๊มน้ำมันหน่อยนั่นน่ะแต่ว่าไม่ใช่มันคนละปีที่อาตมาเจอเหตุการณ์มันก่อนหน้าอันนี้รถคันหนึ่งแซงรถอาตมาไปมองข่าวไปใส่เอารถคันหนึ่งฝนกำลังตกลมแรงรถอะไรก็ฝ่าสายฝนแซงรถอาตมาขึ้นไปเลยครับผมนี่คนครับไปนั่งเลยเกิดรู้อาตมาอ่านไปเลยมันแซงไปครับเอามาสักเกิดใจใหญ่ๆมีไฟกระพริบมีเสียงข้างหน้ามีเสียงไซเรนเพื่อให้รู้ว่ามีอุบัติเหตุไปบอกโซเฟอร์สลออยากจะกี้รู้เรื่องอย่างโยกเอาไปยังโยกก็ชะลอแล้วบอกว่าเหยียบข้างเอาไปเจอรถคันที่มันแซงมามันเกิดอุบัติเหตุแปลกประหลาดมากต้นไม้ต้นหนึ่งล้มไปทับมันต้นบอกอาตมาก็เลยสำรวจว่าคิดในใจว่ามองไปที่รถมองไปที่ต้นไม้ทำไมรถคันนี้มันแซงเราขึ้นมาทำไมต้นไม้ต้นนี้มันรอรถคันนี้ได้ทั้งที่มันเกิดมานานแล้วรถคันอื่นมันก็ไม่เอายังไปมันก็เอาบางตัวอย่างไม่เอาหรอกแต่ว่าไปจะมาข้างมันล้มพับพอดีเลยเลยนะคนน่าจะเจ็บสาหัสเลยคนขับอาตมาก็เลยพูดไปอยู่เขาว่าถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าอุบัติเหตุชีวิตพระที่ผูกคอตายนะเรียกให้มันตรงไปตรงมาก็คือวิบากที่มันไม่เข้าใจมันมี4เรื่องนะที่ว่ามันคิดแล้วไม่เข้าใจเขาเรียกว่าอาจินใจหนึ่งนั้นก็คือวิบากแห่งกรรมวิบากขาดหรือคนอย่างวิบากกรรมมันคิดแล้วไม่เข้าใจทำไมรถคันนั้นมันถึงขึ้นไปแล้วมันไปทีแป๊ะขนาดนั้นกับต้นไม้มันล้มลงพอดีก็ได้ตอบไปเนาะทำไมหลวงตาองค์นี้ท่านบวชมาตั้งนานเคยเป็นอดีตเจ้าวาดทำไมต้องมาจบชีวิตลงเพราะโครงการกวาดวัดของรัฐบาลไว้เลยว่านี่คืออุบัติเหตุหรืออาจินไตไม่ควรคิดแต่ว่าเราความคิดไม่พอนั่งมันก็มีสุขคนขอตรวจรายงานผูกข้อตายมันอยู่รายงานจริงสำหรับเลยนะไม่ออกมาเลยจับจริงสำหรับว่าอ่านผูกข้อตายหมดไม่จะเป็นคนไม่รับชีวิตมักแต่มันไม่มีทางเลือกรับอะไรเหตุการณ์มันมีตัวโดนใจแล้วมันก็แปลกประหลาดอีกหลังจากนั้นเรา2 อาทิตย์อีกพระรูปหนึ่งโทรไปหาอาตมาก็เลยบอกคุณอยู่จากนั้นทำไมคุณไม่ไปหาอาจารย์ลาบีอาจารย์ลาบีที่วัดหมดกุหลงที่ศรีสะเกษคุณอยู่แถวศรีสะเกษผมก็ไปแล้วอาจารย์เขาโทรหาอาจารย์ในโลกโซเชียลจะมีโปรไฟล์โอ้โหเราแปลว่าไม่อย่างเขาบอกนะเขาแต่โปรไฟล์เขาเคยมีรูปพิณฑบาตมีพระพิณฑบาตแล้วมีทหารถือปืนอยู่ข้างหน้าข้างหลังนั่นคือโปรไฟล์แต่ผมไปหาอาตมาว่าอาจารย์เขาสิผูกข้อตายด้วยทำไมนะผมสร้างเจ้าอาวาสนั่งอยู่ในนี้เจ้าอาวาสได้รู้ทำไมก็ถามว่าทำไมนะเจ้าอาวาสด่าผมเท้าด่าผมยังไม่เข้าใจเลยทำไมท่านด่าท่านน่ะเพราะว่าผมก็ท่าหมัดมันแม่นดีๆผมแม่นแต่ผมบอกไปอย่างนั้นผมเป็นโรค
อ้โรคจิตนั่นน่ะพอเป็นโรคจิตโรคที่บ้านเนี่ยโรคสีมหาโพธิ์พอไปเอายามาจากหมอขอให้กินยามันโกงกล่อมประสาทผมยามันคุ้มเลยผมนอนทั้งวันอาจารย์ผมลุกไม่ขึ้นผมไปบอกเจ้าว่าหลวงพ่อผมขออนุญาตผมบอกสบายไปโรคประสาทผมกินยาแล้วครับเจ้าว่าไม่เข้าใจมึงขี้ข้านนะขี้ข้านแล้วต้องบวชมันโมเมนต์ได้หนิอายพระป่วยมันต้องมีท่าไปแล้วสิผมพ่อใจก็เลยโทรอ่านธรรมะไอ้ผมเทศที่บอกย้ำโดนมันเด็ดโดนตัวนี้ยิงมันตัวเดียวอย่าแล้วผมพ่อตายอีกเนี่ยต้องสารมาอยู่มันเหมือนกับเราควรจะฉุดรื้อชีวิตของคนบางคนเอาไว้ก็เลยอธิบายว่าโอ้ยท่านเลยคนเรากว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะโตมาขนาดนี้เนี่ยแม่เราต้องเสียอะไรไปบ้านในการเลี้ยงดูเราทำไมต้องมายอมตายนี่นะโยมในโอกาสที่โยมกลับไปคิดดูนะชีวิตโยมได้มาแม่ลำบากแค่ไหนอาตมาโอ้ยเมื่อคืนมันมาออกมาจากประสบการณ์จากไอ้น้องเพื่อนวัดแม่เดี๋ยวบอกแม่ลำบากที่สุดหาตาไปเอาขอวานพี่น้องระยะทางเดินด้วยเท้าเนี่ยแต่ก่อนมันไม่มีอะไรไม่มีรถไม่มีอะไรยางหรือตีนล่ำแข็งแล้วน้ำประมาณกระยุ่งประมาณ3 กิโลกว่าตัดผมมาหาตาเอาข้าวเปลือกจากนี่ป้าไปวัดแล้วแม่2 มือแม่เนี่ยคือลงสีนั่งไม่เห็นว่าเลยแม่คนใดดีอายุเกิน60เนี่ยมึงเจ้าเคยตำเขาวะตำเขาอยู่โค้งมือไหมแสดงว่าเขาว่าป้ากันเขาทั้งกันเนี่ยคงเรื่องนี้โยมแม่ทำมาตำข้าวทุกวันนี่มันมีสะอื้นเลยนะไอ้ทองมาไปส่งนักเรียนมาแสดงทำงานจากวันนี้มันคิดถึงเรื่องหนึ่งเลยโอ้ยแม่ก็ฝากลำบากอย่างน้องอันมีลูกชาย4 คนเกิดก่อนเกิดวันอาทิตย์มาผมไม่ควรจะทำเขาแล้วแม่พ่อคนนี้มีใครในหน่อยไปจับโขกไปเบิ่งเมย์ตามเขาไปจำไหมเนี่ยเมื่อวันนี้จะคอยแย่กินไปสิตามซอยเจ้าเรื่องแม่ก็เสียวสาปีว่าไงมันอาการตั้งใจเพราะว่าลูกเกิดขึ้นมาทุกคนไม่เคยไปทำช่วยแม่เลยโอ้ก่อนเลยหนักตาซึ้งเลยแม่เพื่อเราแต่เรื่องจริงตรงนี้แหละไปปลอบพระว่าคุณอย่าไปคิดง่ายๆนะคุณอย่าไปฆ่าตัวตายชีวิตคุณนี่พ่อแม่ให้มาท่านลำบากแค่ไหนอีกอย่างมันกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระเจ้าสอนมันยากขนาดไหนกว่าจะโตมาขนาดนี้แล้วกว่าจะมาพบพุทธศาสนากว่าจะได้บวชไม่ใช่เรื่องง่ายๆคุณอย่าไปคิดง่ายๆแค่ไม่พอใจเจ้าป่าค่อยไปผูกคอตายนั่นก็ตายทั้งวัดตายทั้งประเทศเลยแต่เนี่ยก่อนเคยสร้างจังหวัดนั้นจังหวัดบางที่อธิบายกันฟังมันก็ดีนะเท่านี้ยังไม่ได้ข่าวอยู่เลยแสดงว่ายังอยู่เนี่ยได้เป็นขวัญอยู่นะนี่อาจจะถามไม่ดีเจ้าก็จะถามเจ้าเลยไม่บอกเมื่อเลยพูดนานก็ถามมันไม่จับก็คุยกันดีเนี่ยกินหนักปลาหน้ากินหอยนั้นก็จะเมาตัวเราเลยทำอะไรสรุปประเด็นให้เห็นนะเรื่องที่เราทำนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องสำคัญที่เราอาจจะลืมไปมี4 เรื่องที่เราต้องทำให้ได้ชีวิตหนึ่งก็คือ1ต้องบวชลูกหลานที่เป็นศาสนทายาทให้ได้นี่เป็นภูมิปัญญาที่พ่อแม่สร้างโลกสร้างเทศสร้างเราอยากให้ลูกเป็นศาสนทายาท
เป็นวันพอสมบูรณ์เทียบไปเลยเจ้าเป็นยิงเนี่ยเจ้าไปไหวเอาเป็นผ้าเจ้าเป็นอวดแต่ยิงอวดในซีนในถ้ำให้นอนน้ำพุทธพ่อคุณแม่พ่อเด็กแก่ขึ้นสู่สวรรค์ข้อแรกเลยคืออยากให้ลูกบวชถ้าเป็นหญิงให้ไปไหว้ไปทำบุญกุศลภาษาศาสนาถ้าเป็นชายให้ไปบวชและทำให้ยิ่งยวดในศีลในธรรมประการที่สองที่คนเราควรจะทำก็คือสร้างโบสถ์สร้างศีลสร้างโบสถ์ไปทำบุญหรือยังบัดที่อุดมโภคสร้างโบสถ์เสร็จหรือยังโอ้ยเดี๋ยวนี้มาเหลืองมาดูมาโบสถ์ต้องต้องบอมเราแต่ก็แต่วันนี้ว่าจะหวานตายแล้วสร้างโบสถ์ก็ทำไม่ได้สองนะ1 บวช 2 สร้างโบสถ์ 3 ฟังเทศน์เวทสันดรให้จบในชีวิตหนึ่งฟังแล้วจับสาระไม่ได้4 คือกฐินโยมแม่จะมาทำกฐินไม่ได้พ่อก็ไม่ได้ทำแต่3 เรื่องที่โยมแม่ได้กันเนี่ยดีมากมีลูกชายบวชหมดลูกชาย 4-5 คนนี่บวชหมดบางคนก็บวชหน้าบางคนก็ยังไปยิงบวชลงตัวมุกที่เหลือเราก็บวช3 เดือนนี่คนนึงบวช15 มือแต่เมียเราได้เมียสั่ง15 มือกูจะหัวมาอย่างไรมอนี่14 มือไปเก็บลงไปห้อยกระลาแล้วแต่บอกคือเราหลายคนยิงห้องหมอกที่วันเรียนนี่นะนี่บวช15ไอ้เรื่องบวชสาธารณทายาทแม่ได้คะแนนเต็มเลยเทพประเวศสันดรเนี่ยอะไรกันนี่สร้างโบสถ์ตีมายังเหลือเรื่องเดียวคือเรื่องสุดท้ายคือเรื่องกฐินประมาณโดยพารู้ว่าปี 2570 ฟังให้ดีนะโยมนะช่วยกันฟังใหม่อาตมาตั้งใจจะไปขอความร่วมมือกับอาจารย์สมบัติก็คิดไปนะอาจารย์สมบัติอาจารย์สุพิตอะไรครับว่าป่าจริยธรรมเพิ่นมีเพิ่นบอกดังเลยผมมีทางนี้จะดีอยู่นะโรถเดียวผูกขาดจังหวัดไปนอนกันนิดเนาะอาจจะบางทีว่าจะทำอย่างนี้ปี 2570 จะทอดกฐิน 4 วัดตั้งเป็นกองทุนบุญนิธิให้วัด 4 วัดวันละ1 ล้านบาทฟังให้จบจะบอกสาธุเดี๋ยวกับเขาจะสิบคนยังเล่นมันเป็นแบบนี้อามาคิดว่าคือแซ่บจะได้ไปตัดคนหนึ่งเป็นเรื่องที่อามาผูกแขนหน้าโยมได้ให้รางวัลในสิ่งที่มันควรได้อามาคิดว่ามันควรจะทำ4 วัด1 ใน 4ก็คือตรงนี้เพราะว่ามันมีเนี่ยเป็นบ้านเกิดอุปชาหน้าของพระเสาต้องเกิดอยู่นี่อยากมาขอบคุณแทนคุณหลวงพ่อมาตั้งมูลนิธิ1 ล้านบาทตรงนี้ให้ตั้งชื่อกองนี้ว่าธรรมปาโลบูชามูลนิธิเอาเงินมาจากไหนทีนี้เงินที่มาของเงินคือที่ไหนแต่ที่แรกมันจะเอาตรงนี้นะโยมจะคิดให้มันยากคิดให้มันง่ายๆถ้าโยมจะทำนะ10,000 คนนี่ทำได้เลย1 กองทุนคนละ100 บาท10,000 คนได้100ก็เป็น1 ล้านอยากคิดให้มันยากกว่านั้นคิดให้มันง่ายๆคือพอจะถึงปี70เนี่ย2570นี่มันเหลือเวลานับจากนี้ไป730 วัน730 มื้อจะถึงปีหน้าจะถึงปี70งูเจ้าเก็บเงินไปมือละบาทหันมาเมื่อไรก็เอาเบอร์ละหาร10 สตางค์มันสิบริเป็นบาทนะทำได้ไหมครบ100หยุดเลยเก็บเอาไว้ให้เวลาพักผ่อนรวมกันอาหารวันนั้นให้ไปได้นี่คือแหล่งผลอันดับแรกถ้ามันไม่ได้อย่างนี้อาตมาอาจจะยอมเสี่ยงดูเสี่ยงแบบไหนขอโทษ
ชื่อเอี่ยมมีขังบางคนนะหลวงพ่อเอี่ยมอยู่ไอ้ธนบุรีทำหนังสือสวดมนต์ดังระดับประเทศเลยเป็นพระโคเอี่ยมพระครูสุขุมเอี่ยมนะเอี่ยมนึงนี่ขลังยิ่งกว่านั้นนะไม่ค่อยในระบบขังไปไหนมันคือเอี่ยมแต่มันก็ไม่แน่นะตอนที่พาไปผูกคอตายมากันมากบอกว่าโอ้ยจะไปจัดที่อยู่ในคนนี้เรื่องคือสิไปปฏิบัติธรรมเอาหลวงพ่อมาอะไรกันหลวงพ่อสิไปอยู่ด้วยกันไหนครับสามารถไปมีสีเรื่องโยมเด้อสิไปตัว3 มื้อ5 มื้อกว่ามันแบบ7 มื้อเอาสิง่ายๆ3 5 7เกิดว่าโยมไม่เก็ตนะอะไรมาบอกล่วงหน้าเลยว่าพวกนั้นใบหวยเด้อมันออก3 5 6กันนี่ในพรรษามีวันออก3นี่ขนาดก็ได้ตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งคิดว่าน่าจะทำได้ไหมอยากให้ทำเถอะมันบาปถ้ามันมีทางไปก็สิบอกหวยมือจะนั่งสมาธิมันเห็นกระตักที่บอกหวยมันอธิบายดูไว้ก็ได้เอาไปเอาโครงการของประยุทธ์กับโครงการของไอ้เสียหนูมาใช้เอาแกหนูน่ะไปเอานายกหนูน่ะอนุทินน่ะคนละครึ่งเจ้าคือวันละเอาครึ่งนึงเดี๋ยวคือวันละยกโครงการคนละครึ่งใครรู้เป็นวัดบอกเลยคนไหนถ้ามันไม่ถูกก็แล้วไปนะเอาเปรียบโยมเราอาตมาคิดว่าน่าจะมีฝังน่าจะมีโอกาส4 วัดมีวัดนำมุกมีบันผือมีบันขอนสวรรค์แล้วก็มีที่เมืองเลยบางมีโมกอยากดูแลลูกหลานแต่ญาติโยมเราอยู่แค่ไหนชีวิตไม่แน่นอนแต่กองทุนมูลนิธิมันได้อยู่ต่อไปดูแลศาสนาตั้งซื้อเป็นวัดมันก็ดีกว่าพระองค์อยู่เนาะพระองค์นั่งสมาธิมันอยากซื้อแต่ตามซื้อลูกไปแต่ไม่ต้องซื้อไอ้โทนลูกบอลกล้วยนะตั้งซื้อลูกไม่ต้องซื้อต้องคอยว่าตั้งซื้อเลยนี้เป็นกุศลสังกัปปะเลยกุศลสังกัปปะความคิดดีตรงนี้จะเป็นชื่อว่าธรรมปาโลบูชาบ้านคือจะเป็นธรรมสามีบูชาบ้านนามกจะเป็นกองทุนมหาโพธิวันมูลนิธิมหาโพธิวันมูลนิธิเนี่ยอาตมาก็ตั้งชื่อให้วัดท่านธรรมสามีอาตมาก็ตั้งเลยไปเป็นคนตั้งไหนเลยเปิดกลุ่มก็ไงก็ตั้งซื้อให้เพิ่นจ้างสำเร็จเพิ่นขอให้ประดับเป็นพระนามพระเจ้านั่นเองไม่ใช่ธรรมดานะเป็นชื่อพระเจ้าอันนี้มันมาจากการนั่งสมาธินั่งมือซื้อไม่เกิดหัวก็มือเจ้าเลยมันมีหลักมันมีวิธีการปฏิบัติอันนี้คิดเอาไว้ทำเพื่อทุกคนอันพระเจ้าไม่พอไม่แม่พอจะเกิดมาเองแบบเต็มเลยถ้ามีพ่อมีแม่ทำร่วมกันได้เลยบูชาพ่อบูชาแม่เราผู้ขาต่างของคนคนดีๆน้องพ่อวัดใดก็สร้างผู้ขาบูชาบุญกุศลเกิดขึ้นกับตัวผู้ขากับพ่อแม่นี่คือเรื่องจะทำให้พ่อให้แม่พ่อแม่หมดโอกาสทั้งสิ้นไปแล้วแต่ลูกคือพวกเรายังมีชีวิตยังมีร่างกายนี้ได้มาจากใครมึงจะไปซื้อตลาดมึงเลยก็พ่อแม่ให้มาเพราะงั้นตอนนี้ต้องตอบแทนตรงนั้นได้เอาละพอสมควรแล้ว2-3 ทุ่ม 30 นาทีพอดีพอนุ่มถ้าเดี๋ยวไม่มีอะไรจะถามเราก็จะรู้นะอาจจะเดินฟันเริ่มไม่ได้ถามไม่ได้สอบขออนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุอันนี้ขอน้ำตาพึ่งงานผ่านนี้เพื่อคุณญาติอุ้มประสบอธิการทุกท่านต้องเป็นผู้ฟังและเดินมาสถานคำสอนสมมาสัมพุทธเจ้าหน่วยรวมกันจะแบบนี้เป็นตัวพิจารณาไปดูบรรณสุขภาระหรือจะเป็นโดยสมบัติทั้ง3ที่บุญอำนวยให้ก็คือมนุษย์สมบัติวันสมบัตินิพพานสมบัติหน่วยรวมกันทุกท่านทุกคน
ที่เราได้ยินได้ฟังจากเป็นนั้นก็เป็นหลวงพ่อพระครูวินัยทรเอี่ยมพิชาโตที่เป็นครูบาอาจารย์มีความเมตตาธรรมมีเรื่องราวต่างๆธรรมะสาระเหตุปัจจัยปัจจุบันและก็อนาคตที่จะทำในช่วงนี้ก็เจริญพรให้กันโยมวิทยาสุขมันดีเก่งๆตื่นเต้นถวายเป็นเครื่องเตือนธรรมในปุถุชนธรรมเจริญพรโยมรุ่งนภาโอ้ยเจออะไรติดจำสื่อจริงเลยอย่างที่ว่าได้ถวายกระเช้าบูชาธรรมเครื่องเตือนธรรมเจริญพรดีจริงก็กระเช้าให้ปัญโยมรุ่งนภามาเรียกว่าถวายกระเช้าที่นี่แหละเตรียมไว้ให้ที่นี่เจริญพรอาจารย์ประยูนมาเด้อโยมจะถวายร่วมบุญกันถิ่นเลยเดี๋ยวท่านจะเกินเทกันเนี่ยจริงได้หมดพระหลายรูปที่วันจันทร์ไกรสอนที่บุรีรัมย์ในพระวัดป่าสาขวัญมรณภาพแต่บริผูกข้อตายทุกตายตามธรรมชาติใครจะร่วมถวายบูชาธรรมตั้งติดกองทุนมูลนิธิไว้ก่อนล่วงหน้าก็เจริญพรเดี๋ยวเบอร์เลยการมาไก่ก็จะเขามงนอนเร็วเทวสมว่าความจริงทำมาจากอย่างดีอาจารย์วิเทศสอบแจกผมนะโอ้ทำเป็นตะคือก็ไปบ้านเตรียมสิยอมได้รางวัลมาไม่กลุ่มอเมริกาสงสัยกับเขาชีพักไปพักในตัวไม่มาเป็นราชการกาศอาจารย์หลวงพ่อพระครูว่าเนี่ยเรามี2 รูปเรียนเนี่ยอีกท่านจากประยูนเพราะว่าท่านกติการูปไหนมาจากสติเบศจากออสจากประยูนใครมารูปนั้นก็เก็บเทปก่อนเลยสองรูปเห็นว่าติดงานแล้วก็อาจารย์สมบัติเป็นรูปสุดท้ายแต่ถึงปัจจุบันเลยอาจารย์เจ้าพระเรื่องสอบแจงกันแล้วแต่15ลูกกระเช้าถวายหลวงพ่อโยมถวายหลวงพ่ออย่างนี้ก็ได้นำน้ำปลาน้ำอ้อยอยู่ในถังนั้นก็เดินได้ตลอดทั้งคืนเลยทั้งในครัวเป็นเบาหวานหรือว่าหนักหวานไปถือสินหาก็ไปกินเขาก็ไม่หมดเลยโลครัวไปได้กับเขากับผู้มีแต่หน่อไก่เป็นไงเลยผักไปเปิดผักอาเซียดานกลิ่นน้ำลายแต่ยังอยู่ว่ากลุ่มที่มาจากอเมริกาพอมาถึงก็วันเหนื่อยก็เลยเดินทางกลับไปที่พักมีใครรับประทานอาหารกินมาแล้วตั้งแต่สนามบินนั้นก็ที่มาจากเมืองเลยนะเลี้ยงเต็มที่นะว่าสิเลี้ยงเต็มที่โยมไปกินว่าหลายกันพอเป็นคนอาจารย์มาเจอกันบอกว่ามันถามแต่อาจารย์ปวดจนจับหัวไหล่มาบอกให้กันหลดตกบันไดมาไปหาหมอหลานหลวงพ่อพระครูนี่แหละพยาบาลอ้อยลดน้ำหนักในหลวงพ่อลดจะอุตส่าห์โยมเขาเลี้ยงจนผู้ใหญ่บันนี้เถื่อนโยมมาเสียใหญ่ผู้ใหญ่บันนี้ผู้หลดนิดนึงผมหลายจังหวัดเลี้ยงเป็นอยู่เมืองเลยมาจากเมืองเลยก็ยังได้มาพักฟังพักเมืองเลยฟันหนองขิดนี่มันติดหนองสะพุงนี่แหละ
ในกรณีบทอาจารย์ประยุทธ์นะครับพาพระพันเองดูเป็นยาหยอดตายากนักเรียนยุคสมัยปัจจุบันเราลองเตรียมรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก่อนนะหรือทากันทากระทะทาปัจจัยทาสนใจกระทะอะไรนิดเดียวกินเลยไม่ได้แต่ชนะก่อนต้องการสมร้านเขาแล้วตรงนี้ก่อนจะทำให้เป็นเขาดีกว่าเสียงเป็นเขาครับจะเป็นก่อนที่ทราบก็มาก็อยากรู้เรื่องแต่ว่าสุขภาพเรื่องหน่อยยิ่งนอนอดนอนไม่ค่อยได้จะต้องไปโอกาสลาการแสดงธรรมเกิดขึ้นนะครับเก็บชีวิตเอาไว้โอ้จะไม่เป็นปีเกียรติศูนย์ขอให้โอกาสตัวบุญอยากเป็นการเป็นผู้มีความเจริญเป็นคนที่ทำแล้วคนที่ทำไว้เป็นปัจจัยที่เหลืออยู่เป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในการเปลี่ยนเกิดเปลี่ยนตายมันไม่เป็นสมบัติสาธารณะโจทย์ก็รับไม่ได้ไฟมันไม่ได้เป็นสมบัติของเราโดยตรงบุญนี่แหละเป็นความพัฒนาไปในความเป็นภาษาบาลีสัพโรผู้วินัสตุมาเตวะตันตรานุสุขีดีอานุโภวะพิวาทนาสิริสนิจังตามจานุโมยัตตาโรธรรมาวันติอายุวันมุสุขังพลังปัจจุสัพพะมังคลังรักันติสัพพะเทวตาบพุทธานุภาเวนะพระธรรมานุภาเวนะสัพพานุภาเวนะพระโสตีวันตุเตกราบบูชาคุณชาธรรมอาจารย์อีกครั้งหนึ่งพร้อมกันพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุ เดี๋ยวสวดพระเดชคุณธรรมคุณกันจบแล้วไม่ได้เลยลุกปุ๊บตื่นจะขออิติปิโสภะคะวะสั
ประชันเสียงระวังเลยกับสุรินทร์ไปสิอยู่ไปสิไป ลงท่าเป็นกระพับนี่ วันนอกยกสีเป็นนอกยกขาอาศัยว่าเขาอยู่พื้นที่เด็ดเดี่ยวมาไกลนี่ก็ต้องนวดกันไปจังน้อยเดี๋ยวท่านนั่งเรียบร้อยแล้วก็กราบพระแล้วก็นัตนาธรรมเลยนะกราบพุทโธเมนาโธพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโธเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโธพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราธัมมาจาโลกาหิปัสสิสัมปัสสิปัตตัญจาลิหังนานิวารังขยาจาทาสันติภัสสะตาปาราธาภัตตาติวาเสเสตุธัมมังอานุกรรมปิมังปราชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิภาโหติปานินันติ สาธุ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพหลวงพ่อที่ภูมิอย่างพิจารโตถวายความเคารพอาจารย์สอนเนี่ยจันทโรโตผู้เป็นเจ้าอาวาสเป็นมหาสงฆ์อันนี้ขอความเจริญงอกงามในสิ่งในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ใกล้ในสิ่งในธรรมในคุณงามความดีที่มาประชุมรวมตัวกันในครั้งนี้ก็ขอขโมยลงเสียงนะทำสบายๆก็คือว่าฟังพระลูกพระหลานได้พูดสักเล็กน้อยเนาะขอบตัวนิดนึงว่าเราไม่ใช่พระอันเทศเราพอดีมาอย่างเงี้ยรู้จักกันให้โอกาสนี้นะครับเห็นญาติโยมมาอย่างนี้ก็หลวงพี่ก็ปลื้มใจดีใจเนาะยังอยู่บ้านจะพร้อมกันอยากเห็นดูดิแบบอยากเห็นดูแต่ว่าหายากหาผู้ที่สิมาเอาบุญแบบนี้ยากหาผู้ที่มาฝึกปฏิบัติธรรมแบบยากจังแต่ละงานแต่ละบานแต่ละหมอกแต่ที่เห็นคนหลายๆเต็มอยู่วันจะปล่อย200 300ที่ยังทำคนหลายวันอย่างนี้ไปน้ำรถนี่
ยังถืองานในกองที่ผ่านมาอย่างโยมฉลองตาตั้งจะเอาวาดดูคนมาหลายเนี่ยจ้างมาคนมาหลายหักมันบ่หลายอย่างไรมันเอาสมหวังมากเนาะรถแกคนก็มาหลายนะมากแล้วมารถแกใครเจ้าว่าอะไรมาหาพระไอ้กลุ่มรถแกไปทั้งกลุ่มวิทย์โรงพยาบาลแต่ไปคนเดียวก็ได้เข้าวัดทำพระได้มันก็จึงเป็นเหตุการณ์ที่ตรงกันข้ามกับที่เราท่านทั้งหลายได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมมันจึงเป็นโอกาสนะที่จะมีผู้ที่เข้าใจนะเข้าใจใส่ใจแล้วก็มีใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติแบบนี้ส่วนมากแล้วนี่ปัจจุบันมันก็จะไปตามกระแสสังคมตามกระแสโลกนะกระแสกิเลสอย่างเช่นจัดงานบุญกฐินบุญผ้าป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีเครื่องรื่นเริงเครื่องมหรสพพบพันอะไรที่มันสนุกสนานรวมทั้งไปถึงสิ่งของมึนเมาอย่างนั้นนี่เขาเข้าใจว่ามันเป็นบุญได้บุญมากได้บุญเยอะได้บุญหลายบันใดบ่มีบันใดจัดงานบ่มีรถแห่บ่มีกองเหย้าบ่เป็นบุญทุกคนมันเข้าใจต่างกันความเข้าใจต่างกันความที่คุ้นเคยกับการปฏิบัติแบบนั้นก็จะวนเวียนไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นยากที่จะมีโอกาสมาทำแบบเราท่านทั้งหลายมีคำหนึ่งที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าบุคคลย่อมเข้ากันโดยธาตุก็หมายความว่าคนดีก็จะเป็นพบกับคนดีคนที่ไม่ดีก็ดึงดูดกันไปไอ้แต่มันดึงดูดกันไปมันชอบพอกันไปเหมือนกับพวกลักเล็กขโมยน้อยมองดูตากันแป๊บเดียวก็รู้แล้วเข้าใจแล้วคนไหนติดยาเสพติดหาของหาที่จะเอาไปเสพเอาไปอะไรมันรู้กันนะพวกนี้เห็นกันมองตากันเข้าใจกันแล้วรู้แล้วเข้าใจกันแล้วส่วนคนดีเขาเข้าใจเห็นกันเราอยากจะมาประพฤติมาปฏิบัติแบบนี้เลยจะพูดเรื่องตัวเองนิดนึงก่อนที่จะได้มีโอกาสมาบวชมาอยู่ตรงนี้ก็ใช้เวลาไปอยู่กับทางโลกก็พอสมควรนะไปทำงานไปมีครอบครัวก็ผ่านมาพอสมควรเหมือนกันก็จะมีโอกาสก็จะบุญเก่าได้ช่องได้โอกาสส่งผลอีกเกือบตายญาติโยมเดี๋ยวผมมีโอกาสมานั่งเป็นหนาโยมอยู่ตรงนี้ได้33 ปีอายุ33 ปีก็มีโอกาสได้บวชไปทหารต่อไปทำงานต่อไปมีครอบครัวก็เคยผ่านมาพบคนไม่ดีกับมีบ้างก็ทำให้รู้บ้างว่า
ชีวิตของเรานั้นมันจะต้องดำเนินไปแบบไหนจะต้องทำอย่างไรอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นสารเป็นสิ่งที่จะขวนขวายสิ่งเหล่านี้ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าคนเราจะได้ผลได้ช่องได้โอกาสส่งแต่รวมๆแล้วนี่ก็อาศัยกัลยาณมิตรบุคคลรอบข้างบุคคลที่เป็นคนดีคอยชี้คอยแนะทางให้ได้รู้ได้เข้าใจอะไรผิดอะไรถูกจนมีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติแบบญาติโยมดีกว่าพอบุญมันเต็มที่เต็มรอบก็มีโอกาสได้มาบวชในนี้นะถ้ามันก็คงจะไปบ้านเก่าเราก็อาศัยนี่เนี่ยอาศัยกัลยาณมิตรอาศัยบุญเก่ากุศลก่อนที่เคยทำไว้เนี่ยก็จะให้มีชีวิตได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาสร้างคุณงามความดีเพื่อที่จะได้เป็นทุนในการที่จะเดินทางในวัฏสงสารต่อไปก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรที่จะขวนขวายเนาะส่วนคนใดท่านใดที่เข้าใจแล้วเนี่ยเพียงแต่จะต้องทำให้ต่อเนื่องทำให้ตลอดนี้เนี่ยพิจารณาดูวันใดที่เราใช้ชีวิตหรือว่าดำเนินชีวิตไปนั้นในแต่ละวันนั้นนี่บุญกุศลคุณงามความดีมันเพิ่มไหมมันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันอยู่กับที่หรือว่ามันลดน้อยถอยลงถ้ามันลดน้อยถอยลงแสดงว่าเราขาดทุนนะแต่ถ้าบุญกุศลคุณงามความดีเรามันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราได้กำไรแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเรามีเวลาอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยไม่นานอายุมนุษย์โดยเฉลี่ยก็75-80โดยประมาณแต่ว่าความแข็งแรงหรือว่าความสดชื่นสดใสเนี่ยสดใสมันก็ลดลงไปเรื่อยๆบางทีช่วงที่มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังอยู่ก็ไม่อยากจะมาทำอย่างนี้ยังเพลิดเพลินอยู่ในสังคมโลกอยู่ยังเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นสิ่งเร้าให้เรานั้นเนี่ยเพลิดเพลินไปไม่ใส่ใจในการที่จะต้องทำคุณงามความดีต้องให้เราก็ให้วันเวลาของชีวิตของเราเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปคิดได้อีกทีนึงก็ไปไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวแล้วอย่างตัวหลวงพี่เองในก่อนบวชก็ตั้งใจไว้นะว่าวันสัก60 ปีเนี่ยถึงจะบวชญาติโยมลองคิดดูว่า60 ปีความแข็งแรงมันลดลงไปเนาะความจำความสติปัญญามันลดลงไปปัจจุบันนี้ก็อายุ48 ปียังไม่ถึง60แต่ว่ามันก็ไปเหมือนกันนะความจำความมันก็ลดลงไปเรื่อยๆยิ่งสุขภาพมันก็เสื่อมไปสังขารร่างกายมันเสื่อมไปมันโทรมไปบางทีบางครั้งเนี่ยนึกหน้าเห็นหน้านี่ก็รู้หน้าอยู่แต่ว่านึกชื่อไม่ออกแล้วก็ทำให้ความที่เราจะตั้งใจทำคุณงามความดีก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าสังขารร่างกายมันไม่เอื้ออำนวย
แต่ก็ด้วยบุญเก่ากุศลก่อนที่เคยทำไว้นี่นะสั่งสมไว้ก็จึงได้บวชตอนอายุ33 ปีนะปีนี้ก็16 พรรษาแล้วนะก็ให้ในบุญด้วยกันนะ16 พรรษา16 พรรษาภาษาต่อจากโบราณนี่บางทีก็เป็นพี่เลี้ยงท่านเป็นพระพี่เลี้ยงท่านก็อยู่โดนจนได้เป็นเจ้าอาวาสเนาะเนี่ยทิพย์เนี่ยว่าแต่หลวงพี่นึกซื้อนึกหนาวว่านึกซื้อเนี่ยทิพย์เป็นนิตยาเนาะเนี่ยบ้านที่ต้นเนาะหน้าต้นเนาะสุภาพนั่นว่าแสดงว่าเรื่องจำได้ตรวจสอบก็ดีใจเนาะได้เจอญาติโยมมีโอกาสได้มาพูดมาคุยเป็นโอกาสอะไรเนี่ยนั่นที่จริงนี่ก็พยายามนะน้องพี่เนี่ยพยายามจะหลีกนะพยายามหลีกพยายามมันหลายงานญาติโยมในช่วงนี้ก็มีงานเป็นตัวแทนของหลวงพ่อธรรมชโยว่าเนี่ยนำปัจจัยนำเงินไปถวายตามวัดต่างๆที่ได้ส่งที่ไปแบบหลายวัดนะในอำเภอรัตนบุรีแล้วก็วัดละแสนก็10 วัดวัดละหมื่นก็รวมๆ40 กว่าวัดในนี้ก็ยังไม่หมดเลยพรุ่งนี้ก็3 วัดพระอาจารย์นั่นก็นิมนต์มาอยากหลายมาพรุ่งนี้วัดแสนนี่3 วัดที่ต้องไปแล้วก็มีงานพระราชทานเพลิงศพที่วัดอีกต้องไปด้วยก็เลยมันหลายอย่างแต่จริงที่เราชอบแบบนี้ทั้งบ้านเมื่อคืนนี้ก็ไปวัดป่าวัดคือไปได้หน่อยนึงพาลูกเองไปร่วมไปมันมีก็คือเล็งเห็นประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คือเราเข้าใจนะส่วนที่ผู้ที่ไม่เข้าใจเขาจะอ้างเรื่องต่างๆมันหนาวบ้างมันไกลบ้างมันปวดแข้งปวดขาที่ญาติโยมทั้งฝุ่นเล็กใกล้ๆบ้านธรรมะของคนบ้านว่าส่วนมาวัดเขาปฏิบัติธรรมเลยว่าเย็บแอวเย็บขาเนี่ยเย็บหลังเนี่ยพอดีมีงานบ้านใกล้ๆกันมีรถแห่เนี่ยมันก็ไปเต็มไหนเนาะขณะที่มาเจ็บแอวบางทีเขาก็เข้าใจกันหรือว่ามันเป็นยาแก้เจ็บแอวมีคนเจ็บแอวเลยดิแต่มีติดออกคนละเกินกับอาจารย์ว่าเอารถแห่มาพ่อให้จากโยมเศร้าเจ็บแอวสิพ่อได้บุญอยู่เนาะก็ว่ากันไปเนาะส่วนเราผู้ที่ให้ในคุณงามความดีออกมาอย่างนี้แหละเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นกำลังใจให้กันผู้ที่ประพฤติดีรักในการสั่งสมบุญผู้ที่ปฏิบัติตลอดเนี่ยผู้ที่มาใหม่ในภายหลังมาเห็นตัวอย่างนี้ก็จะได้ไปประพฤติปฏิบัติต่อยิ่งลูกหลานของเราผู้ที่มาใหม่ในภายหลังนี้ก็ต้องอาศัยนี่แหละอาศัยผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นย่าเป็นยายนี่แหละได้ประพฤติปฏิบัติเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นตัวอย่างก็จะได้เห็นจะได้เข้าใจได้ทำตามก็อาศัยพวกเรานี่แหละเป็นต้นบุญต้นแบบของการประพฤติดีปฏิบัติชอบได้ข่าวว่ามาจากทางเมืองเลยโอ้หลวงพี่แต่แค่เกิดว่านี่ไปเชื่อหนึ่งกับเมืองเลยไปวัดนี่เรามีไปงานคุณยายอาจารย์ไปงานศพไปเผาอะไรไปสลายหลานมีโอกาสได้ไปคือว่าไกลพอสมควรอยู่เมืองเลยสมซื่ออยู่ที่ว่าไม่เมืองเลยไกลเมืองเลย
เป็นผู้ที่มีใจรักในการสั่งสมบุญจริงๆนะมีใจรักมีผู้ที่นำพามาขณะที่บ้านหลวงพี่เองเนี่ยน้อยมากขนาดจัดปริวัติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมีกี่คนนี้ไม่ถึง10 คนเลยซ้ำไปไม่ถึง10 คนก็เป็นสิ่งที่ทำให้คิดดูว่าคนเรามันก็เยอะอยู่นะแต่ที่จะหาโอกาสมาประพฤติมาปฏิบัติแบบเราอย่างนี้มันหายากไม่ค่อยมีต้องเป็นผู้ที่มีบุญจริงๆมีบุญเก่ากุศลก่อนเนี่ยได้สั่งสมมาดีแล้วเนี่ยเจอที่ไหนก็เขาชวนไปทำบุญกับไปคนที่ไม่มีอัธยาศัยแบบนี้ชวนลงไปชวนแล้วแต่หาข้ออ้างมาสารพัดอ้างโน่นอ้างนี่ไม่มาแต่ถ้าเปิดแววลงท่านนี่ไปไว้กันเด้เปิดแววคุณไปแต่15ไปเอาไปถวายเป็นตัวแทนหลวงพ่อไปถวายปัจจัยนี่ไอ้บอลกติกาก็คือว่าไปน้ำกันไปแบบใจใสๆอาจจะว่าได้สิ่งตอบแทนในอย่างนี้แต่ผมคือไปเอาลงท่านนี่ต้องบอกไปก่อนปรากฏว่าก็ไม่ไปนะก็ไม่ไปทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยความเคยชินหรือญาติโยมไม่ใช่เฉพาะพวกชาตินี้เนี่ยเราเคยทำมาหลายภพหลายชาติแล้วเราเคยประพฤติปฏิบัติแบบนี้เนี่ยจึงมีปณิสัยรักในการสร้างคุณงามความดีจากภพชาติที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็จึงเป็นเราเคยทำเหตุไว้ในปางก่อนก็จึงเป็นผลมาให้เราได้มีโอกาสทำบุญเพิ่มเติมบุญใหม่ให้กับตัวเราเองยิ่งขึ้นไปวันเวลาถึงแม้ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆแต่ว่าเราเข้าใจในความเป็นไปของชีวิตและขวนขวายเอาบุญกุศลคุณงามความดีให้เรายิ่งไปเมื่อถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตเราก็จะไม่กลัวอะไรแล้วทีนี้แบบเตรียมพร้อมแต่พร้อมกับผู้ที่จะเดินทางไกลเนี่ยโดยอาศัยอย่างเช่นวันนี้อาศัยนี่นะอาศัยเหตุอาศัยบุญกฐินมีพระอาจารย์นำพาประพฤติปฏิบัติในการฟังเทศน์ฟังธรรมตลอดคืนอันนี้ก็เป็นกุศโลบายเป็นวิธีให้เราได้สั่งสมบุญให้ยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีควรที่จะปล่อยว่าทำบุญให้ตัวเราเนี่ยเพิ่มยิ่งขึ้นไปถ้าเราจะไปรอแต่โอกาสไปรอแต่ช่วงที่ความพร้อมเกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้ยากแต่ถ้าทำไปเลยทำไปเลยมีโมมีอย่างมาส่วนไปเฮ็ดไปก็ต้องถามว่าถามมือนั้นถามมือนี้ว่ามีเงินว่ามีปัจจัยว่าปัจจัยพร้อมก่อนจะไปสิไปเฮ็ดดอกคุณมันก็ทำให้เราพลาดโอกาสไปก็มีเรื่องให้นายคิดอยู่เหมือนกันเรื่องโยมที่บ้านที่บ้านก็เป็นผู้หญิงรุ่นน้องอายุมาเยอะ40ต้นก็ทำแต่งานนะโยมทำแต่งานไปมารู้ทีหลังไปตรวจ
ถ้าที่โรงพยาบาลดีๆนะถ้าที่แกใช้ประกันสังคมในโรงพยาบาลเปาโลนะตรวจสุขภาพประจำปีก็ตรวจตลอดแต่ก็มาเจอพักหลังๆตรวจสุขภาพอีกเดียวเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ยังไม่ได้กลับมาทุกพี่ก็ได้คิดว่าอยากจะไปแนะนำเขาไปให้เขาได้เตรียมเสบียงแต่ก็ได้แค่คิดเพราะว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องกันจริงๆอย่างบางทีเราจะไปทำอย่างนั้นมันก็อาจจะเกินหน้าเกินตาเอาไปเพียงแค่ได้แค่แนะนำแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ได้ข้อคิดก็คือว่าอายุก็ไม่เยอะแต่มาป่วยเป็นโรคร้ายในทางพุทธศาสนาเขาว่าอย่างไรอยากโยมฟังเทศน์ฟังธรรมมาตลอดนะกรรมปาณาติบาตนะรวมวิบากกรรมการไปเบียดเบียนสัตว์เนาะเฮ็ดให้อายุสัตว์เฮ็ดให้ป่วยตลอด3 มื้อดี4 มื้อไปถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่แปลกแต่ว่าถ้าเราคิดมันก็มีความจริงอยู่นะแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยคนที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาสมควรแต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติมาจริงๆไม่เข้าใจหรอกก็พูดไปข้างๆครูเตียงไปข้างๆครูอย่างเราพูดว่าไม่ฆ่าสัตว์แล้วจะทำอะไรกินพวกสัตว์นี่ก็เกิดมาเป็นอาหารของคนอยู่แล้วเงินว่าจะโยกกอแดงสัตว์บางคนนี่ก็ขี้ตู่เหมือนกันนะเลยเข้าใจว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารลองคิดกลับกันดูว่าถ้าเขาคิดว่าคนเกิดมาเป็นอาหารเขาเป็นไงจางการกบนี่ซึ่งไม่กินพอใหญ่เนี่ยพอใหญ่นี่เป็นอาหารแรงข่อยแก่กบกินเลยก็เหมือนกันแต่ละชีวิตเขาก็รักเหมือนกันเพียงแค่เราเข้าใจไปเองสรุปไปเองว่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ยนกหนูปูปีกอะไรก็ตามที่มันกินได้ที่มันทานได้เข้าใจว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารของคนจะต้องตายตัวที่ผู้ที่กระทำนั้นไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นความเข้าใจของนั้นแต่ว่าในเรื่องของหลักธรรมทางพุทธศาสนาก็เป็นบาปเป็นกรรมปาณาติบาตเป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต้องต้องกับวิบากหรือว่าผลจากตรงนั้นจะทำให้เป็นผู้ที่อายุสั้นหรือว่ามีโรคมากในนี้เป็นต้นแต่คนที่เขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่ได้เรียนรู้เขาไม่เข้าใจแล้วก็โมมีเอาไปว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอาหารของเขาแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาจริงๆไม่ดูกรณีตัวอย่างไม่ได้ศึกษากรณีตัวอย่างก็จะไม่เข้าใจบางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ว่าเป็นไงโดนเขาโกงบ้างโดนเขาลักบ้างลูกลักบ้างเพื่อนโกงบ้างเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะวิบากกรรมเก่าอะไรมาส่งผลไม่ต้องเสียทรัพย์ไม่ต้องโดนเขาโกงโดนเขาลักอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นในการดำเนินชีวิตของเราควรที่จะ
ขวนขวายเอาคุณงามความดีไปอย่างนี้แหละอย่างที่มาทำอยู่ตรงนี้พี่เห็นพระอาจารย์ท่านนั่งไล่สวดบ้างนั่งเทศบ้างเขาโอ้ยมีแต่ยกมืออนุโมทนาว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากพอสมควรการที่จะมีผู้ที่มาพูดมาแสดงทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากการเกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าได้ยากแล้วการรักษาชีวิตให้ยืนยาวอยู่ไปเนี่ยก็ยากแล้วการที่มีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรมจากพระสมณเจ้าถือว่าก็ยากอีกเป็นความยากแต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับผู้ที่มีบุญนะผู้ที่ขวนขวายในกิจนั้นเป็นประโยชน์กับตัวเองขวนขวายในสิ่งที่เป็นเป็นธรรมนำมาให้ตัวเรามีความสุขโดยการที่มาทำอย่างนี้อันนี้จึงเป็นโอกาสที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันเพื่อปฏิบัติเป็นสิ่งที่หาได้ยากเป็นบุคคลที่มีโอกาสกว่าใครหลายๆคนที่จะมาทำอย่างนี้ ตอนนี้ก็พระราชินีเสด็จสวรรคตแล้วคนที่ตั้งใจจะไปดูหมอลำก็ผิดพลาดที่ตามกัน คนที่ผู้ที่เป็นเจ้าของงานจ้างหมอลำมาแล้วติดต่อวัดจำไม่ได้ก็ต้องเลื่อนออกไปหรือไม่งั้นก็ต้องเสียสละเป็นวัดจำอันนี้ก็เป็นในแนวของผู้ที่ชอบแบบนั้นแต่ผู้ที่ไม่มีใจไปอย่างนั้นก็มาแบบนี้เลือกทางเดินชีวิตของเราถ้าผู้ที่ได้ศึกษาก็จะเข้าใจในการที่จะประกอบเกียรติซึ่งนำมาสู่ความสุขในภายภาคหน้าก็คือการสั่งสมบุญทางศีลภาวนาในสิกขา3ที่ญาติโยมจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ตลอดเห็นว่าให้ได้มากก็ต้องให้ได้ตลอดทำไปจนรุนแรงทำไม่ไหวนี่แหละเมื่อพูดมาถึงตัวนี้ก็ทำให้นึกถึงคุณยายบ้านสนมบ้านนาดีก็ซื้อไม่ใหญ่ข้างหลอกคนปากเข็มคุณนี่แหละปวดวาสิกาแก้วดึงแรกๆผมจัดก็เพิ่มแล้วไปหาอย่างไรก็หานี่ถวายอยู่ในบุญตลอดแม้ประสบอุบัติเหตุขาหักนี่ก็ไม่ทิ้งบุญนะไม่ทิ้งบุญนึกถึงบุญอยู่ตลอดนะไม่ได้ไปหาในการของฝากมาฝากของมาหาจนนั่นแหละจนทำไม่ไหวแล้วก็ช่วงที่แกเสียชีวิตก็ไม่ได้ไปร่วมงานช่วงโควิดไม่ใช่พลาดบ้านหน้าดีรู้สึกเราคนใจหลายคนที่นั่งอยู่ในเมื่อกี้ก็เห็นอยู่แม่สมทรงเมื่อเราไม่เคยนอนเมื่อโอ้โหของแม่เราคือว่าเป็นต้นบุญต้นแบบกับลูกกับหลานดีๆเลยหายากคนแบบนี้ยังอยู่บ้านบางทีก็อยากให้มีอยู่หรอกนะครับยังคนหาท่านใดต้องอาศัยญาติโยมลีเดอร์เป็น
กัลยาณมิตรเด้ออยู่ดีมีแห้งปีหน้าเพื่อได้จัดปฏิบัติธรรมเรียนเชิญเด้อโยมตัวนี้ก็กำลังปรับปรุงต่อเติมสิเฮ็ดแทงน้ำแน่เฮ็ดของน้ำเพิ่มเติมของน้ำร้อนก็เป็นของน้ำแบบโบราณเนาะแบบนางยอมสมัยสมัยนี้มันจะของน้ำแบบมันเจ็บน้ำแบบเบาก็น้ำแบบเจ็บขาไปเพราะให้ญาติโยมทั้งผู้เกิดแต่มีกำลังใจเอ็ดแน่กำลังใจตัวทุกสิ่งทุกอย่างการที่จะเกิดเป็นนี่แหละก็ต้องอาศัยกันเนี่ยบุญดูบุญคนดีเรียกคนดีต้องอาศัยกัลยาณมิตรคอยที่ทางออกของทางถูกนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราท่านได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติเพราะว่าสิ่งอื่นมันก็เป็นเพียงแค่ประกอบเหตุให้ชีวิตเราในภพชาตินี้เนี่ยดำเนินเป็นไปตามกระแสสังคมกระแสโลกแต่ว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลยจะต้องวางไว้ไม่สามารถที่จะเอาติดตามตัวไปได้มีแต่บุญกุศลคุณงามความดีนะที่จะเป็นอุปกรณ์เป็นเสบียงในการดำเนินชีวิตของเราในสัมปรายภพดังนั้นในช่วงที่แข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังมีศรัทธาเต็มที่ควรที่จะควรไปเอาบุญกุศลคุณงามความดีให้มากหลวงพ่อสมภพพูดไว้เนี่ยเรามาอยู่ในโลกนี้คืออะไรโลกนี้คือสถานที่ทดลองของกิเลสและก็คุณธรรมเมื่อครั้งคราใดกิเลสมันฟูขึ้นมามันฟูเฟื่องขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ใจเราเนี่ยหมองใจเราคิดไม่ดีเหมือนคิดไม่ดีก็ส่งผลให้พูดไม่ดีทำไม่ดีแต่ว่าตรงกันข้ามบุญกุศลคุณงามความดีของเราเนี่ยมันได้โอกาสมันได้ช่องมันก็ตกผลให้เราเนี่ยคิดดีพูดดีทำดีก็จะสลับกันไปสู้กันไปสู้กันมาถ้าใครพลาดพลั้งทีเผลอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพ่งความฝ่ายหนึ่งจะพลาดแต่ถ้าคุณงามความดีของเรามันได้โอกาสได้ช่วงได้โอกาสส่งผลไปตลอดเนี่ยชีวิตของเราก็จะมีความสุขมันจะแม่ทิพย์อย่างเงี้ยอยู่ในบุญตลอดอยู่ในบุญตลอดดังนั้นเองก็มันเป็นโอกาสวันนี้เรายังมีเรี่ยวมีแรงอยู่วันพรุ่งนี้ไม่แน่หลายอย่างรวมกันแต่เราปัจจุบันนี่สำคัญที่สุดทำคุณงามความดีเพิ่มไปนั่นก็อนุโมทนาบุญเนาะกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมในค่ำคืนนี้เป็นผู้ที่ให้โอกาสกับตัวเองเป็นผู้ที่เข้าใจในการดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ขวนขวายหาสาระหาแก่นสารสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองเพราะว่าสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของเราสุดท้ายเราจะทิ้งไว้วางไว้ให้ผู้ที่อยู่ในภายหลังเป็นลูกเป็นบุตรเป็นหลานของเราเนี่ยได้บริหารจัดการต่อแต่ว่าเมื่อเราเดินทางไปข้างหน้าแล้วเนี่ยไปสัมปรายพบกันอะไรเนี่ยบุญกุศลคุณงามความดีของเราเนี่ยที่จะเป็นที่พึ่งเหมือนกับที่ตรงที่ได้ขึ้นเป็นบาลีไว้ปุญญานิพพานโลกัสสมิงปฏิทาหอมติไว้นะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ใน
โตหน้านะแต่นั้นนี่ไม่ได้พูดไว้ไม่ได้กล่าวไว้เลยว่าไรนาทรัพย์สมบัติสิ่งของข้าวของต่างๆจะเป็นประโยชน์เป็นความสุขของเราในโลกเบื้องหน้าไม่มีพระพุทธเจ้าพูดอย่างนั้นแล้วก็สุโขปุญญสัพพโยนการสั่งสอนคนนำสุขมาให้ไม่ได้ว่าเจ้ามีให้มีหน้ามีเงินมีทองเจ้ามีความสุขบางคนมีทรัพย์มากมีรวยมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีความแต่เรามาอย่างนี้เนี่ยมาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้มันก็เกิดความสุขความเบิกบานแช่มขึ้นแก่ใจนั่นก็ขออนุโมทนาในจิตอันเป็นกุศลที่ญาติโยมได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติในค่ำคืนนี้สุดท้ายนี้ก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือคุณของพระรัตนตรัยทานศีลภาวนาที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้สั่งสมมาดีแล้วนี้ขอบุญบารมีทั้งหลายจงประมวลรวมกันให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพละปัจจัยส่งผลบรรดาอภิวาทปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกคนทุกท่านจะมีความสุขกายสุขใจอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติให้ได้ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติให้ได้ที่สุดแห่งคุณสมบัติให้ได้ลาภยศสรรเสริญสุขความผลนิพพานคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบปฏิบัติธรรมก็ขอให้ความปรารถนาที่ดีงามของทุกคนทุกท่านจงพันสำเร็จเถิด สาธุที่เราได้ยินได้ฟังจากพระเพนั้นคือท่านพระอาจารย์ประยุทธ์วิสุทธโธเป็นพระรุ่นน้องที่มีอัธยาศัยมีน้ำใจไมตรีค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีอัธยาศัยปั่นน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของหมู่คณะพอสมควรได้เห็นอัธยาศัยตั้งแต่บวชใหม่ๆจนถึงปัจจุบันก็เพิ่งมีโอกาสได้ฟังธรรมท่านเหมือนกันนะเป็นธรรมที่ลึกซึ้งแต่เราตั้งใจฟังด้วยดีหรือว่าสัพโสสารพัตติปัญญาฟังด้วยดีจะเกิดซึ่งปัญญาได้ทั้งสองส่วนคือปัญญาหรือว่าปัญญาและเราทำทั้งหมดทั้งมวลจะรวมลงที่ความไม่ประมาทแต่ถ้าเราไม่ประมาทมองอนาคตชีวิตวันนี้ขี่รถจากจังหวัดเลยมาถึงสุรินทร์ได้ถือว่าโชคดีวันพรุ่งนี้ได้กับวันต่อไปปีหน้านานๆกันอยู่ดีไปเรื่อยๆสิเห็นหนาอยู่หลายคนแล้วเนี่ยแต่ยุคใหญ่ไฟมาแต่ยุคแรกๆแล้วมาไปทีนี้ไปถามหาก็เหลือแต่ยายเบียดเนี่ยไม่ยายเบียดก็ตายแล้วจ้ะยังเหลือแต่ยายเบียดเนี่ยไปฉลองโบสถ์ก็ถามหากลับบ้านเก่ากันไปกับหมดแต่สิ่งที่สำคัญที่อย่างที่ท่านได้บอกนะว่าเนี่ยไม่แน่ไม่นอนอยู่ดีๆก็โรคภัยไข้เจ็บก็มาที่พึ่งที่จะดีที่สุดก็คือทางด้านของบุญกุศลบางเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันมีอานิสงส์มากแต่เราก็อยากที่จะทำเราจะเรียนพรโยมที่หมอศิษย์เดี๋ยวรอก่อนท่านโยมด้วยรอจบข่าวท่านก่อนโยมพี่หมอศิษย์เป็นตัวเทียได้ยินเนี่ยมาไกลมาจากโคราชว่าจะมาดูผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็เพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศมาบดตัวไปสวิตมาน่าจะเรียนผ่อนโยมพ่อสรสถวายกระชอยเป็นหมูกลับแล้วเป็นแต่ถวายโยมนิตยามาถวายกฐินวัดนู้นไม่ใช่กฐินวัดนี้ฝากมาอาจารย์ว่าเป็นวันสิบวันมาถวายเองนะเนี่ยฝากมา1,000 บาทให้ได้ทำมาช่วงนึงดีเราก็สาธุพร้อมกันนะสาธุทุกเลยสาธุก็ให้ได้บอกเขาเลยมันแต่ก็เป็นสุรินทร์ได้เลยเงินคือเป็นพวกแล้วบุตรอย่าฟ้องก็ให้บอกเขาเลย
แต่ผมมึนผมมาถึงมีด้วยมีรู้ว่าอาจารย์ท่านไปตรวจอย่างไรมาพอดีก็ถ้านับจริงๆจากอาตมาอยู่แล้วก็เริ่มก่อตั้งแล้วก็ตัดสินใจอยู่จริงๆเนี่ยปีนี้ครบ20 ปีบริบูรณ์2 ศตวรรษก็ได้กันพระอาจารย์สมบัติทำไมให้มาครบรอบ10 ปี20 ปีแล้วก็บังคับยัดเยียดอาจารย์ต้องมาถ้าไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เริ่มให้อาตมาได้กลับมาบ้างในสมัยไปอยู่จังหวัดเลยพระองค์ใหญ่พระที่อยู่ที่วิหารก็เป็นแบบเดียวกันพิมพ์เดียวกันยันโตท่านเขาเป็นคนนั้นจะบังคับยัดเยียดไม่หรอกได้มาเทที่นี่จริงๆจะเทที่วังวิโมกข์เมืองเลยแต่ว่าที่ตรงนั้นยังไม่มั่นคงตอนแรกเจรจากับป่าไม้ก็ไม่ได้ก็ยังไม่ให้เช่าก็ทำเรื่องอย่างนั้นที่สุดก็ย้ายมานี่ก่อนพอย้ายมานี่ที่นั่นก็เช่าที่ได้ในการสร้างอุทยานสร้างวัดนิวถาวรปัจจุบันดังนั้นก็เลยได้มาหน้าที่ตรงนี้นะครับครบท่านพาออกวัดเคลื่อนที่มาที่นี่บ่อยผ่านไปผ่านมาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มในการก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ยังทำวิโมกข์ป้ายศูนย์เผยแผ่พุทธธรรมก็แกะมาตั้งแต่เมืองเลยถึงแกะมาจากวัดศรีอุดมวงศ์พ่อแบงค์นั่นลูกศิษย์เก่าแต่เนี่ยเป็นนักร้องอยู่แถวพัทยาชลบุรีแกะให้ในตับพรย้ายผู้ชายกันที่กันแต่ขอตัวเลยตุกหน่อยซีหน่อยเกี่ยวงานหรือจะต้องไปถอดไปทิ้ง3 โมงกลับมางานอะไรจะให้เพิ่มสมดุลทุกวันอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงอย่างนี้คือร่วมหรือว่าชอบนั้นชอบข้าวต้มก็เลยกินกับต้มยำมะสาวก็เลยกินกับก็เลยแซ่บเลยตั้งใจน้องจะดูยันทาวาริวหาภูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะมิวะอิโตตินังเวตานังอุปการปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังรปาจันโทปันนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังภาลาสาธุบารมีเด้ออยากลงเด้อในกราบบูชาคุณแล้วก็บูชาธรรมหัวหน้าของการพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุนี่มันเป็นพระอาจารย์ในสุดธรรมะเป็นประมุขเป็นประธานในการสุดท้ายโดยอัธยาศัยของท่านพระอาจารย์ปากหนักแต่ใจดีมันมีความใจก็ไปขอเทวดาโยมหรือเป็นตาโยมเกี่ยวสุดท้ายบอกด้วยความปรารถนาดีมาอยู่ด้วยกันจนพวกมักจะเป็นดีแล้วโมเมนต์ไม่จะคล้องกับพวกเราดีที่มันเปลี่ยนสีดำมากแต่ก่อนมันก็มีสีเหลืองแต่ไม่สีเหลืองห่วง
ไปอยากลองก็ได้ ได้เข้ามาเด้อนั่งที่เด้อที่ก็ที่ก็ที่ข้างหลังมันจุ่มเลยน่ะเอามาจะพายืนหมดยืนก่อนยืนก่อนยืนเนาะยืนเนาะอย่าบังกล้องเนี่ยถ่ายทอดสดไปทั่วโลกยืนเนาะไม่ต้องขยับอยู่ตรงนั้นยืนได้ไม่ต้องไปเข้าที่ได้ยอมเลิกคนไหนออกไปจากที่เข้าที่ก่อนสุรินทร์ให้สู้บ่ไม่ว่าสุรินทร์สินช้างใหญ่นี่เป็นสู้กับเขมรได้ยังไงอยากเข้ามาที่ข้างหลังเนี่ยเข้ามาเดินบอลเข้ามาแล้วที่ใครที่มันดังเองเข้าที่เดียวใครที่ออกไปข้างหลังเข้าที่ของเราเลยยืนหนอได้ยินว่ายายไม่พอตายหรอกมายืนก่อนยังไม่ต้องนั่งยืนเข้าไปใกล้ยืนหนอบาดด้วยยืนหนอยืนหนอดำยืนหนออยากขับหนอตามครับอยากกราบหนออยากกราบหนออยากกราบหนอตั้งส้นเท้าขวาเนี่ยกราบหนอหนึ่งกราบหนอสองกราบหนอสามดังๆไทยสุรินทร์น่ะกราบหนอห้ากราบหนอหกยืนหนอยืนหนอยืนหนออยากกราบหนอดูตาดูด้วยอยากกราบหนออยากกราบหนออย่างเงี้ยกราบหนอหนึ่ง6 จังหวะกราบมือขวาจับมือซ้ายไว้กราบหนอ4กราบหนอ5กราบ6ยืนหนอยืนหนอยืนหนอยืนให้ตรงที่บอกหรือว่าอาสนะยืนในข้างหลังพร้อมที่จะคุกเข่าลงได้ไม่ตรงอย่าไปนั่งอย่าไปเข้าเสือเข้าศาสตร์อ่อนแอไปเลยนะอ่อนแอกิเลสมันพาซิบข้างลูกยายนั่งเหยียดขาทำไมลูกยายสุรินทร์พี่จะพาไปเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนั่งสมาธิปฏิบัติเป็นอ่อนแอเวลาเขาไปซ่อนกุ้งซ่อนปลาไปหวานแหเอาปลาเนี่ยบอกกูแน่กูทากูแน่เฮ็ดบาปทากูแน่เฮ็ดบุญเนี่ยกูบ่ไหวเฮ็ดซัวกูบ่ไหวหรอกดีไปออกนั่งให้ตรงมาขยับตัวก่อนใช้เวลาไม่นานหรอกสัก3 ชั่วโมงดูดิว่าจังหวัดเลยนั่งแข่งกันใครมันแน่กว่ากันเคยสอดแจ้งว่าเคยสอดแจ้งกาฬสินธุ์เนี่ยกาฬสินธุ์เรียกว่าอ่อนอยู่เนี่ยพอพักเทศ2 กันกันนอนเหยียดยาวละเทศตลกสำไหนจัดเลยมันก็ไปดึงมีแต่เอาน้ำเทใส่วันเอาน้ำเทใส่ให้รู้ไอกิเลสเหยียบคอ
ไม่รวยคนนี้ไม่รวยไม่เจริญไม่ได้อะไรต่างหรือไม่มีความอดทนนั่นก็จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเด้อนะมันต้องใจแข้งขามันเป็นลูกคนรับใช้เอาต่อไปยืนทั้งหมดยืนเอามือเทินหัวไว้เทินหัวเอาผ้าพาดคอไว้เอาผ้าพาดคอไว้มือเทินหัวยอมแล้วค่ะสารภาพแล้วยอมเป็นเฉลยแล้วเหยียดเท้าขึ้นหายใจเข้าเหยียดเท้าออกหายใจออกพูดโถพูดโถพูดโถต่อไปเอามือมาจับหัวไหล่หมุนหัวไหล่หมุนมาหน้าแล้วค่อยหมุนหน้าหลังหมุนหน้า10ถอยหลัง10เป็นนกเพนกวินละพร้อมที่จะบินละมาได้ข้างหลังคนไหนหน้าหายใจนะสาธุขอให้เกิดเป็นงูเหลือมออกจากนี่เข้าน้ำงูเห่ากัดตายไปเกิดงูเหลือมคนไหนยืนตรงๆเข้าที่เข้าเบาะคนนั้นจะเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์มีผัวเป็นร้อยนางฟ้าผัวเป็นร้อยเลยเทวดาจะมีเมียเป็นพันเลยว้าวต่อไปคุณหมอก็มาบอกต่อไปทำไมเอามือจับท้ายทอยจับท้ายทอยตรงๆเนี้ยบิดซ้าย10ขวา10ซ้าย10ขวา10ซ้าย10เป็นแรกอึดต่อไปได้ย่างครบย่างหันหน้าไปทางโน้นต่อไปหันหน้าไปทางขวาซ้ายหันซ้ายหันหันไปทางฝาข้างฝาหน้าต่างซ้ายหันลงไปสลัดแข้งสลัดขาสลัดมือสลัดขี้เกียจเนี่ยใครมาสลาหลังนี้ขี้เกียจวัดเขาขี้เกียจตกอยู่ที่นี่กระแทกฟื้นกันกระแทกเท้าสลัดมือสลัดเท้าเตะเท้าไปต่อไปพอแล้วหยุดขวาหันต่อไปก็ชูมือขึ้นบนอากาศชูมือขึ้นแล้วก็เอียงไปแล้วดูป้าหลอดไฟสวยจังเอียงไปต่อไปตั้งมือแล้วก็เอ็นมาจับหัวเข่าจับหัวเข่าก่อนจับหัวเข่าจะไม่หมุนจับหน้าแข้งจับหัวเรียกว่าตีนจับเท้าขยหลังลงคนไหนไม่ถึงหลังแข็งจับไปต่อไปขึ้นมาทีละคืบขึ้นจับหัวเข่าจับขาจับเอวชูมือขึ้นเองเอ็นข้างหลัง1 2 3หัวด่วนไม่ต้องกลัวมีหมออยู่ต่อไปยืนมาจับหัวเข่าจับหน้าแข้งจับหัวเท้าขยับลงยืนขึ้นจับขึ้นมาเรื่อยๆต่อไปก็ค่อยๆนั่งลงยืนคุกเข่าลงมาใส่ปอกนั่งดีๆข้างหลังทำให้นั่งเก้าอี้หลายคนเลยล่ะอย่าเก้าอี้เผากันเลยนั่งอาสนะปอดนิ่มๆเนี่ยขยับมาแล้วคุณหมอก็ได้คุณหมอก็แก่แล้วนี่เรานั่งโต๊ะเยอะเนี่ยนั่งดีๆกันไม่คุยกัน
แล้วที่นั่งยาย90 หรือ 80อ่ะมานั่งก่อนเดี๋ยวจะพาเลิกหรอกจะพานอนปิดไฟนอนดูนี่ฟังเนี่ยไทยสุรินทร์จะกินหมากเนาะไทยเลยมากินหมากกินแต่พิซซ่ากราบองค์แสดงธรรมด้วยพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรม กราบผู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ในรัตนาใหม่ได้ยายพร้อมกันดี พระมาจาโลกาอิปาติสัมปาติกาอัญจาลิอานาทิวารังอายาจาทาสันตินาสันตาปาราชาอาชาติกาเฮเสตุธัมมังอายุกัมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ ๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัพพจังโสตโพธิเตขอน้อมน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้เสด็จพันปรินิพพานแล้วพระองค์นั้นสิ้นเก้าปราบคารวะพระมหาธีรานุธีระทุกรูปทุกวัดด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีตลอดญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ในค่ำของคืนวันนี้เป็นค่ำของคืนวันเสาร์ที่25 ตุลาคมพรุ่งนี้ก็26 ตุลาคมแล้วก็ประเทศไทยเกิดความสูญเสียอันยิ่งใหญ่สมเด็จพระราชินีแม่ฟ้าพันปีหลวงเรียกว่าเสด็จแม่ของในหลวงรัชกาลที่10ในสวรรคตแล้วก็ทุกทั่วไทยก็ไว้อะไรในรูปของFacebook ต่างๆเป็นสีดำๆเทาๆแล้วก็ไว้ทุก1 ปีแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆนั่นคือประเทศไทยก็ต้องมีชาติศาสนาและกษัตริย์ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นชาติไทยได้รับสมานธรรมสิ่งใดก็ไร้ผลแม้นชาติไปยับอับจนทุกคนจะไม่มีบ้านอยู่แม้เวลาเกิดสงครามสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ก็ต้องอพยพไปอยู่ที่นู่นที่นี่กันแล้วก็
ก็ต้องถอดบทเรียนหลายๆอย่างประเทศไทยใจดีเกินไปไม่ดีก็ต้องเข้มแข็งเหมือนการฟังเทศน์ต้องเข้มแข็งหายใจอึ๊บเพราะนั้นก็ในช่วงบุญกฐินของวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมบางมิโมกของอาจารย์สอนเพชรกลับมาทำทุกก่อนมาดูก็เป็นดอยปู่ตาเนี่ยเป็นตาญาติตาโอ้งูเห่างูจงอางเทียบกันนะเป็นโคนงูป่ะมีมาแล้วก็แกก็มักไปอยู่นี่มั้งให้อาตมาอยู่อาตมาก็น่าจะไม่อยู่ทีมแคบทำอะไรไม่ได้มันเป็นที่สาธารณะเป็นคนหัวเจ้าของยกว่ากดไลค์กดแชร์ได้ยอมเด้อหลายเฟซบุ๊กหลายแพลตฟอร์มอันนี้ของวัดศรีนวงศ์ใครมีสมาร์ทโฟนลองกดเข้าไปวัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียล YouTube แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนอันนี้มี7 คนหนึ่งแล้วก็ถ่ายทอดวิทยุไปทางจังหวัดเลยก็ให้ทิศโชคเข้าตอนนี้ก็มีที่ถ่ายทอดสดก็เห็นมีวัดอะไรที่เข้าไปกันนะที่มาอะไรบุรีรัมย์สายกรรมฐานเพราะว่าน้อยนี่เนี่ยแต่โชคกว่าน้อยคุณพัชรีคุณกิ๊กก็ไปอาจารย์มหาอะไรวัดจักรแดงอะไรพระราชหาพนอมเทศดีเลยจะได้คนฟังน้อยน่าจะเทศที่สนามบอลนะคนไม่เท่าไหร่ก็วัดอาจารย์เดชาอาสัพโพมาถ่ายทอดสดเนี่ยคนกับนอนหลายสลับแบบไงเมื่อคืนวัดอารามหลายกว่าแต่ก็ที่การขึ้นเวทีการนิมนต์ขึ้นธรรมาสน์อยู่ไกลเนรก็ทำงานดีอยู่พระก็อาจจะเบาเยอะไปนิดนึงแล้วต้องส่งครูบาอาจารย์ขึ้นธรรมาสน์ให้ไวขึ้นกว่าคือคนฟังมันอาจจะเซ็งนะพอผมนั้นลงปั๊บผมลุกขึ้นก็จะไวใช้เวลาประมาณ8 รูป 9 รูปก็สว่างต้นโยมแล้วก็วันหลวงพ่อบุญมาวิสารโทวัดเทริมิตรก็กำลังแสดงธรรมแต่ไม่ค่อยเห็นในเฟซบุ๊กดังนั้นของเราก็มีเรียกว่าการถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊กทาง YouTube แต่นี่เฟซบุ๊กไม่รู้มีปัญหาอะไรถ่ายทอดใน YouTube อย่างเดียวแต่ก็ดึงเสียงออกไปที่สถานีที่บ้านที่ฟังอยู่ใครฟังอยู่ก็โทรหาไม่ไปเด้อไม่ไปครบรอบก็เลยว่าอาจารย์สอนเพชรกับนิมนต์มาจริงก็นึกว่ามาแล้วก็เงียบปิดคุณนึกว่ามันจัดงานครบรอบ20 ปีเลยจัดโน่นจัดที่อะไรต่างแม้แต่ต้นกล้วยยังไม่มีเวลาเอาขึ้นเลยต้นกล้วยมันเป็นบุญกฐินหรือบุญอะไรมอกแม่บุญมอกแม่ถ้ามองอย่างนั้นเหมือนคนขี้ค้านจ้างงานศพเผาศพมันไม่เกี่ยวกันหรอกคนละงานกันก็ต้องมีคนมาทำเลยว่าถ้าเป็นที่วัดไม่ได้เพราะว่าอาจารย์โดยสอนมาตั้งแต่สมัยบวชสมัยใหม่ๆจัดงานต้องเป๊ะวางอาสนะก็เป๊ะผู้เสือก็เป๊ะอาจารย์มันจบคือเป็นอาจารย์ของอาจารย์อาตมาก็บวชไปทำไปบวชไปแกก็ว่ามันไม่แกก็พูดไปทำวัดสัญจรที่วัดหนักเนี่ยท่านอาจารย์สมบัติสมัยบวชในใหม่เนี่ยใช้ทำอะไรก็ใช้ไปบวชไปทำไปบวชไปคือว่าบ่นและทำแต่หลายองค์ไม่บ่นแต่ไม่ทำก็เลยทำงานได้เป็นท่านสมบัติพอใช้แล้วก็บ่นทำได้นะต่างๆแต่ถ้าก็ทำนะเลยได้ทำงานเป็นเพราะ
ราะท่านสอนปลูกต้นไม้ก็ต้องดึงเชือกปลูกวางแก้วน้ำก็ต้องดึงเชือกวางเก้าอี้ก็ต้องดึงเชือกดูเจ้าระเบียบนั่นคือเราก็ต้องเตรียมการเตรียมงานขอฝากญาติโยมนิดนึงเดี๋ยวจะลืมใครอยู่บ้านเนี่ยยกมือบ้านอะไรเนี่ยเราหลังวัดข้างวัดอะไรเนี่ยนะยกมือได้ดีไหมยกมือสูงโอ้แล้วแถวหลังวัดบ้านพ่อแม่ถึงเนี่ยมือลงเรารอวัดไม่ใช่รอวัดนี้วัดอื่นๆหลังหน้าวัดซอยต่างเราทำมาชมรมอาจารย์สังเกตชมรมคนรักวัดที่จังหวัดเลยก็ทำชมรมคนรักวัดคือก็ฝึกโยมแบบใหม่หนึ่งอาราธนาศีลอาราธนาทำเองสวดมนต์ให้เก่งเองเวลาอาจารย์สอนไม่อยู่โยมก็มาสวดมนต์ปกติเหมือนกับทำเหมือนอิสลามก็ทำอิสลามก็สวด5 รอบนะเช้าสายบ่ายเย็นคืนไม่เห็นมีพระไปสอนว่าทุกคนเป็นพระหมดเหมือนกับคิดศาสนาคิดวันอาทิตย์เขาเข้าโบสถ์กันเต็มไปหมดสวดมนต์ดีกีตาร์อะไรก็ไปอิสลามเขาก็ละหมาดวันละ5 รอบของเราจะไหว้พระอย่างวันเขาวันศุกร์วันอาทิตย์ของเราเป็นวันพระเนี่ยเอามาวัดเนี่ยนะมากับที่มีโต๊ะมากับมีโต๊ะจังหันจังเป็นหาโต๊ะว่าเสร็จถวายทานกับพระอีวินาสการเรนะอย่างภาคกลางเขาว่าไงหรือเปล่าภาคกลางเขาว่าคนเดียวอิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมะธัมมังปูเชมะสังฆังปูเชมะอลังสัมมาเขาว่าคนเดียวแล้วก็ราชนศิลป์เขาว่าคนเดียวไม่ยอมกันเตวิสุงรักขณาทายะอาราธนาพระปริกะวิปติปหายะสัพพสัมมติไอ้หมอนี่ปวดท้องเข้าห้องน้ำต้องนั่งรอมันนั่นน่ะต้องนั่งรอไอ้พวกเป็นหมอนี่ที่ว่าเนี่ยของอีสานเราไม่ต้องฝึกให้ว่าพร้อมกันเลยอีกคนหนึ่งลุกไปเข้าห้องน้ำปุ๊บก็ว่าได้เหรอเมตออกเป็นวันพุธเท่านั้นนี่ก็ว่าได้พระมาจาโลกาสอนต้องให้ได้ทุกคนเนี่ยที่วัดอาตมาก็สอนไม่ชีซ้อมแต่ยังไม่ค่อยออกกล้าไม่ชีหันธรรมยานก็ต้องได้เนรก็ต้องหันได้เหตุเมตตาได้นั่งสมาธิขึ้นกรรมฐานได้เหตุเมตตาได้เวลาหลวงพ่อไปอยู่อาเนรจัดการให้พาไม่ชีทำวัดพระพิสุทธิ์กุศลากลับมาก็เอาวันนี้สวดกุศลานั่นเองนะจบบทคาถาสิเมวันนี้สวดเจริญพุทธมนต์ถ้ามีเวลาก็ใส่ธรรมจักรไปด้วยมันก็พาไม่ชีสวดได้เนี่ยในหน่อยนะถ้าเราฝึกนะยกเว้นเราไม่ฝึกมันก็ไม่ได้ฝึกยอมว่าของเราในว่าอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปุเตว่าพร้อมกันก็ว่าได้ใครลุกไปครึ่งหนึ่งอีกพื้นที่อยู่ก็จะว่าได้ไม่ต้องไปรอกันเอาถวายทานก็ต้องว่าพร้อมกันถวายทานไม่ใหญ่ก็ต้องว่าได้ที่วัดนี่ถวายทานถวายสังฆทานเหตุเมตตาเนี่ยเป็นว่าเอาอิมานิมยังมันเตอิมานิมยังปฏิสังฆทานานิสัพปริวารานิภิกขุสังฆสัพก็ต้องว่าให้ได้แต่มันจะไม่ต้องไปมันต้องมีผู้นำเป็นไกด์เฉยแม้แต่วัดธรรมกายเขาเอากฐินมาถวายอาตมาบอกที่นี่ให้ว่าไม่ต้องอธิษฐานนะให้ว่าเหมือนกับที่นี่จับผ้าขึ้นมาอิมานิมัจยังมันเตสัพปจิวารานิปฏิทุสังกัสสะว่าเอากระหึ่มมันมีพลังอย่าไปว่าคนเดียวเห็นไหมเวลา
ในหลวงถวายกฐินพระราชินีถวายกฐินสมเด็จพระเทพถวายกฐินสาธุวงศ์ถวายใครพาใครนำท่านได้เห็นไหมท่านว่าเองนั่นน่ะท่านว่าเองถวายพระป่ากฐินท่านว่าเองนั่นน่ะมีแต่เราว่าตามท่านนี่แหละเหมาะแม่ตามท่านไปแม้แต่สมเด็จพระเทพเวลาเข้าบวชวันวิสาขมาฆะเพื่อจะนำสวดมนต์องค์ใดพระสัมพุทธเพื่อก็ว่านำไม่มีใครไปนำท่านเลยนะนั่นคือเราต้องเปลี่ยนระบบการสอนใหม่เด้อแล้วก็ชมรมพลวัตก็ช่วยอาจารย์สามเพชรเนี่ยศาลาเนี่ยขาดการถูกระจกต้องช่วยกันคนในบ้านเราเนี่ยหรือว่าจิตอาสาที่มาจากตลาดมาอะไรบ้างมาวัดช่วยกันทำบุญกิริยาวัตถุ10 ประการเนี่ยไม่ต้องมานั่งสมาธิสวดมนต์มันจะได้บุญบ่แมนได้ใหญ่ฟังดีๆบุญกิริยาวัตถุ10 ประการเนี่ยทานทำไมให้ทานมีทั้ง3 อย่างธรรมทานอมิสทานซื้ออะไรมาเนี่ยเงินเรียกว่าอมิสทานเนี่ยอามิสธรรมทานเนี่ยให้ทำไม่ว่าให้ค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นเป็นธรรมทานแล้วก็อภัยทานโกรธกันเกลียดกันก็อภัยให้ซึ่งกันและกัน3 อย่างศีลไมยรักษาศีล 5รักษาศีล 8เดี๋ยวมีเวลาตาฟังเทศดูมองอาตมาแต่หลับตาแล้วมันไม่ได้เข้าได้หลับยึดศีลไมยภาวนาไมยภาวนาแปลว่าพัฒนาถ้าเป็นอบตพัฒนาหนุนทางภาวนาภาษาพระเรียกว่าภาวิตาโพธิกตาภาษาฝรั่งว่า development พัฒนาแบบไม่หยุดแล้วต่อเนื่องพัฒนาโยมก็มาอัปปะจนามัยก่อนน้ำทำตนเจอกันเนี่ยไหว้กันยอมมาจากบ้านน้องมาได้เจอกันโอ้ยอมมาทอยิ้มไหว้อะไรก่อนน้ำทำตนสวัสดีจ้าสวัสดีก้ามาถึงงานแล้วยังกินข้าวกินน้ำหรือยังตอนรับกันยอวทยิ้มไหว้ทักทายพร4 ประการแน่เนี่ยที่พระก็ให้ตอนปิดเนนบิณฑบาตเมื่อกี้เห็นบ้านเราใส่บาตรพระให้พรไม่ยอมฮะอภิวากัตตาโลจริงๆให้พรพระอาบัตินะอายุวันโตก็อาบัติจริงๆไม่ต้องให้ไปบิณฑบาตเดินสายน้องพรไม่ต้องเขาไม่ให้เลยสายนู้นก็ไม่ให้พรพอให้พรปั๊บเนี่ยพระจะเป็นอาบัติเสกีย้อย75มันจะมีอาบัติคือว่า1โยมใส่รองเท้าโยมใส่เฉียงเท้าโยมกลางร่มโยมไม่พร้อมและพระยืนไม่เหมาะต้องถ้าจะให้พระให้พรหรือจะรับถวายสังฆทานหรือถวายพ่อแม่ตายนะเอาโต๊ะตัวพระมา3 รูปเอาโต๊ะตั้ง3 อันได้พระนั่งถือบาตรเลยญาติโยมรับพรนะจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุสุขังพลังนิยมจะสวดนะจะท้าบดีวะห้ากับว่าไว้อย่าไปยากหลายบางทีไปเจอบางบ้านแม่ดึงเป็นเจ้าบ่าววันนั้นโดนยัดขาประมาณ10 บ้านกลับถึงวัด7:30ทรมานพระโคตรไม่ต้องให้ศีลพระศีลเนรแหว่งดีไหมล่ะเอาศีลพระเศร้าหมองมากับศีลพระบริสุทธิ์อะไรเดียวกันไม่ออกเวลาไปซื้อเสื้อสีขาวมีจุดด่างดำมีสีน้ำหมึกตกในเสื้อจุดหนึ่งยังจะซื้อมาเสื้อตัวเนี้ยบอกเสื้อเอาตัวไหมไปซื้อถั่วฝักยาวมีแป้วซื้อไหมไม่เอาฝักเอากำไหมมีแตงกวามีแตงเป็นรอยแผลเอาไหมล่ะไม่เอาแล้วพระเป็นแผลพระเป็นด่างเอาไหมล่ะเจ้าบ้านก็ไม่อยากได้พระบริสุทธิ์อยากได้พระศีลดีสมาธิดีอะไรดี
เนื้อนาบุญที่ดีเป็นว่าเพราะฉะนั้นอย่าบอกพระให้พรมอมไม่ต้องให้พรหรอกมอมอาบัติโยมใส่บาตรโยมไม่ได้บุญแล้วไปพระไปให้ที่วัดพระไปให้ที่วัดยะถาสักขีเหมือนเดิมปฏิสังขายโยพระก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะพระที่ไม่เข้าใจเราเรียนรู้มาจะเจอดีกว่าอ่านเรียนมาก็เจอเนี่ยแม้แต่พระเนี่ยในพรรษาเนี่ยในพรรษาพระบอกโยมต้มไก่ไปเด้อได้ปะไม่ได้ไม่ได้โยมเนี่ยอาจารย์ตอนเพชรจะเพิ่งฉันข้าวเด้อโยมจะต้มไก่น้ำดำมาเนี่ยพอเขารับประเคนปั๊บตักซดปั๊บอาบัตทุกคำเลยนะแบบกินข้าวเลยวันนั้นกินข้าว20 คำก็อาบัต20 ครั้งอ่ะห้ามบอกอาหารอย่างสายป่าสายบ้านสายอะไรอ่ะสุรินทร์นี่ก็มีอะไรนะขันติอโศกกินเจไม่มีกินเจฉันเจก็อาบัตสังมันสันแล้วก็อาบัตฉันเนื้อก็อาบัตฉันผักก็อาบัตพอเราเจตนาตั้งใจจะฉันเนี่ยเอานี่มาฉันอะไรไม่อาบัตหรอกฉันภัตตาหารไม่อาบัตนิมนต์พระพุทธเจ้าฉันภัตตาหารเพลงเช้าภัตตาหารข้าวภัตตาหารหวานแต่เราไม่ระบุชื่อว่าอาหารนั่นคืออะไรบัวลอยใส่หวานระบุไม่ได้ผัดซีอิ๊วแกงส้มขนมจีนอะไรเงี้ยระบุไม่ได้ในภาษานะปราบใดยังไม่ได้รับกฐินถ้ารับกฐินแล้วเนี่ยปรมาณัโภชนะอาหารนั่งฉันรวมกันได้รับหลังรับกฐินแล้วไปไหนไม่ต้องบอกลาเอาผ้าไปผืนเดียวเก็บอะไรจีวรได้ของพระนะแต่ของโยมได้อยู่แล้วแหละโยมก็ได้อยู่สุวรรณตาสุขันธานามเกิดพันไหนกับผิวพรรณงดงามมีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่อยู่ก็เป็นสุขตายก็เป็นสุขนั่นคือรักษาเนี่ยบุญกิริยาวัตถุภาวนาเรียกว่าอะไรนะอ่อนน้อมถ่อมตนอันที่5วายาวัจจะไมบอกญาติโยมชาวบ้านมากวาดมาถูล้างห้องน้ำเวลาพระน้อยอยู่เป็นองค์2 องค์เนี่ยโยมต้องออกมาช่วยกันวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันพระวันโกนเนี่ยหรือวันเสาร์โยมมาอะไรมาไหว้พระกันเนี่ยก่อนที่จะไหว้ทำล้างห้องน้ำก่อนกวาดลานทำกวาดทางเดินจงกรมไว้ตีตาดกวาดตาดช่วยกันเงี้ยหนึ่งวันสายวัดป่าเขาสะอาดโยมเคยไปสายน้องพงไหมแถวเนี้ยเคยไปไม่โยมวัดเขาสะอาดไหมจ๊ะฮะเคยไปวัดธรรมกายไหมไม่เคยไปดูนะแล้วเขาสะอาดไหมใครเคยไปวัดธรรมกายยกมือสุรินทร์สะอาดไหมห้องน้ำสะอาดไหมทำไมเขาสะอาดแล้วทำไมเราทำไม่ได้เพราะเราขี้เกียจไปเห็นก็มาแล้วไปรับเงินก็มาแล้วกลับมาไม่พัฒนาวัดบ้านเจ้าของขี้เกียจก็เห็นแต่เงินนี่แหละห้องน้ำก็สะอาดขยะก็วางเป็นที่เป็นทางว่าทำได้ที่นั่งแบบบางทีมันเป็นนิสัยฝึกนิสัย5 ห้องคุณธรรมเขาสอนไม่5 ห้องคุณธรรมห้องครัวห้องน้ำห้องนอนห้องสมุดหนังสือและห้องอะไรอีกนั่นคือต้องทำฟังดีๆอยู่ฟังแล้วเราเอาไปทำฟังธรรมะก็เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็บ้านเจ้าของมาอยู่มาวัดทำที่วัดกลับไปบ้านห้องพระก็ต้องสะอาดห้องครัวก็ต้องสะอาดห้องน้ำสะอาดเหมือนวัดกับบ้านเหมือนอยู่ด้วยกันเลยคือใครก็แล้วแต่ทิศแปลว่าบัณฑิตปฏิบัติตามคนที่พระบวชมาแล้วสึกออกไปก็ต้องไปทำแต่งการบ้านเสร็จแล้วอะไรวายาวัจจะไมขนขวายปัดกวาดเช็ดถูปัดจับเกี่ยวจับใจต่างๆช่วยพระมาแล้วช่วยกันแล้ววัดของเรา
ถ้ามีคำกรว่าวัดของเราใครไหนเล่าวัดของเราใครไหนเล่าเขาจะสร้างวัดจะล้างถ้าพวกเราหลีกปีกตัวหนีล้างแน่นอนบ้านกับวัดต้องรวมกันสามัคคีบ้านจะดีบ้านจะดีวัดสว่างผู้ฟ้าเอ่ยถ้าขัดกันเป็นไงบันไลแน่นอนทั้งสองทางมันก็คือทำยังไงให้วัดมันดูดีบางเข้าไปกุฏิมันคล้ายๆขาดความทำความสะอาดของวัดศรีนรงค์พยายามทำพยายามบอกพยายามน่ะมีแม่นิรันดร์ทำอยู่แม่ชีทำต่างศาลาวัดศรีนรงค์กวาดศาลาลงตัวบนโบสถ์เว้นวันต้องอาจกวาดทุกวันถูทุกวันใครเข้าไปก็สะอาดห้องน้ำก็ต้องสะอาดเป็นตาขี้เป็นตาเหี้ยวเป็นตาขี้เป็นตาเหี้ยวกวาดทุกวันเห็นไหมว่าธรรมกายเนี่ยคนใส่ทองก็ยังใส่ทองใส่เหรียญใส่สร้อยขอญาติ5 นาทีล้างห้องน้ำเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีก็ยังมาล้างห้องน้ำยังมาบางคนขี้แล้วไปล้างเสื้อโอ้มาล้างทองคำแล้วว่าเก็บเงินเก็บทองเห็นไหมเก็บขยะโยมก็มาเก็บเงินเก็บทองวัดของนี้หมกว่าฝากไปได้โยมได้ฝากไปได้อย่ามาทีหลังมันสะอาดไปได้ไม่ใช่ว่าห้องน้ำแต่ใช้ไม่ใช้ก็ต้องทำความสะอาดมีกี่ห้องต้องทำวันเป็นวันทำไว้ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วงูอยู่ข้างบนคือเราสร้างตอนสร้างมันก็ไม่ยากแต่ตอนสร้างเสร็จแล้วที่จะรักษาให้มันสะอาดทุกวันยากแล้วเราต้องปลูกนิสัยสันดานของคนในหมู่บ้านด้วยมีวัดแล้วก็ต้องนั่นไม่ใช่ว่ามันต้องร่วมกันวันโกนเด็กนักเรียนวันศุกร์พอดีหรือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันว่างพาเข้ามาปลูกนิสัยเจนใหม่เจเนอเรชั่นใหม่ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนอาจจะขี้เหล้าเมายาปล่อยมันตายก็เอาเจนใหม่รุ่นใหม่มาพัฒนาศาสนาเรามันมีคู่แข่งโยมมีทั้งพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูแล้วจะมีลัทธิที่ไม่เข้าวัดเข้าวาพอพระไม่ดีพระพอเซมาเตะซ้ำเตะไปคางเนี่ยซื้ออาจารย์เอี่ยมบ้านจากมีโรงทานหลายโรงเหลือโรงเดียวเนี่ยบางคนดูข่าวหลายดูข่าวพระดูข่าวเจ้าอินมากเคยใส่บาตรอยู่ทุกวันพอดูข่าวไปดูมายายหายเลยเนาะไม่ใส่บาตรหายไปมาสืบว่าอ้าวไม่ใส่บาตรเสร็จแล้วดูข่าวหลายดูพระห่างจากวัดเราประมาณสัก500 โล600 โลดูไปดูมาก็อินไปกับข่าวดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ต่างพระที่วัดบ้านเราก็ทำวัดสวดมนต์ตรวจตาโน่นนี่นั่นปกติแต่อยู่ๆยังไม่ใส่บาตรนะดูแลอินพระก็ไม่มีความผิดอะไรเลยพระบ้านเราแต่โยมไม่ใส่บาตรเพราะดูข่าวว่าพระเหมือนกันมันก็เหมือนกันใครไม่เหมือนกันไม่ออกเหมือนกันไหมมีหู2 หูมีตา2 ตามีปาก1 ปากมีแขน2 แขนมีนิ้วแขนละ5 นิ้วเห็นไหมมีขา2 ขาเหมือนกัน1 สมอง 2 มือแต่เมื่อใครประพฤติผิดเมื่อมีวิบากกรรมให้เองต้องออกไปกรรมมุนาวัสติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใครกรรมมันเราไม่ได้ทำเราก็คิดดีทำดีพูดดีต่างๆทุกองค์กรมันก็มีพระดีไม่ดีแหละโยมแต่เราพยายามรักษาเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเห็นไหมพระพุทธเจ้าก่อนท่านจะปรินิพพานอยู่ก็นอนอาตมาก็พูดตอนเย็นพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเห็นไหมครูบาอาจารย์พาไปอินเดียบ้างอะไรบ้างที่เคยไปอินเดียถ้าเราไปแล้วเราไม่ได้ศึกษาไปแค่ไหว้มอกไม่แม่มันก็ได้เท่านั้นเนี่ย
แต่เราต้องศึกษาอ่านพุทธประวัติก่อนไปว่าที่ไหนก็มีอะไรแล้วว่ามันก็ต้องสงสัยว่าตรงนี้ใช่ไหมที่พระพุทธเจ้าได้รับข้าวพระญาติจากนางสุชาดาเนี่ยก็ไปดูแล้วเราก็จะดูเรื่องราวตอนนี้พระเจ้าตรัสรู้หลังจากได้ฉันเสร็จแล้วเอาถาดลอยไอ้ฐานแล้วกลับมานั่งและบรรลุธรรมเมื่อบรรลุธรรมนั้นเนี่ยมันก็มีความสุขไม่อยากสอนใครแล้วท่านก็เสยบุญสุขแห่งละ7 วัน7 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 ที่รวมแล้ว49 วันท่านประพฤติปฏิบัติไม่นอนไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเพิ่งกินอะไรโยมยายสุรินทร์กินย้ำเพิ่งกินย้ำกินปีติเป็นอาหารไม่ใช่เพลงนะไปลงนรกเธอครับถ้าจะลงโทษเธอกินผู้ชายเป็นอาหารเนี่ยกินผู้ชายเป็นอาหารถ้ากินปีติเป็นอาหารไม่หิวไม่กระหายไม่เหนื่อยม่วนภาษาอีสานนะครับม่วนเกิดปิติเกิดความสุขโยมเคยเป็นไหมล่ะปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติธรรมแต่นั่งสมาธิเนี่ยหลับตาลงไปแล้วคล้ายตัวเจ้าของลอยมีไหมเคยเป็นหรือยังลอยบนติดอาคารที่ลืมตามาอยู่ที่เก้าเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นอุปทานบ้างเป็นจิตสำนึกบ้างอะไรต่างๆสำหรับคนใหม่นะแต่คนเก่ามีแต่หลับนั่งพบคนมีแต่หัวแบบงับนั่นคือปีติเราก็ต้องเอาปีติแค่ฟังเทศน์สัมนี้ยังไม่ถึงไรจะนอนแล้วไม่อยากจะนอนแล้วเนี่ยนะสาวคนไหนนอนขอให้เกิดเป็นงูเหลือม500 ชาติไปหากินหมาน้อยนะคนไหนนั่งตรงโต๊ะขอให้เป็นเทวดานางฟ้านางสวรรค์มีผัวเป็นหมื่นมีวัดหนึ่งใหญ่วัดแถวใหญ่เนี่ยหลวงพ่อแกน่าจะปล่อยวางออกพรรษาก็จะมีปัจจัยมีสังฆทานก็ให้ไม่ออกจำศีลแล้วไปถวายปกติไปหาพระอย่าไปคนเดียว2 คนต้องไปอย่างน้อย3 คนขึ้นไปเป็นพระหนุ่มเท่าต่างมันจะคุมอาบัติได้นิดหน่อยหรือว่าเอาเด็กผู้ชายไปด้วยหรือว่าตรงนั้นก็มีผู้ชายอยู่กับไปแล้วก็ต้องพระเราก็ต้องห่มผ้าเรียบร้อยห่มผ้าห่มเชียงห่มรองหรือว่าเอาผ้าทุกคนเสียงบ่าไปแล้วก็จะมีเขาถวายของก็ต้องเพื่อนในมีผ้าใช่ไหมแล้วก็เอาผ้าขาวเราให้ท่านจับรับเอาเขียนก็ได้อันนี้หลวงพ่อมันเอาอย่างเดียวลงไปถวายสังฆทานนี่ออกไปขอพ่อแม่หลวงพ่อขอพ่อแม่ออกพรรษาแล้วอัศเด้อเอาว่าเกิดชาติหน้าฉันได้ขอให้ผัวให้หลายโอ้ยหลวงพ่อครับแม่ว่าซะเนี่ยมันเป็นไม่ใช่คนผมถ้าเป็นคนอื่นเขาฟ้องหลวงพ่อตายเลยเนี่ยฟ้องวันไหนเนาะเนี่ยแล้วก็เวลาถวายไอ้นั่นถวายซองเอาอีซองไปถวายก็ไม่เอาอื่นรับผ้าอะไรนี้จีวรก็ไม่ห่มนุ่งอังสะตัวเดียวโชว์หัวนมลำปีแล้วก็เอายกข้างนอกจะถวายปัจจัยถวายปัจจัยเพิ่นยกอะไรวะเอาตีสบงขึ้นมารับเสยสบงเจ้าของนะตีแล้วก็ตีสิ้นนะยกสูงยายเห็นว่าหูว่าหูน้อยอยู่นี่แม่ป้าหลวงพ่อวันไหนเนาะเนี่ย
ลืมตาเอาหนังก็ติ๊กไว้อีกขนาดไม่ออกแถวนี้ไม่มีนะโยมนะถ้ามีก็ต้องบอกท่านพอไปห่มผ้าก่อนไปห่มผ้าผ้าไม่ได้คือผ้าน่ะไม่ได้เดินกับโยมน่ะโยมผู้หญิงเข้าไปแม้แต่คนเดียว2 คน2 คนน่ะไม่ได้ห่มจีวรน่ะเป็นอาบัตินะเป็นอาบัติด้วยต้องห่มจีวรแล้วนุ่งอาสาตัวเดียวรับประเคนแต่ญาติโยมก็ไม่มีอะไรรับเอาตะบงเดมารับแล้วก็ยกสบงสูงๆแบบไม่ออกเงียบเซ้ยนิ่งปมปากไอ้ที่ปมปากเห็นอันนี้ว่าแบบตรงๆเลยนะพระไม่ออกเหมือนกันไม่ออกมาวัดไหนนุ่งผ้าถุงเนี่ยเอาปลายสิ้นผ้าถุงเนี่ยผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้สาวก็ได้ไม่เอานุ่งสั้นผมสั้นแบบมากราบงอกเงี้ยแล้วก็ยกขาขึ้นเงยหลายก็เอานี่เนี่ยไม่เอาผ้าปิดว่าหลวงพระนะครับพระก็เห็นตัวพระเห็นพระก็ไม่ปากเลยพระนิ่งเลยเป็นที่มาว่านั่งเป็นพระเห็นไม่ออกเห็นของพระนั่งนิ่งเนี่ยไม่ออกนั่งเป็นพระเห็นของพระนั่งนิ่งจ้ะโอ้ปากอะไรถ้าปากไม่รู้จักก็ขยับจ้ะรับไปได้เบิ่งจ้ะไม่ได้เลยโยมเด้อทำก่อนผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่นะพระบวชใหม่บวชเก่าทำก่อนหลวงพ่อนะอาตมาเนี่ยพระในวัดเนี่ยขนาดแล้วขนาดอีกด่าแล้วด่าอีกเนี่ยแม้แต่ไม่เน้นผมผ้าดีๆโยมพ่อโยมแม่มาเยี่ยมผมผ้าแล้วกันนั่งสูงให้แม่นั่งต่ำเดินพรโยมแม่เดินพรโยมพ่อว่าไปเลยอย่าไปคับผมไม่ได้นะฝึกสอนพระพุทธเจ้าก็ต้องไปนั่งอย่างสีกามาเนี่ยโยมเมียนะแต่ว่าบวชมาเนี่ยบวชมาไอ้เมียก็พระก็ไม่ค่อยรู้อะไรหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสไอ้นี่ก็บวชเป็นหลวงพ่อมาอยู่วัดหลวงพ่อก็ไม่ค่อยรู้เจ้าอาวาสอันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เพิ่นสงสัยว่าบวชพระแล้วเวลาโยมโยมสีกามาแล้วโยมภรรยามาเนี่ยจะพูดยังไงก็ไม่มีใครสอนแกก็คิดเอาเองว่าเดินพรโยมเมียพระแล้วเมียก็ไม่รู้หาเหวอะไรไม่เคยศึกษาไม่เคยเล่าเรียนไม่เคยไปถามคนนู้นนี้ว่าเราสามีบวชแล้วเราจะคุยสามีว่าไงอันนี้ก็นมัสการหลวงผัวโอ้ยไม่พอได้มันก็ต้องศึกษานิดหน่อยแม้แต่สีกาก็แต่เมียมากับเดินพรโยมเดินพรโยมสีกาก็ยังพอว่าได้อยู่แต่ก็จะมีคนนั่งอย่างมีพระหลวงตานั่งด้วยกันมีเนรน้อยนั่งด้วยกันอย่าไป2 ต่อ 2ก็ปรับอาบัติได้อีกโอ้ยบวชนานแล้วก็คิดถึงเรียบร้อยเลยอาบัติสังฆาทิเสียจะตายเนี่ยบวช7 วันก็สึกแล้วเนี่ยเอาสังฆาทิเสียกลับไปบ้านทำมาหากินมันไม่ขึ้นเนี่ยมันต้องศึกษาพอสมควรแล้วและภรรยาก็ต้องอ่านหนังสือบ้างอะไรบ้างเวลาถวายหลวงผัวนะนักซื้อน้ำก็ได้หลวงผัวไอ้ไข่ข้าวปล่อยหิ้วไปขี่มาไปไปหิ้วไปกับหาผ้าหาแพรนะครับประเคนเนี่ยแม้แต่หลวงเมียมาก็ต้องแบบจีวรเรียบร้อยรับประเคนไม่ใช่มันต้องสาตัวเดียวเป็นเวลาพูดเคยการประสานผิดไปหมดเลยทำให้มันรวนไปหมดเลยสังคมพระเนี่ยนั่นคือได้ไม่ออกสุรินทร์ได้ตาเวลาสามีบวชจะเรียกว่าอะไรนะหลวงผัว
นะหลวงพี่ก็ได้เรียกเต็มดีๆเรียกถูกต้องพระคุณเจ้าไม่ต้องพระบนใหม่ให้เรียกพระคุณเจ้าไม่ต้องเรียกหลวงพี่ไม่ต้องเรียกหลวงพ่อไม่ต้องเรียกอาจารย์มันเป็นอาจารย์ไม่ได้เรียกพระคุณเจ้านะพระคุณเจ้าเขากล่าวว่าพระบนใหม่เจริญพรโยมเจริญพรโยมเมียไม่ได้เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นคือต้องเรียนรู้กันนะแล้วคนเก่าๆคนเข้าวัดจากการคือวาสกพระพุทธเจ้าปรินิพพานนอนพังงาบดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายพิสุณีทั้งหลายวาสกคือผู้ชายวาสิกาคือหญิงเราเขาฝากศาสนาพุทธไว้กับพวกเธอช่วยกันดูแลนะดูแลเรื่องธรรมเรื่องวินัยเนี่ยทำแต่วินัยเป็นตัวแทนของพระศาสดานั้นคือต้องอย่าไปหาเบ้าแล้วพระพุทธเจ้าได้ไหมโยมเนี่ยพระพุทธเจ้าโยมอย่าเอาแป๊บเอาสบู่มาถวายประมาณนั้นจะถวายเพลเวลาเท่าไหร่ว่าอย่าไปเรียกหลวงพี่ก็คิดอีกแล้วแหละมันมีใจกับกูก็หลงมาหลวงพ่อก็แก่ไปพระนี่ก็ถือได้แต่การสอนเพชรเด็กไปเติมน้ำมันก็เรียกหลวงพ่อแต่แกไม่เติมแล้วแกจะขี่ไปปั๊มอื่นนะถ้าเรียกหลวงพี่แกมถังน้องอาตมาเติมเรียกหลวงปู่เติมเท่าไหร่100จะไปจอดปั๊มหน้าข้างหน้าไปเจออีกอันหนึ่งเจอออกผู้สาวหน่อยเนี่ยหลวงพี่เติมเท่าไหร่ครับเต็มถังมันเบ้าดีอ่ะนี่เบ้าหลวงปู่ขาอ่อนเลยกูยังไม่แก่ปานนั้นยังลงรถเดินเองได้จะมีไม้มาเคาะอันโยมเนาะเวลาอย่างหลวงตาบวชเอาสมมติบวชพระครับเป็นสาหน้าเดินบวชเป็นเพื่อนอาจารย์เซอร์เพ่นเวลาโยมให้บ้านมาก็ต้องจะไปเจริญพรโยมเมียไม่ได้เจริญพรโยมพอแล้วหรืออาจจะมีสีกาไม่ต้องไปใส่สีกาหรอกเดี๋ยวสีกาจะคิดอีกเห็นไหมฉันชื่อสีกาปั๊บพระแจกทั้งวัดอีกเนี่ยเพราะนั้นคือใช้ศัพท์มันถูกต้องนะเวลาเนนเหมือนเนนเนี่ยถ้าเราโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องเดี๋ยวไปครับผมแล้วก็ไม่ต้องครับผมก็โยมเวลาผู้ใหญ่บ้านกำนันมาต้องอาตมาตัวเองก็อาตมาเพราะนั้นก็ต้องใช้คำเนี่ยพระคุณเจ้าเลยทำถูกต้องที่สุดพระคุณเจ้าประโยชน์ได้พระคุณเจ้าไม่ต้องไปเรียกหลวงพ่อไม่ต้องเรียกหลวงตาไม่ต้องเรียกหลวงพี่หรือว่าพระพอแล้วนะเรียกพระอาจารย์ฟังดีคือพระคุณเจ้าเวลาพระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านโยมจะใส่บาตรเป็นว่าไงโยมสุรินทร์ว่าไงนะนิมนต์ก่อนหยุดก่อนพิเบกก่อนนิมนต์แล้วมันแถวมันเลยไม่นิมนต์เลยเลยว่าไงว่าจะมาไปแล้วงงเลยบางทีบางบ้านพูดว่านี่หยุดก่อนแค่เห็นภาพว่านี่เนี่ยซ้ายเห็นว่าใครละตัวแหละโอ้ยอย่างนี้ต้องคุยกันนานสอนเลยแต่มาก็จับพอก็จับพอก็ใจเสียงพูดกลางใหม่สมัยก่อนไปอยู่ศิลปวงศ์เนี่ยไม่ออกรุ่นหุ่นอย่างนี้หุ่นนี้มาวัดใส่เกงวอร์มมาไม่ว่าหม่ำจุมแพหม่ำสุรินทร์อะไรเป็นข้อบางคนก็เกินแบบตัวใหญ่ขาโก่งใส่เกงวอร์มมาใส่เสื้อยืดมาโอ้ยไปทำไมล่ะรับอาหารก็ว่าอยากกินแบบจินตนาการแล้วกินไม่ลงเลยบอกโยมไปโยมเลยประกาศเลยอาจารย์สอนเพชรทำหน้าป้ายเห็นไหมเอารูปคนที่สวยมาถ่ายรูปว่าเขาทางเข้าวัดเด้ว่าเห็นไหมต้องใส่นี่มาวัด
ก็เรียกอีสานน่ะหรือว่าอาจารย์สมภพว่าส่งขาล่างของฝรั่งเขาของเมืองไทยต้องใส่ของผู้ชายใส่สโลงผู้หญิงใส่ผ้าสิ้นพอได้มือเองหรือว่าซื้อมาจากท้องตลาดมันกับคนอ้วนคนผอมก็รูดลงมันไม่มีแบบเป้าอะไรต่างๆมันทำให้ศิลป์พระศิลป์ต่างๆมันดูเป็นแบบศิลปะอันนี้คือดูถ้าดูอีกอาจจะพระอาจจะคิดลึกอะไรเลยปาดเนื้อเป็นเนื้อขาเป็นขาเนื้อเป็นนมโอ้ยอาตมาก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงก็มานั่งหายไม่ออกปีกว่าทุกวันนี้ไม่ออกมาวัดต้องนุ่งเสื้อขาวถุงลายเสื้อขาวถุงดำประมาณนั้นนะคือต้องประมาณนี้ไปทอดทุงทอดเทียนแบบเหมือนกันห้ามใส่กางเกงขึ้นรถเด็ดขาดห้ามใส่กางเกงยีนก็ห้ามใส่กางเกงวอร์มห้ามใส่กระโปรงสั้นก็ห้ามใส่ไปวัดอย่าพระมองพระเป็นมองแล้วพระหนุ่มดีน้อยเกินอาตมาด่าอย่างเดียวแต่ก็อยากเลิกยุ่งแต่ก็ทำท่าด่าไปป้าสมัยก่อนที่อยู่ใหม่ป้าคนไทยเลยเนี่ยใส่เสื้อคอกระแลงสมัยใหม่เนี่ยเรียกว่าสายเดี่ยวเที่ยวดึกอกแตกแหกข้อนอกครูไปสู้งานแต่มาก็เปลี่ยนแปลงใหม่ขึ้นมาใครมาจะขี่มอเตอร์ไซค์แป๊ดมันเอาผ้าถูกไปเปลี่ยนห้องน้ำเลยเดินเข้ามาที่ร้านทำมาที่ต่างๆเพราะนั่นคือมันเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามเรารักษาไว้ใส่ผ้าสิ้นใส่นุ่งเสื้อยืดใส่ผ้าสิ้นตักบาตรเนี่ยอันดูงามเด็กน้อยๆก็ใส่บาตรก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาแหละเสื้อยืดบุรีรัมย์บ้างเสื้อยืดนักบอลก็พับในหน่อยก็ใส่บาตรก็งามกางเกงก็ต้องใส่อย่างเด็กน้อยไปวัดทำไมยายไปซื้อให้ยายซื้อมาถุงเด็กน้อยให้หน่อยใส่ให้เด็กแล้วคือต้องเข้มคัดเรื่องพระห่มก็ห่มพระวัดอาตมาก็ห่มดองเมื่อขึ้นบนศาลาเนี่ยผมไม่เขียนไม่ได้ไปเปลี่ยนใหม่หรือบางอย่างต้องเข้มไม่เลยอยู่ไม่โยมเข้าวัดต้องเข้มบางทีเนี่ยบางงานศพพระไม่ต้องใส่ชุดดำสีขาวไปเลยเสื้อขาวกับถุงดำน้ำเงินหรือลายก็ว่าไปนั่นคือต้องรู้จากกาลเทศะงานไหนก็เป็นงานไหนเพราะนั้นคือคุยกับพระพนมมือเห็นไหมฝึกโยมมันเข้าออกพนมมือนั่งย่อๆลงนึกพนมมือคืออ่อนน้อมถ่อมตนพร4ประการเห็นไหมอัปปะตระมัยอ่อนน้อมถ่อมตนพร4ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิดนะวัยวัจจะมาอันที่5เนี่ยคาอยู่เนี่ยมาวัดเปลี่ยนกันเลยนะทำวัดทำน้ำห้องน้ำเอาลูกมาล้างมาล้างห้องน้ำหามาล้างห้องน้ำก็ตักบาตรอะไรที่มันเยอะกันยอมสุรินทร์ล้างห้องน้ำกวาดตัดกวาดอันทำกับยอมตักบาตรหน้าบ้านอะไรคนที่ได้บุญมากกว่ากันมาล้างห้องน้ำต้องออกแรงต้องเสียสละเวลาจะใส่บาตรก็ใส่ได้ออกมาหน้าบ้านใส่บาตรง่ายๆที่นี่เขาใส่บาตรข้าวอะไรโยมข้าวเจ้าเป็นแต่ยากข้าวเจ้าสำเร็จเนาะโอ้ยเมืองเลยใส่ข้าวเหนียวใหญ่ก็ถึงก็ปั้นปุ๊บข้าวบาตรปุ๊บข้าวบาตรแต่เห็นยายนั้นกินหมากแกปั้นรู้สึกข้าวหมดแดงๆข้าวสีเปลี่ยนเห็นไหมผู้กระบะก็จะเล็งแล้วจะหยิบออกเวลาถึงวัดมันทุกคนใส่บาตร50 คนไม่รู้มันของใครก็เลยให้ออกไปสวยใหม่เวลาใส่บาตรกรุณาล้างมือให้สะอาดเวลาใส่บาตรกรุณาเวลาข้าวเหนียวนะกรุณาอย่าไปปะแป้งแอมเวย์มันเหม็นแป้งติดตามง่ามนิ้วนะแล้วไปนั่นเวลาใส่บาตรกรุณาอย่าไปเลี้ยงหลานซิดขี้มูกหยิบขี้มูกจะหมดไม่เอาไปซิดเวลาปั้นข้าวเหนียวใส่บาตรคือเราพาขี้เดียดไปเด้อ
ปฏิบัติสังขารโยนิโสเป็นทปาตังยะถาปัตติยังกินกันเนี่ยพระอรหันต์ก็คือโยมไปกินได้เหรอในพระไม่อรหันต์ก็พระหันไปหันมาพระปวดใหม่คอแข็งเลยแต่ใส่ข้าวเจ้าเนี่ยอันตรายอย่างนึงนะแม่คุณหมอโคราชเคยใส่บาตรนะฝนตกไปละที่เนี่ยแปลกสุรินทร์มาในฝนตกลมฝนไม่ตกลมพัดต้นไม้เริ่มหนาวเลยล่ะเมืองเลยนิ่งสนิทใบไม้ถ้าใบกระดิกกันหนาวข้างในหนาวตับหนาวกระดูกเลยใส่ถุงมือถุงเท้าก็ยังหนาวอยู่นิ่งมีหมอกมาเปียกหัวแต่อีสานใต้เนี่ยโอ้ยฝนตกลมกับพัดหุยดีวันพัดกับปิวไปตามลมเนี่ยใส่บาตรใส่ข้าวเจ้าใส่ยากยายแถวสุรินทร์เนี่ยสุรินทร์ศรีสะเกษไปเนี่ยบิณฑบาตฝนตกประมาณฝนตกแรงเลยนะลมก็พัดจีวรก็จะปิวร่มออกกลางไม่ออกมาใส่บาตรก็ต้องเอาข้าวตักใส่ขันใส่หม้อแบงมาใส่บาตรร่มโยมก็ใหญ่กว่าร่มพระเองร่มธนาคารน่ะแล้วก็ถือร่มมาแล้วก็ถือมือหนึ่งก็ถือโถข้าวมือหนึ่งก็ถือไอ้ด้ามอะไรนะด้ามร่มอีกมือหนึ่งก็ถือทัพพีตักข้าวได้ครึ่งนึงไอ้พระก็เอาคอดีบร่มนะครับชนร่มมันกึกกักเปิดบาตรได้หน่อยเดียวมือหนึ่งก็ต้องถือร่มด้วยทำบาตรได้ถือเปิดฝาบาตรเปิดได้ครึ่งเดียวแล้วถ้าพีโยมก็ไปโดนขอบบาตรพระเพ่งข้าวมันเข้าบาตรหน่อยนึงเหี่ยใส่ข้างล่างตกใส่ครึ่งนึงพักหนึ่งหมามาเลยหมามาเมื่อไหร่ไก่มาจิกก็จิกตรงตีนพระอดทนพระเนี่ยแต่จิกไม่ออกเสียบาตรไม่ออกไม่ทนเว้ยปากเลยเว้ยตกเสียตีนแกนะข้าวลงลมมันพัดตกในจิกไก่มันคมไม่ยอมยังไม่จ๋าสุรินทร์ปากไก่คมไหมไอ้หมามันเลียแล้วยังเสียวตีนนะเลียแทะแต่ไก่มันจิกปุ๊บเจ็บอดทนถ้าจิกใส่โยมไม่ทนโยมก็ปากไหวชิบหายไอ้พวกมึงฝนตกยังออกมาหาแดดหอมด่าหมากระดาษไก่เป็นพระเนี่ยเข้าหูเต็มเลยไปกันเมียนน้อยไปบนสักคำไปบิณฑบาตต่อยลมก็พัดร่มโอ้ยลำบากเพื่อจะรอดเป็นพระได้โอ้ยบิณฑบาตยากอยู่ว่าจะไปออกบิณฑบาตฝนตกกันยังไงโยมก็จะว่าเป็นพระไม่บิณฑบาตก็จะไปเปียกก็เปียกสบงก็จะปิวกองนอกก็ได้ใส่โอ้ยทรมานนี่เป็นพระนี่เนี่ยข้าวเจ้าบางทีเจอข้าวอะไรหรือเปล่าโยมข้าวหอมมะลิข้าวขนาดเหนียวตึงตกเศษดินร้อนหุ้ยเลยบิณฑบาตโค้งกลับไปพระตาถึงวัดก็เลยปรึกษาพระเนรน้อยว่าเนรน้อยต่อจากนี้ไปฝนตกเราจะไม่ออกไปแดดหาแดดหยุดนะมันลำบากเดี๋ยวโยมดอกเดี๋ยวโยมก็ด่าเราอีกก็ไม่ได้ด่าไก่ไม่ได้ไปฟังไม่รู้เรื่องหรอกไก่กับหมาเนี่ยในสุรินทร์นั่นแหละแถวสุรินทร์ศรีสะเกษใส่ข้าวเจ้าอันตรายนะพระท่านก็อยากอยู่นะถ้าคนไหนอยู่ได้ก็มึนเนี่ยจะเป็นยอมจะด่ายอมจะบอกอย่าคิดกูคิดไก่กันเสื้อเตะเลยล่ะแต่ข้าวเหนียวง่ายแน่ยอมข้าวเหนียวง่ายไหมยอมพระมากี่ลูก3 ลูกปั้นไป3 ก้อนโอ้ง่ายพอง่ายสุดตอนเราเป็นอะไรโควิดพ
ระก็ไม่ออก จะใส่บาตรกันไก่ไม้ยื่นไปให้พระก็กลัวโยมก็กลัวพระต่างคนต่างกลัวกันเว้ยไปมาสถานการณ์แน่นหนาหรอกห้ามออกบิณฑบาตนอกวัดเนี่ยโยมก็เอาไข่เอาอะไรไปห้อยหน้าเอาน้ำปูน้ำปลาเอาอะไรห้อยหน้าพระไปทอดไข่กินเองยายเอ้ยโควิดแล้วก็พอเริ่มสถานการณ์ดีขึ้นใส่บาตรนี่หรือเปล่าโยมห้ามเอามือกินร้อนช้อนกลางล้างมือเนี่ยก็เลยประกาศพระปัจฉลาดเนี่ยก่อนจะได้ไปโยมใส่บาตรโยมต้องเอาข้าวเหนียวใส่ถุงนะห้ามตักห้ามจกใส่โยมปัจฉลาดจนทุกวันนี้บ้านไม่นาใส่บาตรก็คือใส่อะไรนะใส่ถุงมาปึ๊บป้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงบาตรแต่จะมาไม่มาอยู่ตรงนี้แหละเพราะโยมใส่ข้าวเจ้าเหลือโยมหลอกด่าพระหมากระจังไรไก่กระจังไรแถวบ้านนอกโยมนะไก่หลายหมาก็หลายข้าว6 เม็ดเลยมันก็มาลุมกระจิกแล้วแต่บิณฑบาตข้าวเหนียวง่ายเปิดบาตรน้อยๆมันก็คว้างใส่บาตรปุ๊บแต่ก็บิณฑบาตจังหวัดตราดเหมือนกันโยมจังหวัดตราดลมแรงฝนตกก็มีลมโยมอาตมาบิณฑบาตครั้งแรกโยมใส่จีวรสีเหลืองไปบวชมาจีวรก็สีเหลืองจีวรกับผ้าบางๆเนี่ยสบงกับผ้าบางๆไม่ได้ใส่กปนโยมฝนก็ตกเปียกก็เปียกร่มมีแต่ร่มเล็กมันสาดซ้ายสาดกับเปียกมันเปียกจีวรกับรัดลูกตัวจีสบงก็บางไปเดินลำบากเดินหนีบเอาบาตรมาปิดไว้เดินทรมานมากเดินบอกไอ้พระเขาบวชเก่าเอาต้องใส่สบง2 ผืนข้างในอีกสีนึงข้างนอกอีกสีนึงมันจะไม่บางเอาเฮ็ดนำทำตามเพื่อนได้โอ้เป็นพระลำบากไงบิณฑบาตที่ตากไม่รู้เขาแกล้งพระเรื่องเขาก็ตั้งใจใส่สมัยก่อนมันนี่มีโฟมขายเขาถวายทุเรียนถวายทั้งลูกแล้วก็ใส่เชือกฟางให้หิ้วที่แรกก็หิ้วดีๆล่ะถือบาตรข้างนึงมือมันก็ถือทุเรียนถือขายแขนก็โก่งมันจะถึงวัดอีกมัน1.5 โลกิโลครึ่งเดินไปเดินมายายเดินมาสีไปมาเริ่มสีเข้าขาแล้วสีไปสีมาถึงวัดเลือดซักโยมทำไมจะทิ้งกันเสียดายไปขึ้นวัดแล้วไปถึงวัดทุเรียนหมอนทองใหญ่มันหอมเลยนะแล้วเขาใส่เชือกฟางนะพวกมันหลุดแล้วเปลี่ยนขาเจ้าของโอ้ยทุกวันนี้เขาผ่าแล้วทุกวันนี้เขามีโฟมแล้วก็สั่งผ่าในโฟมอันนี้น่าจะแกล้งพระรู้สึกว่าจะแกล้งพระก็เลยก็ใส่ไปถึงบ้านก็ไปเปิดใส่ผ้าข้าวแต่ก็ได้เลือดเดียวแต่ก็ได้เลือดแสบโอ้โยมกันเหลือเกินไปถวายทุเรียนกันถวายบางทีก็ใส่แตงโมกับบาทน้อยๆลงน้ำบาทตอนนี้ก่อนประมาณมีบาทน้อยๆบาท6 นิ้วแตงโมลูกใหญ่ใส่ทั้งบาทเลยพึกเข้าไปออกไม่ได้มันพอดีนะสมัยก่อนมันไม่มีย่ามมันไม่ทันสมัยบวชใหม่ๆมันไม่จะบอกโยมยังไงน่าจะแก้พระใหม่มันเข้าแล้วมันออกไม่ได้อย่างนี้ทุเรียนมันลื่นเนาะแตงโมน่ะโอ้ยลำบากถือทุเรียนน่ะมันต้องถือแบบมือโก่งๆนะว่าเดินถืออย่างเงี้ยบิณฑบาต3 โลไปกลับ3 โลบิณฑบาตฝนตกลำบากนิดนึงทั้งร่มทั้งอะไรจับทั้งกับข้าวกับน้ำแต่อีสานบ้านเราดีบิณฑบาตเสร็จโยมไปหันจังเกียนแถวภาคตะวันออกพระต้องจัดอาหารเองอะไรเองล้างถ้วยเองกินเองล้างเองนักเลงพออยู่ได้นะ
แต่มาอีสานปุ๊บโอ้ตีระฆังเต้นปีนกระบาดพอกลับไปถึงวัดโยมเดินตามมา5 คน10 คนแล้วจัดอาหารบางบ้านก็20 คนโอ้อย่างดีเลยพระเอาแต่ข้าวอย่างเดียวกับข้าวไม่ต้องถือโยมถือมาส่งแต่ก็บิณฑบาตเขาก็แถวสุรินทร์ก็ระวังเนาะระวังโยมจะหลอกด่าพระต้องดูอ่ะบางคนก็จะกระจี้หมามาเรียนอะไรกันด่าหมากับพระพิงกับพระบางทีก็มีนะยายบิณฑบาตบวชนานกันมาเนี่ยเพิ่นใส่บาตรหมาเพิ่นหมาดื้อหมามึนนะจะเลี้ยงมาหมาก็หมาหนุ่มเนาะมาใส่บาตรปั๊บมันก็มาใกล้ๆพระแกเตะหมาแต่หมามันหลบเตะขาพระว่าจะสวนยายจะบอกเตะขาพระได้ไงวะเนี่ยเลี้ยงหมาก็ต้องระวังมักหมารักหมาหลายเวลาใส่บาตรมันก็ไปเลียอยู่นั่นน่ะแล้วก็ไล่มันก็ไปถีบมันก็เตะเอาเตะถีบเตะขาพระใหญ่เลยเตะขาพระอันตรายก็ใส่บาตรเนี่ยต้องดูด้วยนั้นฝากได้โยมเด้อวายาวัจจะไม่ขนขวายปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยอันอะไรอันที่6ปฏิทานามัยแบ่งบุญอนุโมทนาไมเห็นก็ทำมีเศรษฐีก็ทำคุณยอดกฐิน100,000 บาทเราภาษาทุกไปทำเพลินเรามีน้อยเราก็ไปตามน้อยธรรมเทศนาใหม่เทศก็ได้บุญเลยทิฏฐุกรรมทำความเห็นที่ตรงกันเด้อตรงกันเหมือนกันคิดเหมือนกันวัดบ้านก็เจริญเพราะนั้นบุญกฐินนะบุญกฐินแปลว่าความสามัคคีกฐินแปลว่าความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นไหมเวลากล่าวคำถวายก็ตั้งใจว่าบึ้มดังๆเห็นไหมช่วงนี้สาธุวงศ์ทุกพระองค์ก็ไปถวายกฐินวัดนั้นวัดนี้วัดหลวงวัดลาดไปถวายส่วนธรรมาภาพที่วัดก็ฟังเทศน์สวดแจ้งแต่วันนี้ปีนี้มีแจกโยมสุรินทร์ไม่ไปนะแจกตังค์คนละ200หลายวิธีเงี้ยประเทศที่แรกหัวค่ำมาอาตมาก็เตรียมไว้45,000เอาว่าแจกตังค์คนละ200คนที่ฟังธรรมก็บางคนก็บอกว่าไม่รับหรอกแต่มาเป็นพี่เลี้ยงบางคนก็ไม่เคยฟังธรรมมาก่อนเลยอยากได้ตังค์ไปซื้อข้าวมันหายากทุกวันเนี่ยเงินไม่ไหนจะรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพไหนจะน้ำท่วมไฟไหม้เกิดสงครามแผ่นดินไหวเงินก็ต้องไปรวมกับพัฒนาแล้วหมดเงินไม่มาหาโยมไม่เหมือนนายกประยุทธ์เกิดโควิดเกิดอะไรต่างเงินบอบบางเงินอ่อนแอไม่ออกมีเงินไม่รู้จะใช้ใครไปใช้ที่ไหนเก็บเงินไว้อย่างเดียวทำบุญดีเลยอาตมาก็ทำบุญแบบออนไลน์เดี๋ยวก็โอนมาสร้างวัดสร้างแต่ทุกวันนี้ก็ต้องมีได้เงิน200 บาทโยมก็ไปซื้อกับข้าวอีก7 วันนะโยมนะอาตมาก็ให้ในฐานะสร้างโบสถ์เสร็จซื้อที่ก็จ่ายเสร็จสร้างโบสถ์ก็เสร็จแล้วเลยว่ากล่าวว่าคืนกันไปให้กับโยมเอากองกฐินนี่แหละเอาเงินออกมานับแล้วก็ใส่ซองปีหน้าก็จะเพิ่มอีกจาก200กัน240และมีรางวัลตู้เย็นพัดลมอะไรต่างพัดลมกับพัดลมหลายไงพัดลมงานศพมันหลายไม่กล้าเอาไว้เยอะหรอกเอาไว้เยอะเนนกับพระเอาไปนอนเป่าข้างตัวหนึ่งเป่าหัวตัวหนึ่งเป่าปลายตีนตัวหนึ่งพอจ่ายค่าไฟพวกเจ้าวาดหน้ามืดเลยให้คนองค์ละตัวพอแล้วองค์ละตัวไอ้ที่เหลือต้องไงไปให้โรงพยาบาลให้นู่นให้นี่แล้วก็จับรางวัลนิยมจับรางวัลบางทีได้ทีละ10 เครื่อง20 เครื่องแบบนี้เดี๋ยวก็ไปพักที่บ้านคืนกันไปครับโยม
โปรโมชั่นเลยพาร์ทเดี๋ยวก็มาดีเลยนั่งสมานั่งฟังเทศไม่มีหลับไม่มีนอนต่างคนก็เก่งเลยกันปวดคุณแม่แล้วว่าคุณแม่แล้วว่าถึง6 โมงเช้าก็แจกได้90 กว่าคนเกือบ100 คนเนี่ยคนฟังธรรมแต่เราก็เน้นคนฟังธรรมแต่ตอนเช้าคนที่มาทอดกฐินถือผ้าเนี่ย400-500 คนไม่ปกมันปกติแล้วล่ะแต่อาตมาเน้นอย่างคนฟังธรรมเนี่ยคนฟังธรรมรุ่นใหม่ฟังธรรมรุ่นเก่าเห็นไหมก็มีอามิตรบูชาไปแล้วเหมือนอนาถาไปได้กัดเศรษฐีฮะล่อให้ลูกชายไปฟังเทศโอ้เป็นให้แต่เท่าไหร่ให้แต่หลายบาทเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นน่ะพระพุทธเจ้าประเทศให้สร้างเทศสภาวะธรรมสภาวะจิตจนเข้าถึงธรรมเข้าใจใน